ดงธุรกันดารมีนางทานของศิษย์พระคนผู้ออกให้แก่ธรรมะแก่ผู้รับชมมีให้มองปลดทุกข์ล้วนทางธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีป่าหรือว่ายอดดอยท่านไม่คอยเฝ้าคอยชี้นำให้ฉันพระขององค์พระพุทธธรรมให้ใจสุขล้ำน้อมนำทำดีธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์พบเส้นทางส่งทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์ดีพบเส้นทางส่งทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีธรรมจาริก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 ดงธุรกันดารมีนามเรียกขานของศิษย์พระตถาคตผู้ออกเผยแผ่ธรรมะแก่ผู้ราชนมิให้มองมนปลดทุกข์ด้วยทางธรรมธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริกป่าหรือว่ายอดดอยท่านไม่เคยถอยเฝ้าคอยชี้นำให้ใช้ธรรมะขององค์พระพุทธธรรมให้ใจสุขล้ำน้อมนำทำกรรมดีธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีได้พัฒนาการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์เปรมปรีพบแสงสว่างส่องทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจาริกธรรมจาริกธรรมจาริก
เปรมปรีพบแสงสว่างส่องทางสร้างความดีให้มีความสุขความทุกข์หายไปธรรมจาริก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 พรรษาเรามาร่วมใจเลิกดื่มสุราลายถวายเป็นพุทธบูชาทุกสิ่งเสพติดทำลายชีวิตทั้งใจวาจาผิดศีลข้อที่ห้าสาเหตุให้เกิดเหตุร้ายใช้สติไตรตรองให้ลองคิดดูเหล่ายานั้นคือศัตรูของกินทรัพย์สินภายในทำร้ายครอบครัวไร้ความสุขลูกเมียทุกใจเงินทองที่หามาได้สลายไปกับน้ำเมาตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่าวันเข้าพรรษาเลิกราแล้วนะเข้าวัดทำบุญกันเถิดพวกเราให้พระขัดเกลากิเลสเบาบางหลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใยอยากเห็นครอบครัวสดใสปลอดภัยในทุกทางเลิกเมาแล้วขับไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์อย่าปล่อยตัวเข้าเกี่ยวว่างเสริมสร้างชีวิตครอบครัวตั้งจิตอธิษฐานสาบานไว้ว่าวันเข้าพรรษาเลิกราแล้วนะเข้าวัดทำบุญกันเถิดพวกเราให้พระขัดเกลากิเลสเบาบางหลวงพ่อเจ้าคุณท่านคอยห่วงใยอยากเห็นครอบครัวสดใสปลอดภัยในทุกทางเลิกเมาแล้วขับไม่ถูกจับปรับให้เสียสตางค์อย่าปล่อยตัวเข้าเกี่ยวว่างเสริมสร้างชีวิตครอบครัวขอน้อมถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7เจ้าวาดวัดสลีโสดาพระอารามหลวงที่เคารพอย่างสูงขอน้อมบูชาคุณพระมหาเถระครูบาอาจารย์เจ้าจุตนจุองค์ตลอดถึงเจ้าคณะพระสังฆาธิการ
เจ้าอาวาสทุกวัดทุกวาที่ได้สดับรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ขอเจริญสุขเจริญธรรมได้บังเกิดขึ้นกับท่านสาธุชนท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมในระบบ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ในวันนี้เป็นวันพุธที่5เดือนกันยายนพุทธศักราช2561เป็นวันเดือน11เหนือแฮม10ค่ำหลังจากที่ได้เข้าพรรษามาเดือนกว่าแล้วก็มากี่วันที่ผ่านมาแต่ว่ามันเสาร์นี้ก็เป็นวันศีลวันพระวันธรรมสวนะศรัทธาญาติโยมก็คงจะเข้าวัดเข้าวากินทานหยาดน้ำแผ่กุศลในระเบียบหน้าที่เราเป็นชาวพุทธช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนากำจูพระพุทธศาสนาได้เจริญรุ่งเรืองสืบอายุการไปตราบ5ปันพระวรรษานานยาวไปวันนี้อาตมาภาพกับผมพระครูปัญญาสังฆการท่านพระครูพรหมินทร์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดสลีโสดาพระอารามหลวงก็ได้มาพบกับท่านสาธุชนผู้ฟังในรายการเสียงธรรมวัดสลีโสดาในบ่ายวันนี้ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงช่วงนี้ก็มีการอบรมมีการปฏิบัติธรรมนำเอาพระภิกษุสามเณรได้ประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการคัดเกลากิเลสได้ฝึกฝนการพัฒนาในด้านจิตใจเสริมสติปัญญาแก่พระเณรในวัดศรีโสดาพระอารามหลวงเป็นเวลาตั้งแต่วันที่4ถึงวันที่9ก็เป็นช่วงของการประพฤติปฏิบัติธรรมได้รับความสนับสนุนจากอุบาสกอุบาสิกาที่มาจากไร่ภูวิมานได้เป็นเจ้าภาพประถมถวายภัตตาหารในการฝึกปฏิบัติใส่บาตรหยาดน้ำแผ่บุญกุศลเพื่อเป็นบุญกุศลกับท่านเจ้าภาพโดยอาตมาภาพพระครูพรหมินทร์หรือท่านพระครูปัญญาสังฆการแต่ว่าก็ได้เดินทางไปในงานของโครงการพระธรรมจาริกได้เดินทางไปน้อมนำเอาระฆังและก็กังสดานซึ่งทางวัดพระธรรมจาริกบ้านแม่สายนาเราเปิ่นมีความต้องการจะใจตีเพื่อเป็นสัญญาณในการทำวัดเจ้าทำวัดเย็นในการฉันเจ้าฉันเพลในการประชุมกับพระสงฆ์สามเณรเพื่อเป็นสัญญาณนัดหมายซึ่งระฆังอันเก่าอันเดิมของเปิ้นที่ได้มีนั้นได้แตกเสียงบดีตีแล้วก็บอกกลางวานเป็นสัญญาณที่บ่ไพเราะพ่อหูก็เลยขอระฆังจากวัดศรีโสดาพระอารามหลวงก็ได้รับเมตตาธรรมจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลได้มอบระฆังไป1แก่น1ลูกและกังสดานได้เอาไปถวายตะวานี้ก็ได้เดินทางโดยคณะผู้บริหารในสำนักงานพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาคเป็นผู้แทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลได้เดินท
มาภาพพระครูปัญญาสังฆการพระสงฆ์สามเณรอาจารย์ถนอมกุลนอกพ่อหนานอุไรประสงค์ดีและคณะก็ได้เดินทางหลังจากที่ได้ทำวัดสวดมนต์เจ้ากับบรรดาผู้ได้รักษาอุโบสถศีลนอนวัดประจำวัดศรีโสดาพระอารามหลวงก็เดินทางไปสู่อำเภอป้าวณตำบลลงขอดอำเภอป้าวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในตำบลนั่นก็มีท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ท่านพระครูไก่เป็นเจ้าคณะตำบลดูแลเจ้าอาวาสวัดวาอารามในตำบลและก็หนึ่งนั้นก็มีวัดพระธรรมจาริกอยู่ในดูแลของเจ้าคณะตำบลท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์ก็เป็นกรรมการรูปหนึ่งในโครงการพระธรรมจาริกที่ได้ดูแลสนับสนุนการงานของพระธรรมจาริกท่านก็ได้เดินทางไปที่กรุงเทพวันก่อนนั้นอาตมาภาพก็ได้ไปพบกันในวันเกิดของหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ที่วัดปากน้ำไปนอนพักกันที่วัดเบญจมาบพิตรก็ได้ไปลืมไปอู้กันแถมกรรมหนึ่งได้ขอเมตตาธรรมจากวัดศรีโสดาสำนักงานพระธรรมจาริกส่วนภูมิภาคได้น้อมถวายระฆังกลางสัปดาห์นี้ก็ระยะเวลานั้นมาถึงตะวาก็ได้รับข่าวสารงานบุญแล้วก็ได้มารับระฆังจากญาติโยมที่น้อมมาถวายระฆังใบนี้ก็เป็นคณะญาติธรรมโดยท่านอาจารย์จุฑาราชสมบัติและคณะญาติมิตรได้น้อมถวายเป็นระฆังทองสำริดได้หล่อเป็นแบบงางวงเป็นห่วงรองรับในการห้อยการแขวนของระฆังดังนี้และก็กังสดานซึ่งเป็นโลหะเป็นรูปครึ่งพระจันทร์เอาไว้ตีในการทำวัดสวดมนต์แล้วก็การเปลี่ยนบทสวดต่างๆก็ได้เดินทางกันไปถึงวัดพระธาตุดอยเวียงไปที่วัดท่านพระครูวรวรรณวิวัฒน์เจ้าคณะตำบลเพิ่นก็ได้ท่านพระปลัดโจได้ถวายการต้อนรับได้น้อมนำภัตตาหารมาถวายแล้วก็ได้นำลงไปฉันที่วัดพระธรรมจาริกบ้านแม่สายนาเราก็มีพระฉันทโกพระพัลโลโชติโกแล้วก็พระนนนันทโกมีพระธรรมจาริกอยู่ประจำอยู่3 รูปได้อยู่ประจำที่หั่นก็ได้นำภัตตาหารไปถวายอาการที่วัดแม่สายนาเราเห็นรอบหนึ่งก็ได้ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วคณะก็ได้นำเอาระฆังเอากังสดานให้ตั้งขบวนแห่จากลานขวางหน้าวัดต้นโพเข้ามาสู่ที่ศาลาบำเพ็ญบุญของวัดพระธรรมจาริกแม่สายนาเราคณะศรัทธาญาติโยมที่ได้เป็นศรัทธาประจำอยู่ในบ้านแม่สายนาเรานั้นก็ได้มาช่วยกันได้มาแห่ขบวนถวายระฆังกังสดานเข้ามาได้เป็นคณะญาติโยมก็เลยได้ตั้งขบวนเข้ามาสู่ยังสถานที่ศาลาบำเพ็ญบุญของวัดพระธรรมจาริกแม่สายนาเรา
ก็ได้ให้พ่ออาจารย์ถนอมคุณนอกได้เป็นผู้นำกินน้ำตาลในการที่จะน้อมถวายละฆังนำเอาศรัทธาญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายศรัทธาประจำบ้านแม่สายนาเราเข้าไปถวายกับพระธรรมจาริกแล้วก็ได้ตีให้เป็นสัญญาณในการประกาศเทพยดาประกาศต่อศรัทธาญาติโยมได้ทราบรู้ทราบข่าวแล้วก็ให้การทำบุญนั่นเป็นสัญญาณที่สร้างบุญกุศลประทับจิตประทับใจแก่ญาติโยมทั้งหลายสืบไปศรัทธาสาธุชนพ่อแม่พี่น้องท่านทั้งหลายการทำบุญในครั้งนี้ก็เป็นการส่งเสริมในการเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาของพระธรรมจาริกของนักเผยแผ่งานในด้านเผยแผ่ธรรมต่อพี่น้องบรรดาพุทธศาสนิกชนบนพื้นที่สูงที่เขาเรียกกันว่าพี่น้องชาวเขาในหมู่บ้านแม่สายนาเรานี่ก็เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ได้อยู่ประจำเข้าไปอยู่ในฮุบในเขาในดอยเป็นหมู่บ้านชาวเขาหนึ่งในตำบลหลงขอดก็ได้อยู่ในความดูแลของคณะสงฆ์ด้วยซึ่งแต่เดิมนั้นพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่องค์ปัจจุบันนี้ก็ได้ไปมีส่วนร่วมเปิดสร้างสำนักได้นำเอาพระพุทธรูปไปประดิษฐานตั้งไว้ที่วัดแห่งนี้ที่บ้านแม่สายนาเราก็หลาย10 ปีที่ผ่านมาต่อมาปี2559ก็ได้เกิดอัคคีภัยจากการไฟไหม้ในวิหารของวัดแม่สายนาเราทำให้การสูญเสียของเสนาสนะเป็นต้นว่าวิหารศาลาอาคารต่างๆภายในวัดก็วอดไหม้ไปด้วยไฟที่ได้เป็นอัคคีภัยเกิดขึ้นราบเรียบไปพระพุทธรูปอย่างต่างๆเหล่านั้นก็ไหม้ก็วอดไปหมดไปเสี่ยงเหลือแต่ซากถ่านซากไฟเสาไม้ที่โดนไฟไหม้ก็ดีทุกอย่างก็สูญหายไปด้วยไฟบ่มีใช้การได้สักอย่างก็เลยไปประชุมกันตั้งคณะสงฆ์ตั้งฝ่ายบ้านเมืองตั้งข้าราชการศรัทธาประชาชนชาวหมู่บ้านแม่สายนั้นเราชาวบ้านเมืองเป้าพระธรรมจาริกได้ไปประชุมปรึกษาหารือกันวันที่จะได้ปรับภูมิทัศน์เสนาสนะวัดวาลามให้เป็นที่ร่มรื่นเป็นที่ให้มันชื่นอกชื่นใจหลังจากเกิดภัยอันบ่ม่วนบ่งันในวัดในวาก็ได้ปรับสถานที่ปรับพื้นดินต่างๆที่หมู่บ้านแม่สายนั้นเรานั้นก็ได้รับบริจาคจากศรัทธาญาติโยมมาการมากพวงหลวงหลายในช่วงนั้นใกล้ๆเวลาแต่ว่าได้ถามข่าวกับชาวบ้านนั้นช่วงนั้นก็ประมาณ2 ล้านคงจะได้อยู่ไปบูรณะปฏิสังขรณ์วัดก็สร้างวิหารขึ้นมาญาติโยมแล้วก็พระธาตุแล้วก็มีโครงการจะสร้างพระธาตุในบนเขานั่นเป็นมหินว่าจะเป็นพระธาตุ
ของหมู่บ้านนั้นเป็นอินแขวนจำลองพระธาตุอินแขวนจำลองตอนนี้ก็กำลังเริ่มนอกจากนั้นก็ปรับดินปรับที่ในวัดให้สดสวยงดงามแต่ก็เหลือศาลาไม้บำเพ็ญบุญที่สร้างไว้ชั่วคราวให้กับญาติโยมมาใส่บาตรหยาดน้ำฟังเทศน์ฟังธรรมในวันพระวันศีลในปัจจุบันนี้แต่ก็ยังขาดปัจจัยในการพัฒนาวัดอยู่นักพอสมควรก็มีญาติโยมไปทำบุญกันตลอดคนละเล็กละน้อยคนไหนไปทำบุญก็สะสมให้หอมเอาไว้เพื่อได้สร้างวัดให้เจริญขึ้นในส่วนตะวันนี้อาตมาภาพและคณะก็ได้นำเอาระฆังกังสดานไปถวายซึ่งก็ต้องการด่วนที่จะทำวัดทำวาในช่วงเข้าพรรษานี้จะต้องตีเป็นสัญญาณนอกจากในวัดแล้วก็ยังจะช่วยเป็นนาฬิกาปลุกให้พี่น้องชาวบ้านได้ลุกไปนึ่งข้าวเป่าไฟเพื่อจะทำหน้าที่ของฆราวาสญาติโยมไปทำมาหากินดำเนินชีวิตด้วยก็อาศัยสัญญาณระฆังวัดประมาณตี 5คณะสงฆ์ก็ได้ไปทำเป็นสัญญาณให้กับพี่น้องศรัทธาชาวบ้านก็ได้ไปถวายแล้วญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้มีส่วนร่วมก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพโกศลได้รับถวายจากคณะญาติธรรมโดยมีอาจารย์จุฑาราชสมบัติได้มาถวายระฆังและก็กังสดานนั่นก็ได้ร่วมกันทำบุญทั้งหมดก็ได้นำไปถวายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเสียงสาธุการก็อนุโมทนากันในท่ามกลางของบ้านพระธรรมจาริกบ้านแม่สายนาเราก็เป็นบุญกุศลญาติโยมการทำบุญถวายระฆังก็มีประวัติมาแต่ครั้งโบราณกาลทั้งเมื่อครั้งพุทธกาลก็มีได้มีเรื่องว่าระฆังหรือว่าเสียงระฆังนั้นเป็นเสียงแห่งสวรรค์สัญญาณแห่งบุญความดีเป็นสิริมงคลระฆังเป็นสัญลักษณ์แห่งความดีเกียรติยศชื่อเสียงประดุจประตูก้าวเข้าสู่สวงสวรรค์ผู้มีศรัทธาผู้ที่สร้างระฆังถวายนั้นโบราณสถานศักดิ์สิทธิ์หรือวัดวาอารามต่างๆเพื่อไว้ตีไว้สัญญาณให้รู้ถึงวันเวลาเท่ากับการสร้างความดีชื่อเสียงให้แก่ตัวเองและก็เป็นสิริมังคละในพระพุทธศาสนาได้มีการสร้างระฆังขึ้นก็คือนางวิสาขาเป็นอุบาสิกาได้สร้างถวายขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติในพระพุทธศาสนาพระนางวิสาขานั้นเป็นพระอริยบุคคลผู้สำเร็จธรรมเป็นพระโสดาบันตั้งแต่เป็นสาวเกิดในตระกูลเศรษฐีที่เมืองพัทยะในแคว้นอังวะเป็นลูกสาวของท่านนันชัยเศรษฐี
และสุมนาเทวีปู่ของเปิ้นก็คือเมนดากะเศรษฐีต่อมาได้ย้ายตระกูลเศรษฐีไปอยู่เมืองสาวัตถีครับพระเจ้าประเสนาธิโกศลได้แต่งงานกับปุณณวัฒนกุมารลูกของมิคาลเศรษฐีนางวิสาขาเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยความงามของสตรีเบญจกัลยาณีมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตามประวัติได้เล่าว่าวันหนึ่งนางวิสาขานั้นเมื่อมาถึงวัดได้ถอดเครื่องประดับมหาลดาประสาทมอบให้สาวใจผู้ติดตามเพราะเห็นว่าการใส่เครื่องประดับมากมายเข้าไปในศาลาฟังธรรมอันเป็นที่สมควรอันเป็นที่บ่สมควรหลังจากเสร็จกิจจากการฟังธรรมแล้วคณะเดินกลับคฤหาสน์บ้านสาวใจได้ลืมเครื่องประดับไว้ที่หน้าศาลาฟังธรรมพระนนท์ก็จึงได้เข้าไปเก็บรักษาไว้ข้างในนางวิสาขาได้บอกสาวใจไปนำเครื่องประดับกลับมาโดยกำชับว่าหากพบว่าเครื่องประดับยังคงวางอยู่ที่เดิมก็จึงนำกลับมาแต่ถ้าพระคุณเจ้าได้ย้ายเคลื่อนไปจากที่เดิมก็ถือว่าได้ถวายให้พระสงฆ์บ่ต้องขอนำกลับมาสุดท้ายสาวใจก็บ่ได้นำเครื่องประดับดังกล่าวนั้นกลับมาพระนางวิสาขาหันว่าหากพระสงฆ์เก็บรักษาเครื่องประดับของสตรีเอาไว้ก็บ่เป็นประโยชน์ก็จึงได้ช่วยประกาศขายเครื่องประดับนั้นโดยที่มีราคาถึง9 โกฏกับ100,000ปหากัณะแต่ว่าบ่มีใครสามารถจะซื้อได้สุดท้ายนางก็จึงซื้อไว้เองและก็นำจำนวนเงินนั้นมาสร้างวัดชื่อพระวิหารบุพารามบุพารามเป็นที่พำนักของภิกษุสงฆ์ในครั้งนั้นเธอได้สร้างระฆังไว้รอบชายคารอบปราสาทเวลามีลมพัดกระดิ่งกระทบกับระฆังเสียงก็ดังกังวานสดใสประดุจเสียงบอกบุญเป็นสัญญาณประตูส่งสวรรค์ได้เป็นที่ไพเราะเพราะพริ้งหลังพุทธกาลมาประมาณพุทธศตวรรษที่3ก็ได้มีการสร้างระฆังขึ้นขนาดน้อยใหญ่ตามวัดวารามต่างๆโดยเฉพาะในประเทศจีนทิเบตเกาหลีที่นับถือพระพุทธศาสนาจนเป็นที่นิยมสืบมาจนทุกวันนี้การสร้างระฆังหรือว่าเดงหลวงเนี่ยในพระพุทธศาสนาเท่ากับได้เป็นการสั่งสมบุญบารมีความดีงามได้เปิดประตูแห่งสวรรค์อานิสงส์นั้นก็ยิ่งใหญ่ไพศาลทำให้เป็นคนมีเกียรติยศมีชื่อเสียงโด่งดังดุจเสียงระฆังเป็นที่เคารพนับถือเป็นสิริมังคละเป็นสิริมงคลกับตัวเก่าการสร้างระฆังถวายวัดเป็นยอดกุศลมหากุศลซึ่งการสร้างระฆังเป็นถาวรวัตถุเครื่องมือเครื่องใจในการประกาศพระพุทธศาสนานับเป็นยอดมหากุศลอย่างหนึ่งที่จะส่งผลให้บุคคลผู้ร่วมสร้างมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนนับหน้าถือตานำส่งไปทางชาตินี้ชาติหน้าและก็ชาติอื่นๆไปด้วยเป็นผู้ที่มีความสุขในทุกเวลาเป็นผู้ประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรือง
เจริญด้วยทรัพย์มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดเป็นที่ฮักแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายการที่มีหลักกังไว้ประจำที่วัดนั้นพระสงฆ์จะใจเป็นอนัตสัญญาณในการทำวัดสวดมนต์เล่าเรียนพระธรรมคำสอนท่องบาลีท่องบทสวดอย่างต่างๆนี้ตลอดจนได้ใจเป็นการประชุมในการประชุมเพื่อทบปัญหากรณีต่างๆรวมถึงการแจ้งเตือนภัยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญผู้สร้างระฆังก็จึงจะได้รับอานิสงส์อันเกี่ยวข้องกับการใช้ประโยชน์ตามที่ได้กล่าวไปแล้วในข้างต้นอานิสงส์การสร้างระฆังเป็นที่สรรเสริญของนรชนบัณฑิตทั้งหลายเป็นที่ฮักของนรชนบัณฑิตทั้งหลายและเสียยังความตระหนี่ทีเหนียวย่อมบวาดวันขั้นข้ามเมื่อเข้าสู่สมาคมเป็นกำลังสำคัญในการอุปถัมภ์พระพุทธศาสนาส่วนผลในอนาคตนั้นย่อมมีอานิสงส์ในทิพยสมบัติเมื่อเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วไปบังเกิดสถานที่ใดๆจะเป็นผู้มีความสุขสบายมีผิวพรรณวรรณะงดงามบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติถึงพร้อมด้วยสติปัญญาและที่สำคัญโบราณอาจารย์กล่าวไว้ว่าจะมีเสียงดังก้องกังวานไพเราะประดุจนกกาละเวกหูจะบหนวกจะได้ยินเสียงชัดเจนมีเสียงไพเราะบาดเตี้ยพิการผู้ใดที่มีนิกรรมก็จะหมดไปเมื่อละจากภพนี้ไปแล้วก็จะมีวิมานหลายชั้นและส่งผลให้เมื่อเกิดภพใดชาติใดจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทุกสารทิศไปไหนก็จะมีคนรู้จักเคารพนับถือบอกว่าจะทำสิ่งใดก็จะเจริญก้าวหน้าเป็นผู้มีวาจาดังกังวานและคำพูดศักดิ์สิทธิ์เป็นที่น่าเกรงขามน่าเชื่อเคารพนับถือยังส่งผลดีในการประกอบสัมมาอาชีพเช่นการค้าการขายการเจรจาและก็มีความจำอันดีมีอายุยืนยาวเป็นการแก้กรรมคือกับคนที่ทำงานมีชื่อมีเสียงหรือเป็นสิ่งที่เจริญงอกงามไปนี่ก็เป็นหนึ่งของเรื่องราวของประวัติในการสร้างระฆังถวายกับพระพุทธศาสนาถวายกับพระรัตนตรัยในพระพุทธศาสนาของเฮานั้นที่ได้น้อมไปถวายก็ถือว่าเป็นการทำบุญที่เป็นสิริมงคลและอีกประการหนึ่งญาติโยมท่านสาธุชนในตะวันนี้ก็ได้นำเอากังสดานไปน้อมถวายไว้กับวัดแม่สายนาเราเป็นกังสดานระฆังที่ได้เอาไปถวายเพื่อใช้ในการตีเช่นเดียวกับระฆังในการประกาศสัญญาณบอกบุญให้กับพี่น้องสาธุชนได้รับทราบได้รับบุญกุศลในการทำบุญในการถวายกังสดานซึ่งก็มี1 ใบได้ไปถวายตะวันนี้ให้กับคณะสงฆ์ในโครงการพระธรรมจาริกตะวันนี้เป็นการทำบุญได้ร่วมด้วยช่วยกันกับญาติโยมพ่อแม่พี่น้องศรัทธาบ้านแม่สายนาเรา
กังสดานนั่นก็เป็นเครื่องตีชนิดหนึ่งที่เป็นโลหะทองเหลืองที่ตีเป็นแผ่นรูปร่างเหมือนกับพระจันทร์ครึ่งซีกเอาไว้ตีประกาศบุญกุศลเช่นเดียวกันในประเทศพม่าก็นิยมใจกันโดยเฉพาะที่วัดมหาไมยมุนีเมืองอมราปุระจังหวัดมันดาเลย์นั่นก็ถือว่าเหมือนจะว่าจะเป็นกังสดานที่ใหญ่ที่สุดก็ว่าได้ซึ่งแต่หลายท่านคงเคยไปหันไปพอไปดูมาซึ่งจะเป็นระฆังกังสดานที่เพิ่นเอาแขวนไว้เป็นปีกข้างคาวเช่นเดียวกันแล้วก็เป็นมีเทวดาได้หามกังสดานนั้นอยู่2 องค์ซึ่งก็จะใช้ในการตีประกาศบอกบุญกุศลเช่นเดียวกันกังสดานนี่ก็เป็นเครื่องดนตรีเก่าแก่ชนิดหนึ่งของเมืองไทยเช่นเดียวกันและเพื่อนบ้านใกล้เคียงที่พม่า12 ปันนาประเทศลาวเขมรมีแต่สมัยสุโขทัยอันที่ปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระล่วงตอนหนึ่งว่าปืนคล้องกองแตรสังระฆังกังสดานมโหระทึกอันนี้ก็ชัดเจนว่ากังสดานนั้นเก่าแก่มากแล้วก็หากยังอยากจะหาหลักฐานที่ได้ชื่อว่าเก่าสุดเท่าที่คนพบก็จะมีการกล่าวถึงกังสดานไว้อย่างชัดเจนก็จะเป็นที่ศิลาจารึกวัดพระยืนจังหวัดลำพูนซึ่งพญากือนากษัตริย์ลำดับที่6แห่งราชวงศ์มังลายได้โปรดให้จารึกขึ้นในปีพ.ศ. 1913มีการระบุชื่อเครื่องดนตรีนานาชนิดที่ใช้ประกอบแขวนแห่ต้อนรับพระสุมาณเถระที่พญากือนาได้อาราธนาจากเมืองสุโขทัยให้มาเป็นพระสังฆราชในราชอาณาจักรล้านนาในความว่าตีพาดดังพินคล้องกองปีสรนัยพินสะเนนชัยทะเทียดกาหนแต่สั่งมันดังกังสดานมอนทงดงเดือดเสียงเลือดไปเกิดก้องนี่ก็ถือว่ากังสดานนี่ก็เก่าที่สุดที่คนพบเจอตั้งแต่ราวปีพ.ศ. 1913ที่ล่วงมาก็ว่าได้รูปแบบของกังสดานก็มีทั้งรูปข้างคาวกลางปีกอันว่าเป็นรูปเครื่องทรงที่ใช้ อิทธิพลจากจีนอย่างแท้จริงรวมถึงรูปทรงกลมที่มีอิทธิพลของอินเดียและจีนอีกเช่นกันรูปข้างคาวกลางปีกนั่นก็มีความหมายถึงความเป็นปราชญ์ที่จีนเปรียบไว้กับข้างคาวเพราะสัตว์ประเภทนี้ใช้ชีวิตอยู่แต่ในที่สูงโดยตลอดคือกินสูงมาลงมาก็กินของต่ำ นอนสูงเกาะเพดานต้นไม้อยู่ตั้งบนมาลงมานอนที่ต่ำและประการสุดท้ายก็คือตายสูงคือเวลาข้างคาวตายเนี่ยเขาจะจับกิ่งไม้หรือเพดานไว้แล้วตายเพราะตัวของข้างคาวจะบัดตกลงมาตายเกินขาดกับพื้นดินเลยอันนั้นก็ได้ว่าเป็นสัตว์ไฟสูงคนจีนจึงเปรียบผู้เป็นปราชญ์เหมือนกับข้างคาวหรือสำหรับกังสดานนั้นแบบทรงข้างคาวกลางปีกนั้นบางครั้งก็จะมีคนที่เรียกว่าทรงระฆังวงเดือนทรงระฆังวงเดือน
นี่ก็เป็นลักษณะหนึ่งของกังสดาน ก็ได้มีการเจาะรูที่เอาแขวนไว้ถ้าแบบแขวนก็เสียงนั่นก็จะบาดังเป็นเครื่องสัญญาณบอกสัญญาณของพระสงฆ์ในสมัยโบราณใช้ประกอบการบรรเลงดนตรีในบางโอกาสการที่เราได้พบกังสดานทรงค้างคาวนี่ก็เป็นความรู้ข้างคาวเป็นปีกเป็นจำนวนมากในพม่าหรือว่าภาคเหนือของไทยหรือว่าประเทศลาวนั้นก็จึงไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดแต่อย่างใดเพราะ3ประเทศดังกล่าวนี้ต่างมีพรมแดนใกล้เคียงหรือประชิดติดกันมีความสัมพันธ์อันสนิทแน่นแฟ้นทั้งในทางสงบรักใคร่และในทางการศึกสงครามตัวส่วนกังสดานทรงกลมนั้นน่าจะเป็นลักษณะของดวงอาทิตย์ที่สำแดงในรูปทรงกลมเสมอเพื่อเป็นการแสดงถึงอำนาจพลังเต็มเปี่ยมอยู่ในเส้นรอบวงนั้นสำหรับกังสดานข้างคาวที่มีปีกที่ได้กล่าวไว้ที่วัดมหามายมุนีเมืองอมราปุระที่อินเดียเมืองมันทะเลประเทศอินเดียนั้นแม้จะอยู่อายุบ่ถึง100 ปีก็ตาม ก็อยู่ประมาณอายุถึง50-60 ปี ที่ผ่านมานี่โดยความศรัทธาของชาวพม่าได้รวบรวมเอาภาชนะข้าวของเครื่องใช้โลหะสำริดทองเหลืองมารวบรวมถวายวัดจากนั้นแล้วก็ได้ร่วมกันหล่อหลอมออกมาเป็นกังสดานรูปข้างคาวขังปีกขนาดใหญ่ถวายเป็นเครื่องประกอบพิธีกรรมในพระพุทธศาสนาเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า และบูชาพระมหามายมุนีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในการเหล่านี้ประติมากรรมสำริดขนาดนี้ก็ใหญ่มากที่สุดมีรูปเทพเจ้าเทวดาอยู่2 องค์กำลังเชิญการแขวนกังสดานไว้บนไหล่ตัวปฏิมากรรมรูปเทพเจ้าทั้ง2 องค์นั้นองค์หนึ่งก็คือสุริยเทพคือเทพพระอาทิตย์สังเกตได้จากหัวเข็มขัดที่ขาดเอวอยู่นั่นจะปรากฏรูปนกยุงลำแพนอันเป็นสัญลักษณ์แทนพระอาทิตย์ส่วนองค์ที่แบกนั้นเป็นจันทเทพหรือเทพพระจันทร์ที่มีหัวเข็มเป็นลูกกระต่ายแห่งองค์หนึ่งอย่างชัดเจนการที่เทพเจ้าทั้ง2มาอุทิศถวายตัวเป็นผู้อัญเชิญกังสดานนั้นเพราะคติความเชื่อของพระพุทธศาสนาโบราณนั้นเมื่อเรื่องเล่าผูกพันกังสดานเป็นอย่างยิ่งทั้งกังสดานเองนั่นก็ถือเป็นของสูงสมควรได้การเทิดทูนบูชาดังที่ได้กล่าวไว้สำหรับคติความเชื่อการตีการเคาะกังสดานนั้นสืบเนื่องมาจากชาวพม่าเปิดได้ถือกันว่าเวลาที่ได้ทำบุญกุศลได้แล้วสมควรที่จะแบ่งส่วนบุญนั้นให้กับบรรดาเหล่าเทพยดาตั้งหลายดังนั้นแม้แต่ก่อนที่จะมีการสวดมนต์ได้ที่ใดก็ตามก็จะต้องเคาะหรือตีกังสดานก่อนเพื่อเป็นการบอกการอัญเชิญให้เทพดาทั้งหลายได้มาร่วมรับฟังเมื่อสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะต้องตีกังสดานนั้นแถมเพื่อบอกบุญให้เทวดาได้มาร่วมอนุโมทนาในการทำบุญนี้ก็เป็นการสรรเสริญต่อพระพุทธศาสนาและเทพยดาเทพ พระบุตรเทพยดาได้มาร่วมอนุโมทนาบุญในการสร้างบุญกุศลนอกจากนั้นแล้วในเวลาที่พระภิกษุจะออกบิณฑบาต
ก็จะมีการนำเอากังสดานขนาดย่อมขนาดน้อยที่ถือได้และสะดวกออกมาตีนำแถวพระภิกษุสามเณรเพื่อบอกบุญให้ญาติโยมได้รู้ว่าพระมาแล้วเตรียมตัวใส่บาตรกันได้ประเพณีนี้ก็คล้ายดังภาคเหนือของไทยในอดีตในปัจจุบันนี้มีประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนาแบบเถรวาทหรือถือตามพระไตรปิฎกอัตถกถาเหลือเพียงอยู่5ประเทศอยู่ศรีลังกาพม่าลาวไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นที่น่าเป็นห่วงเป็นอย่างมากคือการออกรับบิณฑบาตของภิกษุที่มีเหลือเพียง4ประเทศในโลกนี้เท่านั้นคือพม่าลาวไทยกัมพูชาส่วนศรีลังกามีการประดิษฐานพระพุทธศาสนาก่อนทั้ง4ชาติที่เหลือได้ยุติลงไปแล้วอย่างสิ้นเชิงมันมีการบิณฑบาตไปแล้วการใจกังสดานในพม่าก็นิยมข้อตีจากที่ได้ทำบุญแล้วเช่นการถวายปัจจัยการถวายสิ่งของแด่พระหรือวัดหรือได้สวดมนต์เมื่อจบบทใหญ่บางครั้งมีบทสวดมนต์ยาวมากจนต้องมีการสับเปลี่ยนการสวดก็จะตีข้อเมื่อทราบได้ยินเสียงผู้นำสวดก็จะมา เปลี่ยนกันในการสวดก็เป็นการให้สัญญาณในการตีกังสดานนี้สลับพัดเปลี่ยนกันของพระสงฆ์ที่ได้มาสวดมนต์ส่วนในประเทศไทยเราก็จะเกี่ยวกับการตีกังสดานก็คือทำบุญเพื่อแจ้งให้กับพระอินทร์เทวดาบนสวรรค์ได้รับทราบบุญกุศลในพระพุทธศาสนาวันใดบ่มีเสียงกังสดานดังขึ้นถึงสวรรค์นั่นก็หมายความว่าพระพุทธศาสนาได้เงียบสงบสูญสิ้นไปจากมนุษย์โลกนี้แล้วแม้ว่าคติจะคล้ายกันแต่ในปัจจุบันจะใช้ใจกังสดานในบริบทเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาของไทยก็น้อยลดถอยหายจนคนรุ่นใหม่เกือบบ่มีใครรู้จักกังสดานแล้วโดยเฉพาะกังสดานทรงข้างคาวกลางปีบก็ยิ่งห่างไกลจากความคิดคำหนึ่งทั้งปวงท่านใดได้มีโอกาสไปเดินทางไปที่มันดาเลก็ไปดูที่วัดของพระมหามายามุนีเป็นกังสดานที่ใหญ่ในพม่าแล้วก็สวยสดงดงามก็ไปดูโดยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการทำบุญได้นำเอามาฝากกับบรรดาพ่อแม่ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนท่านผู้ฟังในสถานีวิทยุก็ขอพักฉันน้ำสักกำเนาะเนื่องจากว่ามีอาการไอเกิดขึ้นเนื่องจากสุขภาพก็ไปได้รับน้ำฟ้าน้ำฝนแต่ว่าเล็กน้อยจากอำเภอป้าวให้พี่น้องได้ฟังธรรมกีตะไปขอพักกินน้ำสักกำเนาะ ตายไปเลยดีกว่าให้มันฆ่าเรากิเลสมัวเมาเผามันให้สิ้นอย่าเสียดายอยู่ไปให้มันยามมินก็กินหัวใจเราสิ้นดีดินไปตามต้องการองค์พระสัมมาเมตตาสอนสั่งฟังไว้ให้ดีสติเรามีปัญญาคงมันหยุดยั้งใจและกายไม่ให้ฟุ้งซ่านเชื่อคำพระโพธิญาณจงประหารกิเลสทิ้งไปโกรธ
กันเกลียดกันใจนั้นมันให้รุ่มร้อนอยู่อย่างเบื่อเหนื่อยกายทายทอนทนหม่นหมองว่าหุ่นสวงนายเธอจ้าเธอหยุดคิดสักนิดได้ไหมเปลี่ยนเกลียดโกรธไม่อภัยที่เลวร้ายกลายเป็นดีแน่ฆ่ามันให้ตายจากใจดีกว่ามาทรมานกิเลสเผาผลาญทุกวันจนแย่สิ้นลมไปสู่ทางอบายแน่โลกโกรธลงปลงได้มีแต่ความสุขแท้อยู่ในหัวใจมันให้ตายจากใจดีกว่ามาทรมานกิเลสเผาผลาญทุกวันจนแย่สิ้นลมไปสู่ทางอบายแน่โลกโกรธลงปลงได้มีแต่ความสุขแท้อยู่ในหัวใจในวันนี้รายการเสียงธรรมจากวัดศรีโสดาพระรามหลวงโดยอาตมาภาพท่านพระครูปัญญาสังฆการได้มาดำเนินรายการกับพบปะกับพ่อแม่พี่น้องศรัทธาท่านผู้ฟังก็เป็นช่วงใต้รายการนี้ก็ขอฝากบุญกุศลให้กับศรัทธาญาติโยมทุกท่านในการร่วมทำบุญ ในการเผยแผ่ธรรมในทางพระพุทธศาสนาที่ได้ถวายระฆังไว้ในพระพุทธศาสนาเท่ากับการเป็น การสร้างระฆังไว้ในพระพุทธศาสนาเท่ากับเป็นการสร้างสมบุญบารมีความดีงามไว้เป็นประตูสวรรค์มีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ทำให้มีเกียรติมียศมีชื่อมีเสียงดังระฆังในกลางวันไปทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นที่เคารพนับถือและเป็นสิริมงคลกับชีวิตได้ร่วมกินร่วมทานด้วยกันมาได้ไปก็อนุโมทนาสาธุการด้วยกันก็ขอให้บุญนั้นได้แบ่งได้ปันให้กับพี่น้องท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนวันใหม่ในการเชิงธรรมวัดศรีโสดาธรรมาภาพพระครูปัญญาสังฆการก็จะได้มาพบปะกับพี่น้องผู้ฟังในรายการแห่งต่อไปวันนี้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขกันทั่วหน้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากัน ทุกผู้ทุกคนพี่ว่าธรรมะธรรมที่มาสุขังพาลังผู้อ่อนแก่ธรรมะแก่ผู้ชนมีใครมองหลงทุกข์วนทางธรรมจารีธรรมจารี
พบเส้นทางสู่การสร้างบารมีให้มีความความทุกข์หายไปธรรมจารีธรรมจารีธรรมจารีเร่งพัฒนาการอยู่การกินให้มีชีวิตสุขสันต์เปรมปรีพบเส้นทางสู่การสร้างบารมีให้มีความทุกข์หายไปธรรมจารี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 ให้มีชีวิตสุขสันต์เปรม
ขอนอบน้อมแด่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นพระอรหันต์ตรัสรู้ชอบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานได้ด้วยพระองค์เองขอนอบนบเคารพบูชาพระธรรมคำสั่งสอนของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นโดยเสียงโดยกล่าวขอไหว้สาพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพระเถรานุเถระพระสังฆาธิการครูบาอาจารย์ทรงปานท่านเจ้าทั้งหลายตั้งแต่ประถมหัวทีเข้าสู่พระนิพพานจนถึงปัจจุบันนี้ทั่วโลกทั่วจักรวาลครูบาอาจารย์ครับไหว้สานะครับผมอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนด้วยตนเองจงเตือนตนของตนให้พ้นผิดตนเตือนจิตตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนอย่าแช่เชือนเตือนตนให้พ้นภัยของเก่าโยมของครูบาอาจารย์เป็นเขียนไว้เหมือนละมุ้งของไผ่นี่จริงๆนั้นจะว่าเป็นหลวงวิจิตรวัฒการก็ยังไม่แน่ใจแต่เดี๋ยวต้องไปค้นทำกรรมถ้าไผ่รู้บอกมาได้ในโยมเนี่ยต่อมาก็ครูพักรักจำอยู่เลยนะบางทีเรื่องกรอนนี่นะโยมขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายก็ขออนุโมทนานะครับท่านพระครูสมุวิศวรวรกิจโจนะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นายสถานีดูแลนะครับดูแลให้ดีนะครับห้ามออกห้องเสียงห้องส่งนะครับเดี๋ยวสายมันหลุดเสียงมันหายไปนะเพราะนั้นบอกคุณโยมมาละท่านอาจจะเผลอนี่ไปเทศกรรมนโยมเนี่ยท่านไม่ได้งีบไม่ได้เผลอนะท่านก็อยู่ของท่านฟังของท่านไปนะดูในห้องส่งนี่นะคอยดูแลสัญญาณนะและก็ท่านบอกว่ามีโยมมาถวายเครื่องทยทานท่านก็ต้องไปรับนะที่หน้าห้องส่งออกมาจากห้องก็เสียงมันหายไปโยมบางทีถ้าเสียงมันมาดังโยมก็โทรมาได้นะโยมเนี่ยนะ053-114-332นะเบอร์ใหม่โยมนะ053-114-332วัดชัยสถานปราสน้อยนะนี่เป็นเบอร์ที่ล่าสุดละโยมเป็นเบอร์ที่ไปตั้งใหม่ละเนาะนะจดทะเบียนใหม่ นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาตมาภาพก็ขอความสุขสวัสดีกับญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายซึ่งสนใจในการฟังในรายการเสียงธรรมจากวัดชัยสถานวันนี้มีชื่อใหม่ตัวนึงนะรายการธรรมเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถาน นายโยมอันนี้เลยขอเป็นเขียนเป็นชื่อเลยเพราะเราก็ตั้งอย่างว่าโยมตั้งชื่อให้มันเข้ากับปณิธานของเขาปณิธานของตัวอาตมานี่นะกับปณิธานว่าเพื่อสืบสานพระพุทธศาสนาเนาะคำเผยแผ่ของพระพุทธเจ้านี่บริสุทธิ์บริบูรณ์นะญาติโยมเลยเป็นประโยชน์ทั้งโลกนี้โลกหน้าเป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวส่วนรวมและส่วนทั้งหมดนะทั้งส่วนตัวส่วนรวมทั้งหมดนะโยมนี่ก็เป็นธรรมะที่บริสุทธิ์เหลือเกินเพราะว่าพระพุทธองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงไว้ซึ่งสัพพัญญูตญาณเป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลสเนี่ยโยมบริสุทธิ์เหลือเกินเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ตั้งปณิธานตัวเองไว้ว่าจะมีโอกาสมีเวลาในฐานะเป็นพระที่เข้ามาบวชแล้วเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยก็ตั้งใจว่าชีวิตที่เหลืออยู่นี้ก็เพื่อสืบสารพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระองค์นะและก็เพิ่มแรงบันดาลใจหรือเพิ่มแรงบันดาลใจให้แก่ญาติโยมหลายที่ต้องการจะทำความดีสร้างทานบารมีหรือรักษาศีลหรือภาวนานะก็เลยได้ชื่อใหม่นิยมเนี่ยรายการทำเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถานมันเป็นคำคล้องจองพอดีนะฉะนั้นก็ญาติโยมก็ฟังฐานีคลื่นนะ104.5เนี่ยนะคลื่นพระพุทธศาสนาและสังคมวัดฝ่ายหิน104.5นี่เนาะก็ฟังรายการทำเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถานและรายการนี้ก็จะไปจัดที่คลื่น96เหมือนกันโยมคลื่น96ก็
เป็นหน้าที่ของอาตมาอยู่วันพัดพ่องวันซุกพ่องนี่นะเดี๋ยวนี้มันปรับผังใหม่นะปรับผังใหม่แต่วันพรุ่งนี้ก็จะไปจัดที่วันที่คืน90 โมงเหมือนกันนะคืน90 โมงก็จัด1 ชั่วโมงแต่ที่นี่วันนี้นี่ปน3 ชั่วโมงโยมนะตั้งแต่เดี๋ยวนี้จนถึง5 โมงแรง5 โมงเย็นนะมันได้จัดองค์เดียวนะคราวที่แล้วท่านพระครูพุทธิธรรมราชคุณเจอนั่งคนเดียวหน่อยเหรอถึง3 ชั่วโมงยอมคนเดียวก็ได้แล้วครับต้องมีตัวช่วยนะครับวันนี้กับนี้ท่านพระครูสิริอมราภิรัตน์ก็มาช่วยก็เดี๋ยวท่านจะเดินทางมาถึงจังหวัดวัดสันอุ้มก็ได้คนช่วยละบางทีไม่ได้อยู่มาว่างก็นิมนต์พระมหาสุรชัยอาทิจิโตนะซึ่งเป็นเลขาของเจ้าหน้าบนสมเด็จเขต2นี่นะซึ่งเป็นพระประเด็นธรรม4 ประโยคมาช่วยก็ช่วยกันไปนะโยมนะช่วยกันไปเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะครับเคลื่อนอย่างที่ว่านะครับเคลื่อนพระพุทธศาสนาในส่วนหนึ่งน้อยๆเนี่ยเพื่อสืบสานนะแล้วก็เพื่อเพิ่มแรงบันดาลใจโยมนะคนเราต้องมีอย่างที่อยู่ในใจอ่ะนะแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจ จะได้เป็นแรงบันดาลใจโยมอ่ะแต่มันก็คิดคำนี้มาคิดเป็นเรื่องนี้มานี่ก็คิดคนเดียวโยมคิดคนเดียวว่าเอาอย่างนี้ตรงกันเลยต้องแบบเนี้ยนะครับท่านพระครูสมุทรวิศวะนะครับนี่ต้องบอกท่านว่าบรรจุรายการนี้เข้าผังก็คือว่าไม่ใช่รายการเสียงธรรมจากวัดชัยสถานนะครับวันนี้ต้องฝากท่านกรรมนะครับรายการทำเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถานนะครับอันนี้ตั้งใจอย่างงามเลยโยมงามพวกนะแต่ว่างามคนเดียวเนาะใครจะว่างามก็ว่าเตอะนะแต่ต่อมาใครจะว่าบางงามก็ว่าเตอะแต่ต่อมาจะว่ามันงามคือว่ามันเป็นความในใจเขาไงความในใจเขาว่าเขาจะช่วยกันสืบสารพระพุทธศาสนาให้โยมได้เข้าใจในเรื่องของหลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาถึงแม้ว่าบัจจัยทั้งหมดแต่มันก็เป็นมุม1 วรรค 1 ตอน 1 นิ้ว 1ก็ยังดีอย่างเนี้ยอาตมาก็ได้นำคำที่เอามาเกลื่อนกล่าวนะโยมนะว่าจงเตือนตนของตนให้พ้นผิดนี่นะตนเตือนจิตของตนได้ใครจะเหมือนตนเตือนตนไม่ได้ใครจะเตือนนะถ้าตนแช่เชือนใครจะเตือนให้ป่วยการเนาะถ้าเราแบบยอมรับมันก็ป่วยการที่จะเตือนนะอันนี้ก็เลยมีนิทานมาเล่าโยมนะเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่านิทานเรื่องนี้อาจจะเล่าไว้แล้วแต่ญาติโยมอาจจะลืมหรืออาตมาลืมแล้วว่าเล่า นะมันก็2 อย่างนะ2 อย่างนะโยมนะ2 อย่างนะเพราะฉะนั้นก็อันเรื่องนี้เปิ้นนี่คำว่าเป็นนิทานเรื่องของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีคำจริงเป็นที่นิทานเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นสมัยพระพุทธเจ้านะโยมสมัยพระพุทธเจ้าเปิ้นยังมีพระชนอยู่โดยเฉพาะท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีนี่ญาติโยมรู้จักดีเนาะอนาถบิณฑิกเศรษฐีคือผู้เศรษฐีผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนานะเป็นบอกว่าท่านเศรษฐีผู้นี้ถึงกับสละเงิน54 โกฏ54 โกฏโยมโอ้เดี๋ยวต้องเอาตัวคำนวณมาตอนนี้54 โกฏสร้างพระเชตวันมหาวิหารนะเพราะว่าเหลือน้อยหนึ่งเจ้าเชษก็ไม่ยอมขายเจ้าเชษก็ไม่ยอมขายพระโนถ้าจะขายคุณแน่จริงท่านเศรษฐีได้จริงเอาสตังค์มาปูตัวเนี้ยห้องเนี้ยท่านเศรษฐีก็แน่จริงนะเอาสตังค์มาปูจนนี่โหท่านเจ้าเชษจนยอมนะเลยเขามีส่วนตัวของที่อยู่ในนี้ตัวท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็ใจกว้างนะโยมใจกว้างได้กันเลยตั้งชื่อว่าพระเชตวันวิหารเชตวันเจ้าเชษโยมเห็นไหมเศรษฐีท่านใจกว้างมากท่านแบบคำนวณแบบคำนึงแบบคิดถึงสักอย่างเลยคือถวายฮือกับฮือตังกับตังท่านมีศรัทธามากมายในครั้งนั้นเป็นว่านะเมื่อพระบรมศาสดานั้นประทับอยู่ในพระเชตวันนี่นะท่านเศรษฐีก็ไปสู่ที่บำรุงนี่ว่าไปสู่ที่บำรุง3 เตื้อไปสู่ที่บำรุงของพระองค์นะทุกวันนะที่บำรุง3 แห่งของพระองค์ทุกวันไปด้วยบัคาดนะไป
ตลอดกาลเป็นนิจประมาณนะไปโดยบักขาดไปโดยตลอดกาลเป็นนิจทีนี้เรื่องเพื่อนก็บอกว่าท่านเศรษฐีนี่ไปทำบุญทำทานจนลืมเรื่องค้าขายจะว่าเมาบุญก็ได้นะแต่เมาดีนะเมาบุญที่เมาดีนะโยมเมาดีจะว่าเมาบุญก็ได้ท่านกับเมาบุญไปทำบุญจนเพื่อนบอกว่าทรัพย์ของท่านเศรษฐีเนี่ยทรัพย์ของท่านเศรษฐีก็หมดไปทีนี้บางคนเขาเนี่ยหมดไปเพราะทำบุญนักกายนะฮะเนี่ยญาติโยมหลายว่าเปิ้นบอกว่าเปิ้นบัดใจนะเปิ้นบัดใจเพราะว่าทรัพย์ของท่านเศรษฐีนี่ที่น้อยลงไปนะเพราะว่าพ่อค้ายืมไปนะประกอบการค้าก็สูญหายไปนะสูญหายไปแล้วก็เงิน18 โกฏที่เอาไปฝังไว้ใกล้แม่น้ำก็ถูกน้ำเซาะพังทลายลงไปกับมหาสมุทรนะเศรษฐีก็เลยยากจนลงด้วยประการฉะนี้นี่มันจะว่าทำบุญแล้วล่มจมเลยมันใช่นะเนี่ยแกก็มีเงินมีทองมากมายมหาศาลแต่ว่าพ่อค้าเนาะยืมเงินไปยืมเงินมาแล้วบะคืนเนี่ยก็มีอยู่นะสมัยนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดานะโยมนะสมัยนั้นก็ไม่ใช่ธรรมดากันเลยแต่ทำยามที่เศรษฐีก็มัวแต่ไปทำบุญเนาะคนทำบุญใจมันจ่อติดที่บุญเนี่ยก็คงจะคิดว่ามาคืนเยอะเลยว่าเป็นยังเด็กวันนี้ก็คงจะคืนเพราะใจของท่านนี้คิดบวกนะคนทำบุญนี่คิดบวกเลยโยมคิดบวกคิดดีนะตรงกันข้ามกับคนทำบาปคนทำบาปหยาบช้านี่มันอาจจะคิดลบ คิดลบนะญาติโยมเลยมันเลยติดลบชีวิตเลยติดลบไงชีวิตเลยติดลบเพราะฉะนั้นท่านเศรษฐีนี่ก็เลยยากจนลงยากจนลงยากจนลงแต่พวกหนูบอกว่าเนี่ยถึงจะยากจนข้นแค้นสักตั้งใดท่านก็ยังถวายอยู่เรื่อยๆเนี่ยถวายข้าวปลาอาหารอยู่เรื่อยที่มันแตกต่างกันก็คือแต่ก่อนตอนท่านร่ำรวยมหาศาลดูตั้งกินดูตั้งตาเนี่ยกำเมืองว่าจุตั้งกินจุตั้งตานี่นะยุตั้งกินยุตั้งตาของที่ปราณีตดีงามหมดไปก็เหลือแต่ของหยาบเอาเข้าก็เหลือน้อยเดียวก็เลยเหลือข้าวต้มพ่องยังพ่องนะไปดีดูท่านเศรษฐีโยมจริงๆแล้วง่ายดูนะฮะคนเกยรวยนี่นะคนเกยรวยจังว่าพอยากจนละเป็นคนที่เข้าใจได้ง่ายนะโยมความช้ำความลำบากความบ่สะดวกเกิดขึ้นท่านเศรษฐีเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงยกย่องมันเลื่อมใสที่สุดแล้วก็เป็นผู้มีบุญที่สุดละกับยากจนลงอย่างนี้นะแต่ท่านก็บ่เคยขาดท่านใส่บาตรอยู่เสมอนะจนวันหนึ่งจนวันหนึ่งเรื่องเล่าไว้เนี่ยเทวดาซึ่งสถิตอยู่ซุ้มประตูของเศรษฐีเนี่ยเห็นเศรษฐียากจนลงโยมเนี่ยนะเทวดาซึ่งสถิตอยู่ซุ้มประตูของเศรษฐีเนี่ยนะเศรษฐีบ้านเป็นมีกำแพงนะกำแพงล้อมรอบเศรษฐีแล้วมีซุ้มประตูนี่ว่าซุ้มประตูมีเศรษฐีแปลงบ้านก็ต้องมีซุ้มประตูใหญ่เทวดาไปอยู่หันไงนะหันเศรษฐียากจนลงกลางคืนก็ไปปรากฏตัวอยู่ในห้องเศรษฐีต้องบอกว่าในครั้งนั้นเศรษฐีห้องสว่างสวยไปหมดนะท่านเศรษฐีถามว่าเอาภัยนะวิญญาณบ่กลัวเฮ้ยท่านเศรษฐีนี่บ่กลัวนะเฮาเองนะท่านเป็นไผเฮานะไผเฮาเป็นเทวดาอยู่ไหนนะเทวดาอยู่ไหนอยู่ที่ซุ้มประตูของท่านเนี่ยกาท่านไม่ยั้งเนี่ยเทวดาก็มาบอกว่าโอ้ท่านเศรษฐีเนี่ยท่านเศรษฐีนี่นะทำบุญทำทานเนี่ยจนบ่มีทรัพย์สมบัติประมดไปเสี่ยงล่ะของท่านเศรษฐีเลิกถวายทานอยู่ไว้เฮานี่อินดูเนี่ยเทวดาว่านะโยมเทวดาหันท่านเศรษฐียากจนลงเนี่ยอุตส่าห์ไปเตือนนะท่านเศรษฐีเอ้ยบัดเดี๋ยวนี้นะท่านเข้าของบ่มีเพราะท่านอย่าถวายก็ได้น้อยได้ของบ่ปราณีตเอาอยู่เลยเป็นที่ลำบากนะเป็นที่น่าอินดูต่อไปท่านจะลำบากกว่านี้เนอะท่านเลิกคือตาไปโอ้ญาติโยมไหนเทวดารักษาซุ้มประตูเทวดาที่อยู่สถิตอยู่ที่ซุ้มประตูบอกอย่างนั้นท่านยังไงถ้าเป็นเฮาอยู่ว่าเนี่ยนี่ว่าโยมเหมือนประเดี๋ยวนี้เพิ่นว่าโอ้ยเนี่ยพระมีทรัพย์สมบัติเฮาใส่บาตรโดยสตุ้งสตังนี่เป็นบ้าไปโยมเอาละคนที่มันคิดจิมันเข้าช่องพอดีมันนะ
เข้าช่องแต่เห็นไหมคนใจกว้างเป็นยังเนี่ยนะโยมคนใจกีดใจกลับนี่ก็โอ้ยท่านว่าแล้วนะว่าแล้วคนเลยไม่ค่อยใส่บาตรด้วยปัจจัยตัวใดนะลดลงมาจะทำบุญก็นี่ลงไปเนี่ยคนที่เข้าช่องนี้พอดีนะโยมเข้าช่องนี้พอดีเลยเนี่ยแต่คนใจกว้างเพิ่งก็มองเห็นปัจจัยนี่มันสำคัญนะพระน้อยนิดน้อยเขาไปยินหนังสืออย่างนี้ได้อย่างวันนั้นมาเราจะมาฟังเลยเนี่ยคนใจกว้างถ้าบัตรถวายปัจจัยแล้วเพื่อจะเอาไปโรงเรียนขึ้นรถการรถเดือนเนี่ยอยู่บ้านนอกเนี่ยไปขึ้นรถเดือนซื้อหนังสือหนังหาโยมนี่เป็นมองเข้าใจประมาณนี้ท่านเศรษฐีก็มองเทวดาก็มองท่านเศรษฐีมองไปมองมาเศรษฐีบ่พอใจไปเลยท่านเทวดาไปเลยท่านเป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ยท่านแบบยินดีในทานของเฮาเนี่ยถึงแม้ว่าเฮาจะลำบากเดือดร้อนให้มันนักกว่านี้นะแต่เฮายินดีจะทานเฮาจะฮื้อทานเศรษฐีบอกเฮาจะฮื้อทานมันนักเทวดาที่ไหนต้องว่าอย่าโยมเฮาจะฮื้อทานเฮาจะฮื้อทานแก่พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระสงฆ์เขามีศรัทธาแล้วมันผิดตรงไหนมันนักอย่างของท่านเทวดาไปเลยท่านไปเลยไล่เทวดาเลยโยมว่ายุ่งเลยเทวดากลายเป็นผู้บ่มีที่อยู่ท่านเท่าไหร่คิดดูแล้วกันนะเทวดาโดนเจ้าของบ้านไล่โยมนี่ตรงนี้ญาติโยมอาตมาจะบอกให้โยมฟังบางทีบ้านของเฮาเนี่ยเฮามีเทวดารักษาใช่แต่บ้านของเฮาเนี่ยถ้าเทวดามาอาศัยเนี่ยถ้าเทวดาเป็นเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิท่านทั้งหลายมีสิทธิ์เฮาตั้งมั่นในพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เนี่ยเฮามั่นในพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิโยมเฮาตั้งเลยเฮาตั้งมั่นเลยว่านะโม3จบนะสวดนะโมดังๆเลย3จบแล้วก็พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิตติยัมปินะสวดอิติปิโสได้ก็สวดไปเลยและตั้งมั่นเลยโยมข้าพเจ้ามีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าเป็นที่พึ่งเป็นสรณะในจิตในใจของข้าพเจ้านี้ขอถวายแล้วซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บัดนี้แน่เอาตั้งเลยนะขออัญเชิญคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั้นนะจงมาเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้านะจงมาเพิ่ม นะโยมจงมาเพิ่มพลังเตชะขับไล่เนี่ยเทวดาตัวร้ายเนี่ยมิจฉาทิฏฐิเนี่ยพูดผีปีศาจตัวร้ายเนี่ยออกจากบ้านเข้าเจ้าไปโยมรับรองเลยโยมต้องไปใจหมอผีที่ไหนครับอันนี้ต้องใจคำว่าโปรดใช้วิจารณญาณเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะโยมนะอันนี้อาตมาอุปเปรียบเทียบฟังเลยว่าถ้าเราตั้งมั่นเป็นอย่างท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกเศรษฐีนะโยมนะถ้าเราตั้งมั่นเนี่ยขนาดเศรษฐีหันเทวดาไปปรากฏตัวจะส่องหน้าละท่านไม่หรอโอ้ท่านเศรษฐีหันก็วันนี้ท่านประตูกว่ายากกว่าลำบากเหรอแต่ก่อนใส่บาตรใส่อย่างเข้าไปนี่กำนักพอตึงของดีตึงของนักตึงของประณีตประเดียวมดเสียงละบอหันบอสมน้ำหน้าบอยเนาะท่านเศรษฐีเนาะคิดเนาะเขาบอกแล้วย่างนี่เนาะประมาณนี้นะเศรษฐีเปิ้นเป็นโสดาบันบุคคลเปิ้นเป็นสกทามีบุคคลเปิ้นเป็นอนาคามีบุคคลนะโยมเปิ้นเป็นบุคคลที่ถึงแล้วซึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างหนักแน่นเปิ้นหูว่าที่เปิ้นทรัพย์สมบัติของเปิ้นที่เปิ้นน้อยลงเนี่ยเปิ้นยากจนลงเนี่ยไม่ใช่เรื่องนี้พอมันเทวดามาอุ้ยมันอย่างว่านะโยมมันก็มันเนาะเป็นเฮาก็หน้าโมโหเหมือนเทวดาตัวนี้หน้าที่จะมาบอกเฮาอย่างอันอีนะมาว่าเฮาอย่างอีไล่เลยเปิ้นก็ว่าครั้งนั้นเทวดากลายเป็นคนจะเป็นคนนะเทวดากลายเป็นผู้มันมีที่อยู่โอ้เทวดาก็มันมีที่อยู่ได้นะโยมเห็นไหมลุกขเทวดาก็อาศัยลุกขเทวดาที่อาศัยต้นไม้นะฮะอันนี้เทวดาที่จะห้องอะไรเนี่ยซุ้มประตูเทวดาเนาะเทวดาอยู่ที่ซุ้มประตูญาติโยมอะไรก็เอาเมื่อเศรษฐีไล่ก็เพิ่งเล่าไว้ในเรื่องพิสดารตรงนี้ว่าเทวดานี่ก็ไป
อ้อนวอนนะโยมอ้อนวอนเทวดาที่มีศักดิ์ใหญ่กว่านี้คือเทวดาเพิ่นมีจันเหรอวะเนาะอันว่าก็จำจันรายละเอียดไปได้นะแต่เป็นจันของเพิ่นอันนี้เทวดานี้เป็นผู้น้อยนะโยมเนี่ยมาอยู่สถิตเดี๋ยวพวกลูกเทวดาพวกมาอยู่สิ่งสถิตตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัยซุ้มประตูต่างๆเนี่ยเป็นเทวดาผู้น้อยนะโยมมีฤทธิ์เหมือนแต่มีน้อยก็ไปหาเทวดาที่มีฤทธิ์ใหญ่สูงขึ้นไปขอเพิ่นช่วยไปขอเพิ่นช่วยไปหาเทพบุตรไปหาเทพธิดาไปหาคนนั้นคนไปท่านเทพบุตรเหล่านั้นก็บอกโอ้ยผมช่วยท่านไปได้เนี่ยไปช่วยท่านได้อย่างเงี้ยใดเนี่ยเนี่ยให้ช่วยอย่างก็ไปช่วยขอท่านเศรษฐียกโทษให้เขาอ่ะนะเขาจะได้กลับไปอยู่ที่เดิมเข้าไปถึงขอไปเรื่อยนะเทวดาตัวเนี้ยไปขอหั่นขอนี่ขอให้เทวดาทั้งหลายที่เป็นเพื่อนเทวดาด้วยกันไปช่วยเป็นเทพบุตรไปช่วยขอท่านเศรษฐียกโทษเรื่องเศรษฐีท่านหายโมโหโยมว่าท่านเศรษฐีนี่ก็เน็ตเนี่ยเทวดานี่ก็เน็ตนะเห็นไหมต่างคนก็ต่างเน็ตเทวดาก็ไปเสาะหาเพราะมีที่อยู่ลำบากจนที่สุดเพิ่นก็บอกว่าเทวดาซึ่งเดือดร้อนเรื่องว่าถูกท่านเศรษฐีอนาถบิณฑิกเศรษฐีไล่นะโยมเข้าไปหาเทพบุตรองค์หนึ่งเทพบุตรองค์นั้นก็เลยบอกว่านี่นะเทวดาถ้าท่านอยากจะนี่ท่านต้องขึ้นไปหาท้าวมหาราชทั้ง4คนนั่นดอกท้าวมหาราชทั้ง4ก็ยังปฏิเสธเลยโยมว่าเพิ่นบอกเทพบุตรก็บอกว่าถ้าท่านจะคือท่านเศรษฐีนี่ท่านเข้าหาท้าวมหาราชเลยท่านท้าวมหาราชทั้ง4เนี่ยเดี๋ยวว่ากันทีหลังเลยเนาะท้าวมหาราชทั้ง4ก็ปฏิเสธนะโยมสุดท้ายอะไรอยู่วะท้าวมหาราชอันนี้นำปุ้นไปหาท่านพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นใหญ่นะโยมพระอินทร์ผู้เป็นใหญ่โอ้พระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชนี่ก็ญาติโยมของผู้ดีเนาะเป็นเรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธาเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าท่านท้าวสักกะเทวราชนะพระอินทร์นี่ก็โอ้ดีดูก่อนท่านเทวดาเหยเฮาก็บอกมีอุบายอย่างหรอกที่จะให้ท่านเศรษฐีนั้นยกโทษให้แก่ท่านนะให้แก่เธอได้แก่ท่านได้นะเอาเขามีวิธีการนะท่านหูว่าเศรษฐีนี่ตุกเพราะอย่างบ่หูครับนี่เทวดาเหยเศรษฐีนี่เพิ่นบ่ใช่ตุกเพราะทำบุญนะเศรษฐีนี่เพิ่นตุกยากลำบากเพราะว่าเพื่อนของเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยยืมเงินจากท่านไปและก็บ่นำมาคืนพ่อกาก็ยืมไปนะคนนั้นคนนี้ก็ยืมไปนะนักขนาดเลยและก็แถม18 โกฏนะท่านเอาฝังไว้จมลงในมหาสมุทรเพราะน้ำมันพัดถ้าหากว่าเจ้าอยากจะขอให้เศรษฐียกโทษเจ้าจะได้เทวดาท่านจะได้ไปอยู่ที่เก่านะท่านต้องแปลงตัวเหมือนกับเป็นเสมียนของเศรษฐีแล้วก็คือไปทำเรื่องเกี่ยวกับการชำระหนี้พ่อค้าที่ยืมไปท่านต้องไปทวงหนี้มาให้ได้ท่านต้องไปทวงหนี้นั้นให้ได้นี่เนี่ยแล้วก็ท่านต้องไปงมเอาเงินแถม18 โกฏที่จมลงมาด้วยฤทธิ์ของท่านมาไว้ในเรือนคลังของเศรษฐีแล้วจึงไปขอขมาเศรษฐีญาติโยมก็หมายความว่าอย่างที่บอกแท่นเศรษฐีนี่ไม่ใช่ตู้เพราะทำบุญทำทานนะเศรษฐีนี่นะถูกเพื่อนยืมไปแล้วก็คืนเงินแล้วก็เงินจมน้ำไปนะพอเทวดานั้นได้รับทราบจากท่านท้าวสักกะเทวราชพระอินทร์แล้วก็เลยไปแปลงตัวทำหน้าที่ไปทวงเงินมาโยมว่าไปไล่ทวงเงินมาด้วยฤทธิ์ของเทวดา
เอามาจนได้นะแล้วก็ยังได้ทำแล้วก็ปลาไปอธิษฐานเอาสมบัติที่จมลงในน้ำมหาสมุทรเอามาไว้ในเรือนคลังของเศรษฐีญาติโยมผลที่สุดท่านเศรษฐีนี้ก็มีทรัพย์ขึ้นมาเทวดาจึงเข้าไปขอขมาเศรษฐีเล่าให้ฟังว่าเนี่ยได้มาละเนี่ยหรือนิทรัพย์ของท่านปีคืนมาละขอท่านยกโทษให้กรรมนะเล่าเรื่องที่ตัวนำเงินปีคืนมาให้เศรษฐีตามเดิมนั่นนะเพราะว่าเทวดาตัวนี้ปฏิบัติตามคำของท้าวสักกะทุกประการหรอกท้าวสักกะเป็นมีตาที่พระอินทร์เป็นมีตาที่เป็นหูเนี่ยเพื่อคงจะช่วยด้วยนะอันนี้เทวดาช่วยเนี่ยโยมเมื่อบุญมาวาสนาดีเทวดาก็มาช่วยเนี่ยที่เขาว่ากันนะที่เป็นว่ากันนะบุญมาวาสนาช่วยเทวดาก็มาโปรดเลยนะปรากฏว่าเศรษฐีมีเงินมีทองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะเทวดาที่รักษาซุ้มเนี่ยไปทำหน้าที่ไปเอาสตางค์คืนมาจนได้หมดใครยืมมาที่ไหนหุ้นหมดไปมาอย่างรวดเร็วด้วยฤทธิ์ของเทวดาที่มันจมลงไปก็ไปเอามาดอกนี่เป็นฤทธิ์ของเทวดาเนี่ยว่ามันจะมีเป็นไปได้ก็ต้องที่เตยโยมตรงนี้ฟังไปก่อนเพิ่นบอกว่าเพิ่นบอกว่าเทวดานั้นปฏิบัติตามคำของท้าวสักกะทุกประการสำเร็จเสร็จสิ้นเลยมีทรัพย์มาอยู่ในคลังของเศรษฐีเหมือนเดิมแต่ก่อนเพิ่นมีคลังนั่นเนาะแล้วก็เข้าไปหาเศรษฐีที่ห้องนอนแห่งครั้งหนึ่งพร้อมกับขอโทษกับเศรษฐีขอโทษกับท่านเศรษฐีแล้วก็เล่าเรื่องที่ตัวน้ำเงินปิ๊กขึ้นมาอยู่54 โกฏปิ๊กนี่อยู่เศรษฐีตามเดิมนะโยมญาติโยมทั้งหลายถ้าเป็นเฮาทันทีทันใดก็คงจะตกลงท่านนำท่านรู้สึกตัวท่านนี่ก็คงจะยกโทษให้น่ะแต่ท่านเศรษฐีนี่บ่ใช่อย่างนั้นท่านว่าท่านอนาถาบิณฑกเศรษฐีนี่บ่ใช่แบบนั้นฮะท่านนึกถึงพระเจ้าอุ่นก่อนใจของท่านนี่จดจ่อพระเจ้าเลยบอกว่าเทวดาเหยเทวดาเหยเฮาเนี่ยนะนับถือพระพุทธเจ้าเฮาเนี่ยนะเชื่อพระธรรมคำสอนเฮานับถือพระสงฆ์เพราะฉะนั้นสำหรับเฮานี่เฮายกโทษที่ท่านได้ก็มีปัญหาแต่เฮาจะมู่เทวดาท่านเนี่ยไปเฝ้าท่านพระศาสดาด้วยกันแล้วถ้าหากว่าพระศาสดาของเฮาน่ะพระพุทธเจ้าของเฮาน่ะท่านตรัสว่าใดก็เป็นอย่างนั้นน่ะท่านตรัสว่าใดก็เป็นอย่างนั้นน่ะเอาพระพุทธเจ้าว่าโยมมาญาติโยมหลายเพิ่นบอกว่าครั้งนั้นนะท่านเศรษฐีนี่ก็พาเทวดาไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะไปถึงจะเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่างที่เล่ามานี่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีแม้บุคคลผู้ทำบาปในโลกนี้ย่อมหันว่าบาปดีตลอดเวลาที่บาปยังให้ผลเอื้อแต่เมื่อบาปของเขาให้ผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นว่าบาปนั้นมันดีฝ่ายบุคคลผู้ทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าตลอดเวลาที่กรรมดีให้ผลก็ย่อมมีความฝ่ายบุคคลผู้ทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีว่าตลอดเวลาที่กรรมดียังบ่ให้ผลแต่เมื่อกรรมดีให้ผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่ามีจริงๆโอ้เป็นคำที่ฟังแล้วยากโยมแม้คนทำบาปย่อมเห็นว่าบาปดีตลอดเวลาที่บาปยังไม่ผลิตผลแต่เมื่อบาปผลิตผลเขาย่อมเห็นว่าบาปชั่วฝ่ายคนทำกรรมดีย่อมเห็นกรรมดีตลอดเวลาที่กรรมดียังไม่ผลิตผลแต่เมื่อกรรมดีผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นกรรมดีว่าดียิ่งในเวลาจบเทศนาครั้งนั้นเทวดาตัวนั้นก็ดำรงอยู่ในโสดาปัตติผลเลยโยมโอ้โหนี่เนี่ยมันเป็นเรื่องโยมเป็นเรื่องเนี้ยโยมตรงนี้ฟังแล้วอาจสะดุดสักหน่อยนึงเนาะว่าตรงที่เพิ่นบอกว่าแม้คนทำบาปย่อมเห็นว่าบาปดีเนี่ยนะตลอดเวลาที่บาปยังไม่ผลิตผลนะคืออย่างคนทำบาปเนี่ยถ้าผลของบาปนี่มาเกิดขึ้นเกิดที่ว่าโอ้ทำบาปได้ดีเห็นไหมทำแบบนี้ยังได้ดีเนี่ยบางคนว่าอีนะโยมแต่เมื่อบาปมันผลิตผลคือมันให้ผลสำเร็จแล้วเนี่ย
เขาโอ้โหบาปมีผลแต่นายโยมเนี่ยพอหันผลของบาปโอ้อีแนนได้ทำบาปกรรมชนิดนี้นี่ฝ่ายคนทำกรรมดีถึงแม้ว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่กรรมดียังมาให้ผลเถอะเนี่ยเขายังว่านี่มันเป็นกรรมดีนะมั่นใจและเมื่อกรรมดีนะต้องว่าและเมื่อกรรมดีพลัดผลเมื่อนั้นเขายอมโอ้เนี่ยเห็นไหมเขาว่าแล้วเขาทำบุญนะต้องได้บุญเราทำดีต้องได้ดีโยมเรื่องนี้เปิ้ลก็เลยมาสอนว่าสรุปว่าเนี่ยการจะเตือนคนอื่นโดยหันแก่ประโยชน์โตส่วนตนหากว่าจำเป็นแต่ก็บอกควรทำดีกว่าเหมือนกับเทวดาเทวดานี่ไปเตือนเปิ้ลไปเตือนท่านเศรษฐีโอ้ท่านเศรษฐีเฮ้ยเห็นไหมท่านทำบุญใส่บาตรท่านนับถือแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รู้แล้วจะลืมเรื่องการค้าการขายดูดิท่านเคยอยู่สบายกับทุกข์ยากจนเป็นคนลำบากอย่างนี้ท่านเลิกเหตุที่เถอะไปทำบุญอยู่ต่อไปเลยอย่าไปทำบุญเลยทำเนี่ยเห็นไหมเศรษฐีได้ฟังเทวดาอีบอกพอใจความจริงแล้วเทวดาตัวนี้ก็ดีนะโยมต้นร้ายปลายดีต้นร้ายปลายดีที่แรกเลยอิจฉาเศรษฐีเศรษฐีบอกไหว้ประกาศเทวดาเหมือนแต่ก่อนหรอเศรษฐีพอพระพุทธเจ้าพอไปนับถือพระพุทธเจ้าปุ๊บนี่ท่านเศรษฐีก็ไปนับถือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เลยก็ไม่ได้ไหว้เทวดานี่ก็มองด้วยความอาจจะเครื่องนะพอได้ช่องได้โอกาสก็ใส่เศรษฐีเลยใส่ท่านเศรษฐีเลยที่ไหนได้ท่านเศรษฐีแน่กว่าเห็นไหมโยมเพราะฉะนั้นเทวดาไปเตือนเปิ้ลทางโดยเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเพื่อจะให้ท่านเศรษฐีมาเคารพนับถือตัวเหมือนเก่าญาติโยมหลายเรียกว่าเทวดานี้เดือดร้อนเพราะว่าท่านเศรษฐีนี้เคารพนับถือก็ได้หันไปนับถือพระรัตนตรัยก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นจิตบริสุทธิ์แต่ผลที่สุดมานี่เท้าสักกะเทวราชพระอินทร์นี่ท่านเยี่ยมยอดจริงๆโยมท่านมองลงมาเลยว่าโอ้ความจริงแล้วเทวดาเฮ้ยเศรษฐีนี่มันไม่ใช่ว่าทุกข์ยากลำบากเพราะว่าเสี่ยงสตางค์ไปเพราะว่าทำบุญทำทานโลกเนี่ยเรื่องมันเป็นใจนะหมู่เพื่อนยืมไปบัตรซ้ายคืนนักขนาดเลยเป็น18 โกดรุ่นแล้วก็ทรัพย์สมบัติแถมอย่างแถมที่มากมายมันยิบย่อยเนี่ยน้ำซ่อไปอย่างที่เราโยมถ้าท่านอยากขึ้นเศรษฐีขอโทษท่านไปเอาทรัพย์นี้มาดิเทวดาคนแน่เหมือนนะโยมท้าวสักกะคนแน่เทวดาคนแน่ตัวเองมาจนได้เลยนี่ญาติโยมไหนแต่ที่แน่ที่สุดก็คือท่านนาถามินิกาเศรษฐีบอกว่าถึงแม้ว่าจะยากจนข้นแค้นสักปานใดถึงจะยากจนข้นแค้นสักปานใดข้าก็จะถวายทานแด่พระสงฆ์เรื่อยไปเห็นไหมเรื่อยไปญาติโยมอันนี้เป็นเรื่องราวที่เล่าให้ฟังนี่เพราะฉะนั้นญาติโยมหลายคนเฮาเนาะยิ่งอยู่ปัจจุบันนี้เนี่ยเฮาต้องไปห้ามบุญของคนอื่นหรอกโยมเพื่อนทำบุญจะไปห้ามบุญจะไปอิจฉาบุญของคนอื่นไปได้นะโยมเนี่ยห้ามบุญคืออะไรเนี่ยเพื่อนจะทำบุญทำทานอยู่แต่โอ้ไปทำยังเนี่ยทำบุญสูญเปล่าโยมพระสงฆ์ปัจจุบันนี้พระเนรสามเณรปัจจุบันนี้โยมบางคนเลยว่าอย่างโน้นอย่างนี้โยมทำให้คนที่ทำให้เกิดความลังเลแต่เนาะเนี่ยจากข่าวต่างๆใช่ไหมโยมข่าวต่างๆแบบโอ้มุ่งโจมตีกับขนาดนักจริงก็มีเท็จก็มีปนกันไปทุกวันนี้โยมแต่ทีนี้มาทำให้คนเดือดร้อนนะคนดีๆเดือดร้อนนะอย่างสมัยแต่ก่อนนี้สมัยเมื่อ30-40 ปีแต่ก่อนนี้เดี๋ยวธรรมะเป็นละอ่อนไปเอวแต่เพื่อนต่างจังหวัดนี่นะฮะมาชอบเล่นเกมนี่คือโบกรถเชื่อกับโยมการโบกรถนี้บางทีนี่ผมมีแล้วฮะเมื่อสัก40 ปีก่อนนะปี2516 17 18นะโยมถ้าอาตมาจะไปเอวแถวอยู่ภาคกลางนะโยมจะไปเอวแถวอยู่แถวบางนาเนาะจะไปเอวพัทยาโยมโบกรถไปถึงคือโบกรถเนี่ยแล้วเพิ่งจะจอดเพิ่งถามว่าไปไหนหนูบอกว่าไปชลบุรีจะไปพัทยาครับเพิ่งบอกว่าไปถึงนี่ไปถึงตรงนี้เองเนี่ยเพิ่งบอกแค่นี้ก็ได้ครับบาง
างที2 โบกกันนะ2 โบก 3 โบกจนถึงว่าเพิ่งนั่งรถหลังกระบะนั่งหลังกระบะไปอยู่ว่านั่งรถไปนะนั่งหลังกระบะไปเป็นว่าเอาไว้รุ่นละ4-5 คนเราต้องเส้นต่างกับรถโบกรถไปจนถึงอยู่ว่าบางทีขึ้นทางเหนือก็เหมือนกันขึ้นมาทางจะมาเชียงใหม่โบกมาเป็นทอดอยู่ว่าเนี่ยเพื่อจะขึ้นนั่งหลังแต่ตอนหลังมันมีเหตุการณ์ที่ว่าโบกรถไปปล้นไปจี้เพื่อนโยมเห็นไหมโบกรถปล้นจี้เพื่อนก็เลยพฤติกรรมอย่างนี้ก็เลยบ่มีอยู่ละคนใจดีก็บ่กล้าทำความดีโยมว่านะฮะเนี่ยคนสมัยก่อนเพื่อนใจบริสุทธิ์นะเขาก็บริสุทธิ์ทำไรปล้นไปจี้เพื่อนมาโบกรถไปเพื่อต่อตีนต่อมือไว้สตุ้งสตางค์ตามภาษาละอ่อนเพื่อนการเขาใส่อยู่กับปลาไว้ประเดี๋ยวนี้มันโจรร้ายมันนักขึ้นไงผู้ร้ายมันนักขึ้นผู้ร้ายมันนักขึ้นมันก็เลยก็มามีคนห้ามันมีคนห้าโยนห้าไปกับไปปล้นไปจี้เพิ่นนี่เมืองจีนผมมีแล้วกันนะนี่ทานจีนนะฮะเพิ่นบอกว่าที่แรกก็มีคนขอขึ้นม้าไปตัวคนเตียวตางไม่มีคนขี่ม้าผ่านไปเพื่อขึ้นหลังม้าไปนะเป็นไม่ว่าเป็นสุภาพบุรุษเป็นคนใจบุญแต่ทีนี้ก็ไปปล้นเอาม้าเพิ่นไปเอาปล้นเอาม้าเพิ่นไปบางทีถึงการฆ่าเจ้าของม้าเพิ่นตายอยู่ว่าผลที่สุดอันนี้ก็หายไปว่ามีคนใจบุญละว่ามีคนใจบุญเพราะคนใจบุญก็ระแวงระแวงว่าอันนี้มันจะปล้นเอาม้าเอาก้าเนี่ยว่ามีใครครับพฤติกรรมนี้เลยหายไปฉะนั้นญาติโยมในเป็นที่น่าเสียดายนะเนี่ยศีลธรรมมันเสื่อมไปเพราะฉะนั้นเขาต้องเตือนตนเขาต้องไปเตือนคนอื่นเตือนตัวเก่าเขาเป็นคนที่เรียกว่าต้องมีจิตใจสัตย์ซื่อใสบริสุทธิ์พุทธพองนะใจดีใจงามนะใจเป็นคนที่เรียกว่าเนี่ยเป็นคนใจบุญนะใจบุญได้เป็นคนที่มองโลกในแง่ดีไม่อยากได้ของคนอื่นใช่ไหมไม่อยากได้ของคนอื่นแบบเอาเปรียบคนอื่นถ้าคนใดที่บ่ชอบคนใดที่บ่ชอบทำบุญทำทานนะโยมแล้วก็จำเป็นใจพานด้วยนะคนที่บ่ชอบทำบุญทำทานใจพานใจหยาบนะฮะแล้วก็ถ้าไปสอนคนอื่นไปบอกคนอื่นหมายความว่าคนที่ใจบ่ชอบทำบุญทำทานและใจพานใจหยาบแล้วดันก็ไปชอบคนอื่นนี่ดันไปขวางคนอื่นในการทำบุญนี่นะหาว่าบุญบ่มีจริงนะบุญบ่ฮื้อประโยชน์อะไรอย่างนี้นะญาติโยมมันก็เหมือนกับคำที่ว่าตาบอดไปสั่งสอนคนตาดีนะตาบอดจูงคนตาดีโยมเนาะตัวเองยังบอกรู้เลยว่าเรื่องบุญกุศลเป็นอย่างไรเพราะตัวเองยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ตัวเองยังบ่เข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษอย่างที่พระเจ้าคุณว่าอะไรเงี้ยนะที่เป็นสอนเทวดาอะไรเงี้ยฮะเป็นสอนเศรษฐีที่ว่าดูก่อนคฤหบดีเนี่ยแม้บุคคลผู้ทำบาปในโลกนี้ย่อมเห็นว่าบาปดีตลอดเวลาที่บาปยังไม่ผลิตผลแต่เมื่อบาปของเขาผลิตผลเมื่อนั้นเขาย่อมเห็นว่าบาปชั่วแท้ๆนะโยมถ้าคนบ่คือตาเนี่ยใจบาปใจหยาบช้านี่ก็เหมือนกันโยมก็ยังไม่เห็นผลของบาปเพื่อชวนอ่านเพื่อนทำบุญกับไปขวางเพื่อนเนี่ยผลที่สุดมาถึงบาปเข้ามาแล้วปะโทนะโยมพอบาปเข้ามาแล้วก็นะเดือดร้อนวุ่นวายเอาไหนบัตันเนี่ยอย่างที่เพื่อนว่านะไม่เห็นลงศพไม่หลั่งน้ำตานี่แหละสำคัญตรงนี้ฉะนั้นญาติโยมคนเราเกิดมาแล้วในโลกนี้นะเราอ่านเพื่อนทำบุญเราก็ต้องยินดีกับเพื่อนนะเราต้องโมทนากับเพื่อนและเราจะต้องเรียกว่ายินดีมุทิตากับเพื่อนนะและต้องเป็นคนที่มีจิตใจที่บริสุทธิ์เหมือนกับอย่างโยมเหมือนกับพระอินทร์พระอินทร์นี่เป็นผู้ว่าเศรษฐีเพื่อนเป็นที่ตกตามเนี่ยมันใช่ว่าเป็นเพราะเพื่อนไปทำบุญเนี่ยจิตใจเพื่อนบริสุทธิ์พระอินทร์เพื่อนเคยบอกให้เทวดาไปกู้ทรัพย์เศรษฐีมาเรื่องนี้ก็จบดังนั้นญาติโยมมีพุทธภาษิตสอนไว้นะท่านบอกว่าอปมัตตานะมียันติผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายอปมาทรตาโหทะ
ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาทอปมาทังประสังสันติบัณฑิตย่อมสรรเสริญความไม่ประมาทอปมัตโตอุโภอัตเถบัณฑิตผู้ไม่ประมาทย่อมได้รับประโยชน์ทั้งสองอปมัตโตหิชายันโตผู้ไม่ประมาทพินิจอยู่ย่อมถึงสุขอันไพบูรณ์อปมาทันจะเมธาวีทนังเศรษฐังรักขติปราดย่อมรักษาความไม่ประมาทไว้เหมือนทรัพย์ประเสริฐสุดโยมอันนี้แหละเข้าทำนองวันนี้เลยโยมพออธิบายขยายความได้นะท่านเศรษฐีก็เป็นคนที่บ่ประมาทโยมผู้บ่ประมาทนี่ย่อมไม่ตายเห็นไหมเพราะฉะนั้นแม้แต่เทวดาก็บ่ประมาทนะท่านเทวดานี่พอท่านเทวดาได้ไปกู้ทรัพย์มือเศรษฐีปุ๊บก็ไปยอมบอกท่านเศรษฐีขอโทษท่านเศรษฐีท่านเศรษฐีก็จวนเทวดาไปฟังธรรมไปหาพระพุทธเจ้าเอาว่าพระพุทธเจ้าว่าฟังธรรมแล้วก็น้อมใจลงโยมโอ้นะท่านเข้าใจธรรมะที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนแล้วเทวดาคงอย่าคิดว่ากูนี่หลงผิดไปเมินนะกูนี่หลงผิดไปเมินนะนี่ถ้ามันมีท่านเศรษฐีก็คงได้ฟังธรรมอย่างนี้เนี่ยคงมากล้าเข้ามาพระพุทธเจ้าก็เลยละสักยทิฏฐิได้มันมีวิจิกิจฉามันมีความสงสัยละศีลปตปรามาสได้เทวดาก็เป็นโซดาบันไปเลยโยมเนี่ยคือโอ้คิดได้ตะกอนเขาประมาทไปเนาะเนี่ยประมาทไปอย่างแรงเลยเพราะเนี่ยเนี่ยได้โยมไงเพราะนั้นผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตายเทวดาก็ไม่ตายสักคำเทวดาไม่ตายสักคำเลยเทวดาก็มีที่อยู่พอพระพุทธเจ้ายกโทษที่อันนี้ท่านเศรษฐีท่านเทวดาไปอยู่ที่เก่าท่านไปเทวดาก็มีที่อยู่ทีนี้กลายเป็นเทวดาที่มีสัมมาทิฏฐิเป็นเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิได้เลยเป็นเทวดาที่โอ้โหคืนนี้ก็คงพลังเพิ่มขึ้นนะโยมรัศมีคงเพิ่มขึ้นรัศมีของเทวดานี้เพิ่มขึ้นก็เลยกลายเป็นเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิในบ้านนั้นก็อยู่เย็นเป็นสุขนะโยมเพราะฉะนั้นก็จะเตือนให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ยินดีในความไม่ประมาทนะประมาทคือประมาทะมัวเมาเลินเล่อเนี่ยบางทีมันประมาทไปหรอประมาทในวัยยังหนุ่มยังสาวอยู่สบายประมาทว่าข้าพเจ้าบ่มีโรคภัยไข้เจ็บข้าพเจ้ามีแข็งแรงสบายบางคนมันประมาทดีนะยังหนุ่มตาจุ่มยังดำเนี่ยกำเมืองว่านะโยมยังหนุ่มตายังจุ่มผมยังดำบาแรงแข็งมันสบายยังแบบเจ็บยังแบบแก่ยังมาตายรับรองได้ญาติโยมที่ไหนได้ไม่ว่าที่ไหนได้โยมโอ้มาช้าบานานนี่โยมนะมันเป็นแน่นอนเลยนะคนประมาทไปเกิดพลาดพลั้งขึ้นมาคนเดียวหมื่นโยมโทรมาได้โยมได้053-114-332กับเทศกรรมท่านพระครูสิริอมราภิรัตน์จะมาละตอนนี้มาแล้วรถมาส่งนะโยมเนี่ยรถมาส่งแล้วถ้าอย่างหรอถ้าพระครูสิริอมราภิรัตน์มาท่านก็จะมาธรรมะญาติโยมฟังเนาะส่วนตอนนี้ใครฟังอยู่พ่อของโยมเนี่ยต่อมาก็มันบ่าย2นี่กับถึงบ่าย3นี่มันญาติโยมถ้าฟังเทศฟังธรรมเนาะมันสลืมสลือโยมอาจจะง่วงเหงาหาวนอนฟังธรรมมันง่วงเหงาหาวนอนหรอดูละครแล้วตาแจ้งอาจจะมันมีคนฟังช่วงนี้เกิดเพราะว่าช่วงเวลานี้มันก็เข้าใจเนาะญาติโยมอาจจะฟังไปตัวรับไปตัวสลืมสลือไปตื่นขึ้นมารู้เจ้ามาเทศถึงไหนล่ะก็บอกว่ากันนะคืออาตมานี่บอกว่าไผ่เขามีหน้าที่ประกาศธรรมนะถ้าท่านทั้งหลายฟังอยู่ก็โทรศัพท์มาใน053-114-332ถ้ามาโทรมาก็จะว่าไปนะธรรมะนี่มีมากมายถึงเรื่องประมาทนะญาติโยมหลายคนบางคนประมาทว่ายังหนุ่มอยู่นะยังแข็งแรงอยู่อย่างที่ว่าเนี่ยบางคนบอกโอ้ยยังเจ้าอยู่เนี่ยยังเจ้าอยู่ยังเจ้าก็คือว่าอย่างว่ายังเจ้าอยู่นี่หมดตี 5เด้อกล้าตี 4นี่หมดตี 6ก็กล้าตี 5
ญาติโยมไหนมันยังประมาทวันเวลาวันเวลานี่มันบ่รอท่าใครนะมันไปตามสภาพของการหมุนของโลกรอบตัวเองและรอบดวงอาทิตย์หมุนไปโยมเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายอย่าได้ประมาทเวลาบ่รอท่าเนี่ยธรรมะเคยบอกให้โยมเหมือนเวลาวารีไม่มีที่จะคอยใครเรือเมล์และรถไฟมันก็ไปตามเวลาโอเอแหละอื่นอาจจะไม่สมปรารถนาชั่วแล้วจะโศกานิจาเราช้าไปเพราะฉะนั้นก็ต้องอย่าประมาทอย่างเขาอยู่บ้านอยู่วัดโยมเขาได้ออกไปข้างนอกเนี่ยแล้ววันนี้เขาไปข้างนอกโอ้รถนี่มันติดขนาดเลยนะเขาไปเยี่ยมญาติโยมที่โรงพยาบาลโอ้โหเขาอยู่บ้านเขาเหมือนก็เหมือนมีแผลเจ็บไข้ได้ป่วยโยมไปโรงพยาบาลแน่นทื่อๆว่าโรงพยาบาลสวนดอกมหาราชโรงพยาบาลนครพิงค์โรงพยาบาลเอกชนโอ้โหเทมีกุฏิกุฏางญาติโยมอะไรไม่เหรอฮะไม่งั้นเอาประมาทไปเลยฉะนั้นญาติโยมไหนมันเป็นสิ่งที่พระเจ้าคุณตาไปถูกละนะว่าที่ทับสายกันนะเพื่อนโยมโทรมาให้กำลังใจว่าคุณโยมเจริญพรโยมเจริญพรแต่ธรรมสการเจ้ายังฟังอยู่บ่ยังฟังอยู่เจ้าเรื่องจะมีเรื่องจะเล่าหน่อยได้เลยฮะอันก่อนนั้นเนาะฝนก็ตกเมื่อปีที่แล้วอ่ะไปโยมผลิตไปส่งของไปส่งผ้าไปกับหลานนะเป็นคนคัดแล้วนี่ก็มีผ้าหลุมหนึ่งกับโบเปิดเนาะจะไปในมะฮุ่ะก็หลานก็ว่ามาห้าปีกว่าเพราะว่าสมัยนี้มันแน่ใจไปได้ปกติแล้วผ้าบ้านเฮาผ้าแถวเนี่ยปกติต้องมีรถประจำบ้านเขาหน่อยนะอันนี้มันเปิดเดินมาคนโกงเลี้ยวนะประเด็นที่ถ้าบานไปเรื่องอย่างก็จะโยมก็โยมก็เทียบอยู่ในใจโยมว่าโอ้เปิดขอขึ้นเขาก็มีเวลาห้าเปิดแล้วเขาก็รีบไปส่งของขนาดลูกค้าจะถึงอยู่แล้ว8 โมงเนี่ยไอ้โยมก็มาเครียดในใจโยมก็สงสารเนาะไอ้หลานก็บอกไงอย่างเงี้ยหลานบอกว่ามันได้ใจไปได้สมัยนี้สงสารเขาก็สงสารอยู่อย่างมันเกิดหลานตัวอีน่ะจะมันเกิดอีน่ะโยมก็ว่าสิ่งใดเขาก็รู้เนาะแต่สมองเราสิ่งใดอ่ะตัวจริงตัวปลอมเขาก็บ่ฮู้ตัวดีตัวร้ายเขาก็บ่ฮู้ใช่โยมสมัยนี้ก็ไปไว้ก่อนแต่ก่อนต้องมาปิดละอ่อนโบกรถเอี่ยวนะโยมอย่างที่เรานะไปแอวกับเพื่อนเนี่ยนะไปจนถึงพัทยาวันเดียวนี่มีแล้วนี่โยมอยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แต่กับแป้งเจ้าโยมแต่ขอฟังทั้งวิทยุนะเจ้าได้เจริญพรสาธุโยมเพิ่งก็มีประสบการณ์แล้วโยมยืนยันว่าจะมาก็ดีใจเลยว่าแต่โยมบางทีเพิ่งบอกว่าต่อมาคนดีเนี่ยนะได้รับความเดือดร้อนอย่างได้เมืองจีนเมื่อเหมือนเพิ่งบอกว่าต่อมาที่เกิดมีคนดีเนี่ยต้องการเดินทางข้ามบ้านข้ามเมืองเนี่ยแล้วขอโดยสารนะขอโดยสารม้าไปตัวเนี่ยเพื่อนเพื่อขึ้นขี่ม้าเดินไปหรอกนะเพราะอย่างเพราะกลัวโดนฆ่านี่ก็พูดตรงๆเพื่อกลัวโดนฆ่านะเลยทำเนียมนี่ก็เลยหายไปนะต่อไปภัยก็สามารถจะช่วยเหลือไปได้เป็นพฤติกรรมของโจรที่ทำให้คนดีนั้นเกิดความเดือดร้อนได้นะในการโบกรถเที่ยวนึงไปสารครับท่านมาแล้วนะท่านพระครูศรีอมรพิรัตน์มาทโยมนะเพราะฉะนั้นการโบกรถแอลเหมือนสมัยนี้ไม่ได้เลยโยมอย่าไปฮับที่โยมไม่ออกบ้านเสือแปลงโทรบอกว่าถูกแล้วโยมอันปกติบ้านเขานี่เพื่อนอย่าไปไหนทุกเจ้าเพื่อนมีรถนะครับเนาะเพื่อนมีรถไปส่งเพื่อนมีโบกรถง่ายๆนี่หนีฮะนะครับผมพูดถึงเรื่องแต่ก่อนผมเคยโบกรถแอลจะไปพัทยาผมอยู่แถวบางนาเนาะก็โบกรถไปเนี่ยไปจนถึงชลบุรีได้พัทยาได้โบกเป็นทอดนะเพื่อห้าไปนะแล้วก็เขาไม่ได้ทำร้ายเพื่อนเนาะแต่ตอนหลังมามีคนโบกรถไปทำร้ายเจ้าของรถไงนะครับมีคนไปทำร้ายเจ้าของรถพ้นจี้บนห้องอย่างเดียวในสมัยเนี้ยประเด็นนี้พฤติกรรมแบบนั้นมีละการโบกรถแอลมีแล้วครับเป็นการทำลายจิตใจของคนที่ตั้งใจจะทำดีเนาะครับคนที่คนที่ทำดีก็ไม่กล้าทำเลยมีตกกังวลนะตัวจริงตัวปลอมข้อมูลดีมากเนี่ยนี่มันแม่เล่ามาเนี่ยครับในเมืองจีนก็เคยมีนะครับเมืองจีนนี่ก็เคยมีสมัยก่อนนะขี่ม้าไปมีใครเดือดร้อนเพื่อนเราขึ้นม้าไปตลอดครับแต่ตอนหลังม้าเล่นฮาดคอเพื่อนเนี่ยไล่เจ้าของม้าลงเนี่ยฆ่าเพื่อนตายอ่ะตอนหลังม้าพฤติกรรมนี่ก็เลยหายไปไง
มันก็ครับใครมากล้านี่เพราะงั้นมันทำให้ความเดือดร้อนเกิดขึ้นนะครับเดือดร้อนเกิดขึ้นกับคนที่มีใจอนุโมทนาเนาะอยากสงเคราะห์กับเปิ้ลเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับคนที่มันเดือดร้อนจริงๆเนี่ยครับเนี่ยแล้วมันก็เลยน่าเสียดายคุณธรรมเหล่านี้เลยอย่างที่เล่าให้แม่ฟังเพราะว่าเล่าให้แม่ฟังเล่าให้โยมฟังเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐีที่ทำบุญจนมีทรัพย์นั่นนะจนหมดทรัพย์ไปตั้งนักนั่นนะจนเหลือแต่ข้าวเปลี่ยนต้มใส่บาตรพ่อเลยนะเหลือข้าวต้มมันเละๆใส่บาตรพ่อนะอาหารที่ปราณีตดีงามนักๆเราไม่ได้ทำนะฮะความจริงแล้วเปิ้ลเหมือนใจวอดวายชีพหายเพราะการทำบุญนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วมีเพื่อนยืมไปพ่องผู้ค้ายืมไปพ่องเมื่อทรัพย์สมบัติที่เอาฝังไว้เกิดน้ำฝนทลายลงไปพ่องเนี่ยเทวดามันเกิดอิจฉาเทวดาที่รักษาสู้มาเนาะเนี่ยท่านเข้าใจดีท่านอ่านธรรมบทมาหรอกเลยบอกเรื่องสิเดี๋ยวอย่าทำบุญอีกเลยเนี่ยเห็นทำบุญได้ไหมเนี่ยเรื่องทำบุญได้ไหมวะเจอด่านเศรษฐีพอใจถ้าเป็นภัยเป็นเทวดาอันไปเลยไล่เลยไล่เทวดาว่าเลยเทวดาเดือดร้อนไงเล่าผมเล่าเรื่องนี้ญาติโยมฟังผมเล่าแล้วญาติโยมฟังคนเห็นพีดเนาะเทวดาเห็นพีดนี่ก็มีละเนี่ยเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายญาติโยมเหมือนเช่นเดียวกันเนาะมีการตะกี้โยมแม่โทรมาจากสังกะแปงเนี่ยเป็นเลยว่าเคยหันทุกเจ้าเป็นโบกรถแม่จะจอดทับละแต่ลูกบอกว่าน่ากลัวอันตรายจริงเท่ทองโม่ประมาณนี้บอกก็เลยขำอยู่ในใจแม่เบิ้ลโยมเบิ้ลนะแบบสบายใจฮะก็เรามาผมมาอู้เล่าเรื่องนี้เบิ้ลกันเลยโทรมาเลยที่วันนี้053นะโยมเนี่ย114-332ท่านทั้งหลายมีอย่างก็โทรเข้ามาได้ตอนนี้หมดเวลาของตมาก่อนนะภาคเบรกก่อนภาคเบรกโดยนิมนต์ท่านพระครูสิริอมราภิรัตน์นะครับเนาะท่านเจ้าวัดพระสันอุ้มเป็นอย่างไรครับด้วยวันนี้ก็อยู่วัดนะครับอยู่วัดกันอ๋ออยู่อย่างวัดนั่นน่ะอยู่อย่างวัดวันนี้ที่จังหวัดอย่างวันนี้ว่างอ๋อว่างเลยกะใจว่างเหรอใจนี่ไม่ว่างใจไม่ว่างนะครับคือเต็งหารายการนะโอ้ครับโทรศัพท์ดีเลยนะครับเนี่ยดีโทรศัพท์ดีพี่น้องเราสันอุ้มก็ดีตั้งรอยสเก็ตตั้งหนองบัวก็ดีเนี่ยนี่ครับโทรศัพท์อยู่พุ่นนะครับ053-114-332อยู่ในพุ่นนะครับทีนี้ต้องโกดทับตัวนี้นะครับเพราะว่าต้องโกดตัวนี้นะครับเพราะตัวนี้ไอ้ตัวนี้ลำโพงมันดังโทรมานี่มันจะมีไฟปิ๊บมันส่งอาศัยเสียงตัวพุทธนะครับเสียงตัวพุทธดังกันเนี่ยพวกนั้นนี่แล้วโกดตัวนี้มันก็ดังขึ้นเลยนะครับลำโพงให้ไมค์ตั้งที่พอดีเลยครับผมไมค์ตั้งที่พอดีเลยครับเพราะฉะนั้นก็ขอฝากญาติโยมนะว่าถ้าท่านจะต้องการสนทนาธรรมคุยหรือว่าสักถามหรือว่ามีเรื่องเล่าอย่างโยมแม่ที่เล่ามาดีมากเลยนะครับเป็นอุทาหรณ์สอนใจคนสมัยใหม่เดือดร้อนก็เพราะว่านะครับเนาะคนดีในยุคนี้เดือดร้อนก็เพราะว่าโจรผู้ร้ายนี่แหละนะฮะไปทำพฤติกรรมอย่างที่ว่าขอโดยสารเปิ้ลพอเปิ้ลจอดที่ก็เอาปืนมาจี้เอาอย่างมันทำร้ายเปิ้ลอย่างก็มีครับถ้าบ่ทอดถอยบ่ทอดแท้เหมือนกับอนาถบิณฑิกานี่ก็อันนั้นทำเรื่องอันนั้นคนละประเด็นละคนละประเด็นของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีก็คือเทวดามันไปว่าอันอีนะครับเนาะแต่ทีนี้เราการเดินทางระหว่างเมืองเนี่ยมันไกลเนาะบางทีคนที่เพิ่นเดือดร้อนจริงๆเพิ่นมันมีรถเนี่ยนะครับเพิ่นโบกรถโดยสารไปเนี่ยเพิ่นก็ต้องการข้ามระยะทางนะครับเนาะทีนี้พอเพิ่นได้โดยสารอย่างนั้นแล้วเพิ่นก็ไปถึงที่หมายโดยปลอดภัยนะครับแต่ก็ทำให้คนที่เอาเพิ่นไปได้บุญแต่คนบางทีนี่มันร้ายกาจนะครับว่าแฝงมาในโลกแฝงมาในเนี่ยเมื่อครับอันนี้เพราะฉะนั้นมันคนละประเด็นกันตรงนี้อันนี้น่ากลัวภัยแบบนี้น่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นญาติโยมก็ต้องพิจารณาด้วยนะคนใจบุญคนใจดีบางทีก็โต๊ะเป็นเหยื่อของคนใจร้ายชั่วร้ายได้เหมือนกันนะกรณีนี้ถ้าสมมุติว่าโยมไปหลายคนก็รับก็ได้นะจะมีกระจายไปตัวอย่างเงี้ยเนาะเป็นลักษณะของตู้เจ้าคุณอาจจะมองเป็นคิดกันก็อาจจะเดือดร้อนแต่อาจจะเปิดบอกไปบ้างไปอย่างนี้เนาะมันยุคนี้มันคิดได้หลายอย่างเลยแต่ถ้าไปคนจริงยุคนี้มันก็มีแล้วหรอครับคือบางครั้งเนี่ยโยมมีกุศลจิตเยอะนะอยากจะอนุเคราะห์สงเคราะห์พระเน้นนะที่เป็นเดือดร้อนจริงๆบางครั้งเป็นเดินทางข้ามเดินทางครับแบกกดผมแบกโกก็ต้องเดินแบกโกนะเป็นสมัครใจแบกโกนะครับประสบการณ์ผมเคยมีครั้งหนึ่งผมไม่ได้โบกนะผมก็เดินไปเนี่ยแต่ว่าโยมเพิ่นมาถามเลยท่านเป็นไหนเพิ่นก็เป็นอนุเคราะห์ไปส่งนะครับ
บ่ได้บกเลยนะ มือนี่นะครับ โอ้20 กว่าปีแล้ว นั่นเนี่ย20 ปีนั้นมีอยู่นะครับ มีอยู่นะ เหตุการณ์แบบนั้นปลอดภัยอยู่ครับ ครับคือพอเดียวข้างต่างนะเนาะ ครับ เพิ่นก็ถามไปไหนมาอย่างจะไปไหนอย่างเพิ่นมา ครับ เพิ่นขออาสาไปส่ง ครับ มันมีอันนั้นผมเคยได้อยู่นะเจออยู่ เพราะว่าตอนนั้นมันยัง พอดีผมขึ้นรถพิษอันอย่างพิษขบวนพิษเวลาตกเวลา ทีนี้ขอลงตึกนั่นน่ะจะเที่ยวมาบขสด้วยนะ ลงรถมาเอาค่าพิษเนี่ยว่าจะไปตอนนั้นน่ะก็เลยขอลงตังค์บอกไกลแล้วแค่กิโลปลายที่จะไปถึงนั่นนะแต่เพิ่นก็มีใจที่จะอนุเคราะห์สงเคราะห์เนาะอาเมนครับผมนี่เดี๋ยวนี่หมดเลยครับเมื่อใดเหรอก็ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยปีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระเจ้าคณะสังฆาธิการภิกษุสามเณรทุกรูปทุกตนเจริญพรศรัทธาญาติโยมที่รับฟังรายการอยู่ทุกท่านทุกคนวันนี้อาตมาภาพพระครูสิริอมราภิรัตน์วัดสันอุ้มวัดอมรารามสันอุ้มตำบลเชิงดอยสะเก็ดก็ได้มาปะศรัทธาญาติโยมเช่นเคยก็ หลังจากชั่วโมงนี้ไปหลังจากนี้ไปก็จะเป็นช่วงเวลาที่อาตมารับช่วงต่อจากท่านอาจารย์พระครูประภัสชัยคุณซึ่งได้จัดรายการไปก่อนหน้านี้ชั่วโมงต่อไปก็เป็นชั่วโมงอาตมาได้มามาจานำธรรมะมาฝากกับศรัทธาญาติโยม7 วันมาครั้งหนึ่งจะมาวันพุธทุกวันพุธในวันนี้ก็วันพุธตรงกับวันที่5เนาะที่5 กันยายนขึ้นแรม10 ค่ำเดือน11ซึ่งอย่างเมื่อกี้วันก็จะเป็นวันศีลวันที่9ก็จะเป็นวันศีลใหญ่ศีลใหญ่แรม14 ค่ำซึ่งศรัทธาญาติโยมที่ได้ถือปฏิบัติกันช่วงเข้าพรรษาไปฟังเทศน์ฟังธรรมกันก็จะได้ไปสร้างเสริมบารมีสั่งสมคุณงามความดีที่ศรัทธาเคยปฏิบัติกันโดยตลอดเป็นประจำในส่วนนี้ก็ต้องอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมที่เป็นชาวพุทธที่ยึดถือหลักการทำคุณงามความดีสร้างบารมีนี่ครับเกิดกับตัวกับตนกับครอบครัวเพื่อเป็นเหตุปัจจัยนำไปสู่ความสุขความเจริญต่อไปในวันนี้อาตมาภาพก็จะได้มาเกี่ยวกับเรื่องที่รับปากศรัทธาไว้รับปากศรัทธาไว้พุทธิแล้วว่าจะนำเรื่องการกินการทานเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องของการทานสลากเพราะว่าใกล้ช่วงเทศกาลทานสลากกันทานสลากการทานต้นเงินทานกฐินเนี่ยใกล้ๆเข้ามาแล้วก็จะเป็นเทศกาลทานกันซึ่งศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะชาวตั้งภาคเหนือล้านนาของเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยเกี่ยวกับกินสลากทานสลากกันซึ่งก็เป็นประเพณีวัฒนธรรมของหรือว่าชาวล้านนาโดยส่วนนักซึ่งก็เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามเป็นสิ่งที่เอื้อคุณงามความดีทั้งหลายที่เกิดขึ้นเพราะว่าหลังจากที่อาตมาได้นำมงคลชีวิตมามาจาถึงมงคลที่ว่าด้วยการให้ทานการให้ทานนี่ก็เป็นมงคลข้อหนึ่งในการดำเนินชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ได้เทศไว้ได้สอนไว้ว่าชีวิตของคนเรานี่จะนำอย่างที่เป็นมงคลชีวิตก็
มีทั้งหมด38ประการหนึ่งในนั้นก็คือการฮื้อการฮื้อภาษาภาคกลางเป็นว่าการให้นะการให้นะการให้นี่เป็นมงคลนะเป็นสิ่งที่บัณฑิตสรรเสริญนะเป็นการที่คนที่มีห้องว่าสัมมาทิฏฐิเนี่ยปฏิบัติกันนะความเห็นที่ถูกต้องคนที่มีความฉลาดนะคนที่มีความเปิ้นคนที่ลวกเนี่ยเนาะเปิ้นจะเลือกวิธีจะฮื้อนะเพราะว่าการฮื้อนี่มีผลต่อบุคคลที่ฮื้อนั้นมันเป็นมงคลนะนำไปสู่ความสุขความเจริญนะแต่คนที่มีมิจฉาทิฏฐิอย่างเทวดาที่มาจวนเศรษฐีอนาถบิณฑิกะอย่างท่านอาจารย์พระครูประภัสได้เล่าก่อนหน้านี้แม้แต่เทวดานี่ก็เป็นเพราะว่าเทวบุตรมารเป็นมารในการคัดขวางทำคุณงามความดีเนี่ยก็มีอยู่นะเทวดาก็มีประเภทที่ว่าเป็นมารด้วยนะคือบอกหันดีหันงามกับคนที่จะทำคุณงามความดีก็เลยว่าเป็นสิ่งที่คัดขวางเป็นบุคคลที่คัดขวางเทวดาที่มิจฉาทิฏฐินะบ่สนับสนุนในการตานมีครับ เป็นเทวบุตรมารนะการที่เฮามีบุคคลเช่นนั้นก็ถือว่ามารบ่มีบารมีก็บอกแก่บ่เกิดนะก็ถือแบบนี้เอาก็ได้เนาะบอกบางครั้งเขาจะกินจะต้านในต้านหลวงเนี่ยมันจะมีอุปสรรคปัญหาโดยเฉพาะเรื่องบุคคลที่มาคัดขวางถือว่าเป็นเทวบุตรมารเทวบุตรมารนะอันนี้เล่าเรื่องว่าคนที่มีสัมมาทิฏฐิเนี่ยส่วนมากก็คือจะชอบกินชอบตานเนี่ยอย่างชาวพุทธชาวล้านนาเขาในญาติโยมนะหุมกินหุมตานกันเป็นประจำเป็นวัฒนธรรมที่งดงามญาติโยมนะแล้วก็มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเป็นผลที่จะทำให้เราได้เกิดความดีงามเป็นมงคลชีวิตนะพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ได้ตรัสไว้เพราะว่าการฮื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับชาวโลกมนุษย์โลกเขาเนี่ยถ้าขาดการฮื้อแล้วนะขาดการให้แล้วนะมันจะอยู่บ่ได้เลยนะเริ่มต้นตั้งแต่จุดเริ่มต้นตั้งแต่หน่วยนิดน้อยคือสังคมในครอบครัวเนี่ยเริ่มตั้งแต่สามีภรรยาเนี่ยถ้า บอกคือบ่มีการฮื้อกันในญาติโยมเริ่มตั้งแต่ฮื้อความรักกันเนี่ยการฮื้อความรักก็เป็นการตามอย่างนึงนะแต่บ่ต้องได้เสี่ยงตังแต่ว่าเป็นความมอบสิ่งที่ความรู้สึกดีๆว่าเป็นความห่วงใยเป็นความปรารถนาดีเนี่ยสิ่งเหล่านี้แหละเป็นสิ่งที่พวกเราว่าตานนี่บ่ต้องเสี่ยงปัจจัยเสี่ยงสตางค์อย่างละนะแต่เป็นธรรมะที่หุ้มห่อทำให้คนสองคนระหว่างสามีภรรยาเนี่ยอยู่ด้วยกันอย่างยั่งยืนเนี่ยสามีภรรยาสามีให้ความฮักความรู้สึกที่ดีๆนะการสนับสนุนนะให้ความเป็นใหญ่ให้เครื่องแต่งกายแต่งตัวนะให้ความมั่นสัญญานะเหล่านี้เป็นความฮื้อทั้งนั้นที่ปัจจัยที่เป็นสามีนี่นะที่จะต้องฮื้อกับภรรยาจะมัดใจภรรยาให้อยู่ดีนะแล้วเมื่อเขาฮื้อไปแล้วก็มันก็ทำให้เกิดความสุขคนสองคนอยู่เป็นครอบครัวกันนะก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีทำให้คนที่ อยู่ในสมาชิกในครอบครัวนั้นนะอยู่กันมั่นคงมีแต่ดีต่างคนต่างฮื้อกันนะภรรยาก็ฮื้อความรักกับสามีนะบางครั้งสามีผิดพลาดพร่องก็ฮื้ออภัยนะต่างคนต่างฮื้ออภัยกันโอกาสกันบางครั้งมันก็ผิดพลาดพลั้งไปพร่องนะก็ฮื้ออภัยกันนะเป็นการฮื้อทั้งนั้นญาติโยมนะอยู่ด้วยกันฮื้อนะถ้าต่างคนต่างหันแก่ตัวบ่ฮื้อกันแล้วนะบ่ฮื้อความสุขบ่ฮื้ออภัยนะบ่ฮื้อการสนับสนุนบ่ฮื้อโอกาสกันนี่ยากนะในครอบครัวนั้นนี่ยากเอาประโยชน์ส่วนตัวนะหันแก่ตัวนี่บ่อยู่ยากเลยอยู่แล้วก็บ่มีความสุขก็อยู่ด้วยกันนะสามีภรรยาต่างคนต่างจินะพี่น้องจินะถ้ามีทีเหนียวนะหันแก่ความสุขประโยชน์ส่วนตัวนักแม้แต่เรื่องในมุ้งนอกมุ้งก็แล้วแต่โยมมันก็มีการฮื้อนะต่างคนต่างฮื้อกันนะถึงจะอยู่กันได้นะ
สามีภรรยาคู่สมาชิกในครอบครัวลูกพ่อแม่ก็คือความฮักกับลูกคือความคืออนาคตคือทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกเนี่ยลูกก็ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเป็นคนที่มีคุณค่าคุณภาพในสังคมเป็นลูกที่ดีที่พึงปรารถนากับพ่อแม่ลูกเมื่อได้รับการมอบจากพ่อแม่และมอบความสุขจากพ่อแม่แล้วก็ทำตอบแทนเป็นการกตัญญูกตเวทิตากต่างคือตอบแทนเป็นการทั้งนั้นนะพ่อแม่ก็มีความสุขใจเพราะว่าลูกได้เป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทิตาธรรมนะคือหูหน้าที่ปฏิบัติต่อพ่อต่อแม่นะการกระทำต่อพ่อต่อแม่เนี่ยก็เป็นการนะคือความสุขกับพ่อแม่คือความสบายอกสบายใจตรงกันข้ามถ้าพ่อแม่ท่านใดได้ลูกที่บอกมีรู้จักการเลยนะมีแต่จะเอาอย่างเดียวเนี่ยพ่อแม่ก็ลำบากนะอิดหนาละอาใจทีเดียวเพราะว่าลูกผมรู้จักการเป็นมิจฉาทิฐิอยากจะเอาอย่างเดียวแบมือเอาอย่างเดียวเนี่ยบอกคือกระปอกกับแม่นะเนี่ยแต่กำอูกำจ้าก็บอกรู้จักจะเอาอกเอาใจนะพ่อแม่นี่ก็เป็นเรื่องลำบากละนี่แค่เรื่องการอยู่กันเนี่ยก็เป็นเรื่องการญาติโยมนะแม้แต่สังคมในหมู่บ้านสังคมก็ต้องมีการศรัทธากับต่างวัดกับกับศรัทธาอย่างนี้นะก็เป็นการทั้งนั้นต่างคนต่างถ้อยที่อาศัยกันเนี่ยก็เป็นเรื่องการนะตาทั้งนั้นนะเป็นตาทั้งนั้นแต่ตานั้นมันแบ่งไว้เป็น4อย่างนะ4อย่างอย่างพ่องนะ1อามิสทานการอามิสคือสิ่งของคือสิ่งของการสิ่งของก็คือปัจจัย4คือสิ่งของที่มันจับต้องได้คือของกินคือเสื้อผ้าคือที่อยู่อาศัยคือเงินคือทองคือของต่างๆก็เป็นการทั้งนั้นเพราะว่าสิ่งที่จับต้องในหันได้เป็นรูปธรรมเนี่ยเป็นของอามิตรอามิตรก็เป็นการเชื่อมโยงความผูกพันสัมพันธ์ที่ดีกันคนแต่ก่อนนี้ที่เคยอู้มาแล้วว่าสมัยก่อนสังคมแต่ก่อนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยการสิ่งของของกินข้าวน้ำนี่พริกมีบ้านเหนือเกลือมีบ้านใต้พึ่งปลาใส่กันและกันมีแกงปลามีแกงน้ำแกงนี่ก็เอาไปสู่กันกินแบ่งกันกินเมื่อมันมีนักมีร้ายแบ่งกันกินเมื่อคนที่ได้รับการเอื้อเฟื้อการแล้วก็ตอบแทนเมื่อมีอย่างล้ำมีอย่างอร่อยก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันปั่นแจกกันกินแต่เดี๋ยวนี้ภาพนั้นก็หายากที่จะแบ่งกันกินห้องกันกินคนเดียวก่อนบ่เคยหันหน้ากันผ่านไปผ่านมาก็ยังห้องกินเข้ากันก็มีสังคมแต่ก่อนแต่สังคมเดี๋ยวนี้มันก็ยังว่านะมันเริ่มหายไปเรื่องเหล่านี้แต่ก็ยังมีที่ญาติเครือญาติใกล้ชิดกันก็ยังมีอยู่เนาะมีอย่างล้ำๆก็ปั่นกันกินเพราะว่ามันเป็นวัฒนธรรมแห่งการนั่นเองมันกินมันมดนะยิ่งก็ยิ่งได้กินเมินยิ่งกินเมินยิ่งกินเมินก็การสิ่งของเนี่ยมีเรื่องเล่าว่าเศรษฐีต้องการจะหาลูกสะใภ้ลูกสะใภ้ทดลองใจว่าลูกสะใภ้เนี่ยจะมีคุณสมบัติที่จะเป็นลูกสะใภ้ตัวเก่าหมกใดเกิดคัดแล้วมามีเหลือ4 คนคนแรกเป็นคนที่4เศรษฐีก็ถามคล้ายๆว่ามีเรื่องมีอย่างก็มีสิ่งที่จะสัมภาษณ์ต้องผ่านการสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์โดยเฉพาะพ่อผัวนี่จะสัมภาษณ์เองว่าจะเปิงใจใครที่จะเป็นลูกสะใภ้ตัวเก่าเป็นลูกยิงของตัวเก่าก็ได้ถามตั้งคำถามมาว่าได้ป่ามาเนี่ยจะได้กินถึงจะได้มื้นประมาณนั้นคนแรกก็ว่าเอาไปตาก
เอาไปตากแล้วก็จะกินเมินจะใจเวลาได้กินเมินเศรษฐีก็ถามคนที่สองก็ว่าเอาไปแจ้เกลือคล้ายๆเป็นเอาไปเป็นเป็นปลาร้าประมาณนั้นเนาะ คนที่สามเศรษฐีก็ถามคนที่สามก็ตอบว่าเอาไปว่าไปแปรรูปไปแปรรูปเป็นใส่ในภาชนะบางอย่างมันก็จะได้เงินประมาณนั้นทีนี้มาถามคนที่สี่ตอบต่างกันตอบว่าเอาไปเนี้ยจะได้ก็ได้เอาไปแจกเกลือเอาไปเป็นสรุปว่าเอาไปทำอาหารนั่นแหละแต่เอาไปแจกเนี่ยต้องมีเงื่อนไขเอาไปแจกคนที่เป็นญาติหูจักมาคุ้นกันหรือว่าจะญาติก็ตามเนี่ยแต่มันในมีนักเนี่ยเอาไปแจกแล้วจะได้กินมื้อโอกรรมตอบของเป็นหญิงคนที่สี่นี่ประทับใจถูกใจเศรษฐีโอ้คนนี้ละเปิงอกเปิงใจจะเป็นลูกยิงเฮาเป็นลูกสะพ้ายเฮาเพราะว่าเป็นคนที่มีจิตใจกว้างรู้จักเผื่อแผ่และตอบถูกใจว่าการได้อย่างมาต่างๆที่มันได้มีพอกินมันเหลือกินแล้วมันนักที่จะพอจะแบ่งปันกันเนี่ยเอาไปสู่คนอื่นกินแล้วมันจะได้เงินเมื่อเขานึกถึงว่าได้กินแกงปลาได้กินแกงไก่ได้กินนั้นกินนี่กับคนนั้นคนนี้เขาก็จะนึกถึงบุญคุณแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นมาให้เรามันบ่มีที่สิ้นสุดมันได้เมินมันกินมันได้ใจคนมันได้ใจคนการได้ใจคนนี่มันจะอยู่เมินอยู่เมินจนตับเต้าที่เขาตายละจากกันบุละมันตับมันกินใจกันมันได้ใจกันอันนี้เป็นลักษณะการให้มันมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันแม้แต่การให้สิ่งของอัน ประเภทที่สองก็คือการให้ความรู้วิทยาทานก็แปลการรู้เช่นครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาทความรู้วิชาการต่างๆให้กับลูกศิษย์ลูกหาก็เป็นการให้ลูกศิษย์ทั้งหลายที่ยังบ่รู้ที่เป็นคนที่โง่เขลาบางปัญญาอยู่ก็จะได้รับความรู้วิชาการจากครูบาอาจารย์ก็เป็นวิทยาทานเป็นวิทยาทานเป็นของวิทยาทานการให้ความรู้และการให้ต่อมาก็คือนี่คือสำคัญเนี่ยคือการให้อภัยทานอภัยทานนี้เป็นการให้ที่เป็นนามธรรมคือบ่มีการยุบกรรมสัมผัสได้แต่สัมผัสด้วยใจนี่แต่มันเป็นการให้ที่ลำบากที่ยากที่จะให้กันได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกเนี่ยจะทำปั๊บความรู้สึกเช่นเราเคยมีความทะเลาะวิวาทบาดหมางซึ่งกันและกันเป็นศัตรูกันจะมาให้อภัยกันนี่โอ้เรื่องยากเรื่องใหญ่ทีเดียวแต่ถ้าให้ใดเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆเลยและมีอานิสงส์สูงมากๆทีเดียวคือให้อภัยแปลว่าสิ่งที่บ่น่ากลัวแต่ถ้าเป็นภัยนี่แปลว่าสิ่งที่น่ากลัวการให้อภัยเนี่ยคือสิ่งที่บ่น่ากลัวแปลว่าไม่เนี่ยภัยแปลว่าสิ่งที่น่ากลัวเมื่อรวมตัวกันแล้วก็เป็นอภัยว่าให้สิ่งที่ไม่น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวคืออย่างก็คือกิเลสนั่นแหละเช่นเวลาเขาโคตรเนี่ยเนาะมันน่ากลัวนะเนี่ยมันน่ากลัวคนโคตรกันสามีภรรยาโคตรกันเนี่ย
ถ้าบอกโคตรนี่จะเป็นอภัยเลยนะจะเป็นสิ่งที่ไม่น่ากลัวถ้าโคตรกันเมื่อใดบอกให้อภัยกันนะบ่ยอมบอกเลิกลากันบอกเลิกแล้วต่อกันมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวเจอกันเมื่อใดก็ทะเลาะกันทุบตีสามีภรรยาทำร้ายสามีทำร้ายภรรยาทำร้ายลูกทำร้ายเต้าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะเมียก็กลัวผัวเพราะว่าเป็นบุคคลที่ขี้โคตรขี้มิ่งชอบทำร้ายทุบตีอย่างบ่ใจภรรยาอย่างบ่ใจคนอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยาซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวบางครั้งมีเรื่องมีราวมันเหมือนกับกระทบกระทั่งกันพ่องเหมือนลิ้นกับฟันมานะเหมือนลิ้นกับฟันถ้าเราบอกยกโทษอโหสิกรรมด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวครอบครัวก็จะทำให้คอนแคลนแตกแยกอย่าล้างกันไปที่สุดเพราะว่าบ่ฮือกันบ่ฮืออภัยกันบ่ฮือโอกาสบ่ฮือเวลาบ่ฮือปรับตัวกันเนี่ยสิ่งเหล่านี้นะเป็นเหตุทำให้น่ากลัวถ้าฮือยกคือเป็นอโหสิกรรมแล้วมันจะพิเศษมากๆดีมากๆนะครอบครัวใดก็ตามเนี่ยมันก็ย่อมมีทะเลาะเบาแวงกันป้องแม้แต่ตัวเฮาจริงๆก็ยังทำให้ตัวเฮาในอย่างว่าทำให้ตัวเฮาได้สมที่คิดกับอะไรเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาตินะธรรมชาตินะจะป่วยกล่าวไปย้ายถึงคนอื่นที่จะมาเปิงอกเปิงใจทำให้ดีทุกอย่างนะแม้แต่ตัวเฮาเองก็ยังมาทำให้ตัวเฮาได้ดีเลยเพราะว่า มันก็มีบางอารมณ์บางเหตุการณ์ที่ทำให้เฮานั้นผิดหวังกับตัวเฮาเองก็มีนะจะป่วยกล่าวไปย้ายถึงคนอื่นนะฉะนั้นต้องนึกถึงสภาพธรรมชาติส่วนนี้เราอยู่ด้วยกันสามีภรรยาอยู่ด้วยกันก็ย่อมมีกระทบกระทั่งกันพ่องพิษของกันพ่องนะมีวาทะมีการว่ากล่าวกันพ่องนะถ้านึกถึงธรรมชาติในส่วนนี้มันเป็นธรรมชาติบางสิ่งเกิดขึ้นได้นะแต่เราหูตันโดยสติมีสติควบคุมอยู่ก็จะทำให้บรรยากาศความที่เป็นสิ่งน่ากลัวที่กล่าวแล้วนะเป็นภัยนะเป็นภัยกับการที่สังคมจะอยู่กันม่วนอยู่กันแบบอยู่เย็นเป็นสุขนะมันก็จะเกิดขึ้นได้ยากถ้าเราบอกให้อภัยกันนะบอกให้อภัยดังนั้นการให้อภัยเป็นอภัยทานเนี่ยนะมันทำยากก็เจอกับภัยก็คนนั้นก็จะรู้เองว่ามันทำยากแต่บ่เกินวิสัยของเฮาเนาะถ้าเฮารู้เรียนรู้ว่าโทษของสิ่งที่บ่ให้อภัยแล้วมันจะเป็นโทษต่างๆตัวมานักหลายนะตัวมานักหลายมีนักโทษของมันที่เอาบ่ให้อภัยกันนะคือในที่สุดก็อยู่ด้วยกันบ่ได้เนาะอยู่ด้วยกันบ่ได้ถึงวันนี้มีปัญหาคนสังคมที่แบ่งพรรคแบ่งพวกแตกสามัคคีกันเนี่ยก็มีส่วนนี้แหละคือบ่ให้อภัยกันนะคนเราก็มีพิษภาคกันพ่องท่าคือถ้าหูธรรมชาติส่วนนี้เขาก็จะให้อภัยกันได้ง่ายนะยกโทษกันเนี่ยอภัยกันเนี่ยมีปัญหาต่างๆก็ด้วยกันหันหน้ามาปรึกษาหารือกันด้วยความตั้งเจตนาดีนะบ่ถือโทษโกรธเคืองกันเรื่องที่แล้วมาเป็นอดีตก็มันผ่านไปเงี้ยนะถือว่าเป็นบทเรียนที่สอนว่าจะบอกมีการมันผิดมันพลาดนี้เนี่ยก็ในถ้าเราเข้าใจในส่วนนี้ก็จะเป็นสิ่งที่จะอภัยกันได้ง่ายนะอภัยกันได้ง่ายก็มีอยู่หลายท่านที่เมื่อโกรธกันแล้วเมื่อผิดกันแล้วเนี่ยนะบอกให้อภัยกันนะคือบ่ยอมบ่เป็นก็เย็นบ่ได้เนาะยอมบ่เป็นเย็นบ่ได้ถ้าคนเราจะยอมกันคือถอยมาคนละก้าวช่วงที่มีความผิดกันอย่าไปประจันหน้ากันแต่ถ้าจะมาหาทางออกก็ต้องมาจับเข้าคุยกันนะมาอู้กันซึ่งหน้านะด้วยเหตุด้วยผลนะว่ามันเป็นจะได้อย่างจะได้เรามีวิธีแก้ไขจะได้ก็ปรึกษาหารือกันได้บ่ใจว่าหัน
หลังคือกันแล้วก็มาเล่าอันอย่างต่างๆหาเรื่องใส่ร้ายกันเนี่ยเอาดีเข้าตัวเอาชั่วเข้าคนอื่น มันเป็นลักษณะนั้นธรรมชาติของคนนะแต่ลักษณะนี้ก็ยากที่จะให้อภัยกันนะเป็นพรรคเป็นพวกเป็นแบ่งแยกกันนะแตกสามัคคีกันนะทำให้เป็นตุ๊กนะตุ๊กกับกู้ที่ทะเลาะวิวาทพอตุ๊กกับคนอื่นตัวนะคนรอบข้างลูกหลานอยู่บ้านเดียวกันครอบครัวเดียวกันก็จะทำให้บ่มีความสุขนะมีความวิตกกังวลมีความหวาดกลัวระแวงอย่างต่างๆตัวมานักหลายนะจะเป็นการสร้างตราบาปให้กับลูกหลานนะลูกหลานก็จะหาความสุขลำบากเมื่อสามีภรรยาพ่อแม่ทะเลาะวิวาทกันนะยิ่งคนที่เป็นญาติกันนะญาติกันโดยสายโลหิตนะพี่น้องทะเลาะวิวาทกันนะเครือญาติทะเลาะวิวาทกันเนี่ยตัดขาดจากความเป็นญาตินะบอกเผาพี่กันไงนี่มีก็เป็นเรื่องที่น่าสังเวชน่าสลดหัวใจเนาะความเป็นพี่เป็นน้องขาดอยู่แล้วนะโดยเอาเหตุบางอย่างมาเป็นเรื่องเป็นราวทำให้ทะเลาะเวาะแวงกันบ่เข้ากันบ่ได้นะเป็นสิ่งที่น่าเสียใจทีเดียวนะครับสังคมที่มีลักษณะนี้แต่ถึงกระนั้นเฮาก็ต้องมาหวนดูย้อนดูว่าสิ่งที่เราเหตุที่ทำให้เราผิดกันนะทะเลาะกันเนี่ยมันเปิงกับมันเปิงนะมันเป็นเหตุที่สำคัญนักขนาดนั้นกะที่เราจะมาทะเลาะกันเนี่ยมันสำคัญนักกะเนี่ยเอาจะมองลักษณะนี้ถ้ามองในหันปัญหาเหตุแล้วก็เราที่แก้ที่เหตุนะเหตุที่ทำให้ปรับที่เหตุนะที่เหตุทำให้เขาทะเลาะกันผิดกันอย่างต่างๆเนี่ยมาแก้ที่เนี่ยนะถ้าเป็นตัดที่เฮาก็แก้ที่เฮาเนี่ยนะแก้ที่เฮาเมื่อแก้กันแล้วมันก็ปัญหามันก็จะเย็นลงสงบลงเรียบร้อยด้วยดีนะอโหสิกรรมเหมือนกันการอโหสิกรรมก็คืออภัยนะอโหสิกรรมแปลว่าการกรรมที่ยุติแล้วนะบ่มีเวรมีกรรมต่อกันแล้วนะบ่มีเวรมีกรรมต่อกันจะได้อู้เรื่องการจองเว้นจองกรรมกันนะในเรื่องของการที่จะตานสลักนี่แหละแต่นี่อู้เรื่องการตานมีกี่อย่างศรัทธาญาติโยมฟังก่อนว่าตามลักษณะการตานเนี่ยตามที่ในเรื่องของรูปของลักษณะตานสิ่งของเนี่ยตานมันเป็นรูปธรรมเนาะตานสิ่งที่เป็นนามธรรมเนี่ยก็มีการตานความรู้นะตานความรู้ห้องวิทยาทานตานสิ่งที่บ่น่ากลัวห้องว่าอภัยทานและอันที่สี่ห้องว่าธรรมทานการให้ธรรมะเป็นทานที่ว่าการชนะการให้ทั้งหมดทั้งปวงการให้บรรดาการให้ทั้งหลายเนี่ยนะการให้ตานทำเป็นตานเนี่ยนะธรรมะคือสิ่งที่ถูกต้องที่รวมไปถึงความรู้นะเป็นธรรมะที่เป็นการให้ตานว่าต้องเสี่ยงสตางค์แต่มันได้อานิสงส์มันสู้มันชนะกับการตานทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยอย่างพระสงฆ์องค์เจ้าพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ที่เป็นนำธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้ามาบอกศรัทธาญาติโยมมาเทศนามาแสดงให้ศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันนะก็ถือว่าเป็นการให้ทานนะธรรมทานนะเป็นธรรมทานการทำการให้ธรรมะเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่โดยเฉพาะคนที่ฟังแล้วเกิดความเข้าใจเป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ยจะได้บุญได้กุศลอย่างอาตมาภาพก็ยึดหลักในส่วนคำสอนที่พระเจ้าสอนฮื้อตานนะวันนี้อาตมาก็ได้ฮื้อตานเป็นเอาธรรมมาตานนะศรัทธาก็รับธรรมะมงคลศรัทธาเคยไปบูชาวัตถุมงคลนะอันนั้นต้องไปเสี่ยงสตางค์ต้องไปบูชาบางรุ่นบางองค์บางนั้นเนี่ยก็เป็นหมื่นเป็นแสนก็มีเนี่ยอันนี้ศรัทธาบ่ต้องเสี่ยงสตางค์แต่ศรัทธาเอา
เอาโสตประสาทคือหูฟังแล้วก็จะได้ทำได้ธรรมะจากครูบาอาจารย์จากอาตมาภาพที่ได้ฟังว่าการฮือตานมีอีเนอร์ศรัทธาก็จำได้ก็มีวิธีการทำโดยบ่ต้องเสี่ยงสตังค์โดยบ่ต้องเสี่ยงสตังค์ก็ได้โดยเฉพาะ3 วิธีสุดท้ายวิทยาทานอภัยทานและธรรมทาน3 อย่างเนี้ยคือโดยที่บ่ต้องเสี่ยงสตังค์คือกันทุกวันยิ่งดีญาติโยมสามีภรรยาฮือกันฮืออภัยกันฮือความรู้กันและฮือสิ่งที่ถูกต้องที่เรียกว่าธรรมะเข้าใจถูกต้องคือความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยคือธรรมะเป็นสัมมาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิการฮือแบบนี้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลบ่ต้องเสี่ยงสตางค์ก็ได้แต่ก็ต้องบำเพ็ญทั้ง2 อย่างในรูปในส่วนของรูปธรรมและนามธรรมถ้าอามิสทานก็มีผลก็มีเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะต้องฮือพร้อมๆกันแต่การฮือสิ่งที่บ่เสี่ยงสตางค์นี่อย่างมาแล้วก็สามารถทำได้ถึงวันอย่างศรัทธาก็นำไปใช้กับชีวิตได้ทุกวันทีเดียวอย่างเวลาเขาโกรธภัยเขาโกรธภัยเขาก็ยกโทษอภัยบอกโกรธละเพราะว่าความโกรธมันเป็นอันตรายต่อสุขภาพใจสุขภาพกายเขาก็ให้อภัยกับคนนั้นเขาก็กล่าวคำแผ่เมตตาสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เนี่ยที่ครูบาอาจารย์เพิ่นได้นำกล่าวคำแผ่เมตตาอย่างตั้งล้านนาเขาก็มีบทสวดแผ่เมตตาอย่างกินจิเนี่ยมือนะอย่างกิจจิกุศลังกัมมังอีตังตานะกัมมังนี่นะเป็นคำที่แผ่เมตตาให้กับคนที่เป็นเพื่อนร่วมเกิดเจ็บที่ตายกับทุกคนนะบ่เลือกชนชั้นวรรณะบ่เลือกศาสนาบ่เลือกใครก็ตามนะที่เกิดมามีลมหายใจทุกคนเนี่ยเขาแผ่สามารถที่จะให้อภัยกับคนนั้นได้นะยิ่งคนที่ทำให้เขาโกรธเนี่ยเขาก็ต้องมองมุมกับว่าคนนั้นน่ะเป็นบุคคลที่น่าสงสารนะหรือว่าเขาเองเนี่ยเป็นบุคคลที่น่าสงสารถ้าเขาโกรธเองนะถ้าคนที่โกรธเขาเนี่ยเขาจึงสงสารคนที่โกรธเขาเพราะว่าความโกรธเนี่ยถูกครอบงำจิตของบุคคลนั้นนะบุคคลนั้นขาดความเป็นอิสระจิตใจขาดความเป็นอิสระบางครั้งนี่มันมืดคิดบอกออกบอกว่าถูกเนี่ยได้แต่โกรธเอาเวลานั้นมาโกรธเฮาอย่างเดียวเนี่ยเฮาจงสงสารคนที่โกรธเฮาเนี่ยคนที่โกรธเฮาเป็นลักษณะนี้ในหลักพุทธศาสนาเนี่ยสอนเรื่องเมตตาต่างๆนี่สุดยอดและญาติโยมเนี่ยเป็นอัปปมัญญาคือแผ่บ่มีขอบเขตเลยนะบ่มีขอบเขตคือแผ่ให้ทุกคนบอกว่าคนนั้นจะเป็นไผนับถือศาสนาใดก็แล้วแต่เนี่ยบอกให้เบียดเบียนกันให้เป็นสุขอย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยเป็นสุขอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยเป็นบทที่แผ่ฝึกจิตฝึกใจเฮานะคือจิตใจเฮาเข้าสู่บทความนี้ได้อย่างจริงจังมันใจก็สักว่าบ่ได้สักว่าเปล่งคำว่าจ่าบ่ได้แต่ว่าใจมันยังโกรธแค้นอยู่กับโกรธแค้นอยู่ก็ยังหมดถึงจุดประสงค์ของการแผ่เมตตาด้วยถ้าเราจะแผ่เมตตาด้วยการเข้าถึงจริงๆต้องเอาใจมันเข้าถึงต้องความรู้สึกของเขาเนี่ยรู้สึกของเราว่าสิ่งที่เรามีไผ่มาโคดหรือว่าเขาโคดไผ่ไผ่มาโคดเขาโคดไผ่เนี่ยเราต้องแผ่เมตตาให้มันหายความรู้สึกที่โคดเนี่ยหายไปแสดงว่าเราได้ผลละเราบอกจองเวรจองกรรมกันเพราะว่ามันเป็นมันบ่มีที่สิ้นสุดมันบ่มีที่สิ้นสุดถ้าจะสิ้นสุดเราต้องเอาโหสิกรรมอภัยให้กันอภัยให้กัน
ญาติโยมคงจะมีประสบการณ์หลายคนบางครั้งมันบ่ถูกอกถูกใจเฮาโคตรเนี่ยเนาะเนี่ยจะได้ที่จะทำให้หายโคตรเนี่ยพุทธเจ้าก็แผ่เมตตามีความรักกันเนี่ยแผ่เมตตาบ่อยๆด้วยจิตใจที่มีความเมตตาจริงๆเนี่ยมันจะได้ผลประโยชน์กับตัวเฮาเลยนะตัวเฮาก็จะสบายจิตสบายใจบ่วิตกกังวลนะทำให้เฮานั้นอยู่สบายจิตสบายใจจุ่มเย็นใจนะบ่เป็นทุกข์กับเรื่องที่จะมีภัยมาโคตรเฮาหรือว่าเฮาจะไปโคตรภัยนะอยู่แบบสบายเป็นอิสระจากความโคตรจากความโคตรด้วยเฮาทำสิ่งที่พุทธเจ้าได้สอนไว้นะอภัยทานนะและก็คือสิ่งที่คนที่เขากำลังโคตรเขาเข้าใจถูกต้องนะเป็นธรรมทานไปตัวนะเป็นธรรมทานไปอันนี้เรื่องทานนะเรื่องทานเพื่อนว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าคนที่คือสิ่งที่ประเสริฐย่อมได้สิ่งที่ประเสริฐสิ่งเลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศเช่นเดียวกันนะสิ่งที่คนนั่นนะมันจะเป็นผลย้อนมาถึงเฮานะโดยที่เฮาบ่ต้องเรียกร้องให้มันมาหานะมันก็มาโดยธรรมชาตินะโดยธรรมชาติที่เฮาได้ทำไปแล้วนะเช่นเฮาได้กับอย่างกับไผเนี่ยมันก็มาเองมันบ่ต้องไปเรียกร้องนะมันบ่ต้องไปเรียกร้องมันมาโดยคล้ายๆเป็นความอัศจรรย์เป็นปาฏิหาริย์นะแต่ปัจจัยเป็นปาฏิหาริย์มันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะโดยเฉพาะการฮือกันนี่นะโดยเฉพาะการฮืออภัยเนี่ยมันเป็นผลดีมากๆทีเดียวญาติโยมเนี่ยดีมากๆนะดีมากๆอาตมาก็ทดลองครับโจทย์ตัวเก่าอาตมาเนี่ยบางครั้งนะคนจะโขดอาตมาอันว่าจะโขดเขาเนี่ยนะ เพราะว่าก็ยังพระที่เป็นสมมุติที่สงอยู่เนี่ยนะก็ยังมีอารมณ์บางครั้งอารมณ์นอกจากเป็นพระอริยะมีโสดาบันเป็นต้นเนาะโสดาบันก็ยังมีโขดน้อยอยู่ ญาติโยมยังมีอยู่แต่ยังไม่หายขาดเลยแต่ยังเบาบางมากๆเลยนะเบาบางมากๆความโกรธความโลภความหลงเนี่ยยังเบามากๆแต่ขั้นสกทาคามีนะคาเป็นเวลามันหายไปแล้วนะมันมีละนะ ฉะนั้นการกันเนี่ยเป็นผลประโยชน์มากๆนะด้วยการที่เรานำหลักธรรมคำสอนเรื่องการเนี่ยทานันจะทานะเนี่ยเป็นมงคลชีวิตญาติโยมเนี่ยเราอยากจะมีความสุขกับปฏิบัติเอาเองเนี่ยถ้าญาติโยมได้ทานเนี่ยได้ทำบุญเนี่ยก็ทานทั้งเป็นในส่วนรูปมาทำและนามมาทำเนี่ยอย่างที่กล่าวมาแล้วอย่างศรัทธาญาติโยมบางคนเนี่ยมันกินมันทานเนี่ยมันกินมันทานก็มีให้หันนักหลายนะโดยเอา ยึดหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะทางชาวล้านนาภาคเหนือของเราเนี่ยหุมกินหุมทานกันญาติโยมเนาะหุมกินหุมทานบอกว่าจะเป็นเทศกาลนั้นอันนี้ก็ทานกันดีมันมากๆทีเดียวซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาน่ายกย่องสรรเสริญเกี่ยวกับเรื่องการกินการทานที่ศรัทธาญาติโยมได้ประพฤติปฏิบัติกันมาด้วยดีโดยตลอดนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนายินดีเป็นอย่างยิ่งเนี่ยก็มี การฮือทานนะการฮือทานเนี่ยเป็นมงคลชีวิตอย่างที่พระเจ้าได้ตรัสไว้นะมงคลชีวิตคือสิ่งที่จะนำไปสู่ความสุขความเจริญนะสู่ความสุขความเจริญซึ่งชาวล้านนาของเราหรือว่าทั่วประเทศเนาะประเทศไทยของที่นับถือพุทธศาสนาก็ได้ยึดเอาหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์มาใช้เป็นประโยชน์กับในการดำเนินชีวิตในการดำเนินชีวิตขอสมาภัยซึ่งการกินการทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวพุทธทั้งหลายนะโดยเฉพาะทางชาวล้านนาของเราเนี่ยเป็นผู้ที่รักษาไว้อย่างดีงามนะโดยเฉพาะเรื่องการทานการกินการทานเกี่ยวกับงานในช่วงเทศกาลบอกว่าจะเข้าพรรษาออกพรรษาปีใหม่ก็แล้วแต่ญาติโยมก็จะทำกันเป็นประจำซึ่งเป็นสิ่งที่เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีเกิดขึ้นกับศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะบุคคลที่หุงกินหุงทานในประวัติพุทธศาสนาก็ศรัทธาญาติโยมจำได้ดีก็คือนางวิสาขานางวิสาขานี่เป็นบุคคลต้นแบบเป็นนางเป็นมหาวาสิกาต้นแบบที่หุงกินหุงทานโดยเฉพาะเรื่องการทานนี่นางได้ทานจนนางนี่มีมีปิติในการทานในช่วงที่ทำการฉลองบุพารามนางได้แต่งอันนั้นแต่งนี่เสร็จแล้วเนาะโดยเฉพาะแปลงวัดถวายไว้ในพุทธศาสนาบุพารามนี่เป็นวัดที่นางวิสาขาได้แปลงวัดแปลงวาด้วยการเปิ่นว่าเอาอย่างเครื่องประดับชื่อว่ามหาลัดดาเนาะมหาลัดดาเอาไปขายมหาลัดดานี่เป็นเครื่องประดับที่น้อยคนที่จะมีสัก2-3 คนนี่ก็ที่สามารถที่จะใส่เครื่องประดับนี้ได้เพราะว่ามันนักแล้วก็มันมีก้างนักหลายก้านักหลายต้อง9 โกฏกับ100,000กหาปณะก่อนนะก็มหาลัดดาประดับเนี่ยนะวันหนึ่งนางไปวัดไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปสนทนาธรรมไปฟังเทศน์ฟังธรรมพอดีคนใจลืมคือก่อนที่จะเข้าวัดก่อนที่จะเข้าไปในวัดนี่นางก็จะถอดมหาลัดดาถอดชุดออกแล้วนางคนใช้ดูแลรับไว้รับแล้วก็เก็บไว้ก่อนพอดีนางคนใจนี้ลืมช่วงที่นางวิสาขาปีกบ้านมาวัดเกือบถึงวันแล้วเกือบถึงวันแล้วนางวิสาขาเนี่ยเป็นบุคคลที่มาแล้วบ่มีมือเปล่าไปวัดไปวัดเนี่ยมีของติดไม้ติดมือไปตลอดยามเจ้าก็เอาของเคี้ยวของฉันติดไม้ติดมือไปตัวเมื่อวานยามตอนเย็นก็มีน้ำปานะมีอย่างติดไม้ติดมือจนพระภิกษุนี่จำได้ว่ามีหญิงคนนี้ถ้ามาแล้วต้องได้กินต้องอิ่ม ต้องได้ฉันแน่นอนประมาณนั้นเลยเป็นบุคคลที่ว่าเป็นผู้ไม่เคยมีมือเปล่าไปแล้วคือมีของติดไม้ติดมือไปติดไม้ติดมือไปนางวิสาขาที่เล่าเรื่องนางวิสาขาเป็นบุคคลต้นแบบในการทานก็คือในนั้นนางเคยทานสลากจะอู้เรื่องสลากอะไรนั่นนางเคยทานสลากกระพัดตั้งปณิธานไว้ตั้งแต่ในสมัยใดแล้วสมัยก่อนนางที่จะมา เป็นนางวิสาขาเนี่ยนะในสมัยพุทธกาลนี้นางก็ได้ทำที่ตั้งใจไว้ครบบริบูรณ์บอกว่าจะทานเกี่ยวกับเรื่องโภชนาหารเภสัชอย่างต่างๆหลายๆอย่าง
5-6 อย่างที่เดียวที่นางตั้งใจไว้นะตั้งใจไว้ที่จะตานโดยเฉพาะเรื่องการตานที่ตานวัดเนาะแปลงวัดแล้วก็ตานแล้วก็มาจะร้องนี่นะดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจจนคนอื่นจนภิกษุว่านางนี้มีกลจริตเหตุการณ์นะว่าคนเดียวจมคนเดียวจริงๆนางได้หวนระลึกถึงว่าเอาในสมัยนึงเคยตั้งใจไว้ว่าจะทำนี่ก็สำเร็จแล้วนะแต่เขาคนอื่นมาเข้าใจว่านางมีกลจริตนะว่าเป็นบ้าอย่างแล้วก็ประมาณนั้นนะเดินแบบวัดบุพารามนะตั้งฟ้อนตัวตั้งจมโดยคนเดียวประมาณนั้นนะเขาคิดว่าแกจมยิ่งกว่าจมก็คือมันมีปีติเกิดขึ้นนะในการตานคนที่ตานทั้งนักหลายๆเนี่ยมันมีปีตินะขนลุกขนชันปีติมันอิ่มอกอิ่มใจบอกกินข้าวกินน้ำก็ได้มันอิ่มแล้วอิ่มด้วยการตานเนี่ยนะผมกินตานจนขนาดนั้นนะนางวิสาขานะเป็นบุคคลต้นแบบบุคคลแบบอย่างของชาวพุทธทีเดียวนะแล้วก็มีการตานสลักที่ว่าเนี่ยมีการตานสลักกระพัดนี่ครับตัวเจ้าได้จับฉลากกันนะจับฉลากกันซึ่งนางนั้นก็บอกเป็นบุคคลต้นแบบหนึ่งคนนึงนางวิสาขานี่เป็นบุคคลต้นแบบในการตานหลายอย่างเช่นตานกฐินกาตานผ้าอาบน้ำฝนกันพวกนี้นะเกือบหมดญาติโยมนะบรรดาการตานทั้งหลายเนี่ยนะนางวิสาขาจะเป็นบุคคลต้นแบบบุคคลเริ่มต้นนะในการตานมันก็เป็นแบบอย่างของชาวพุทธนะเป็นมหาวาสิกาหลายๆคนทีเดียวที่เอาแบบอย่างของนางวิสาขามาปฏิบัติอย่างศรัทธาญาติโยมกำลังฟังเทศน์ฟังธรรมกันอยู่นี่ก็เป็นนางวิสาขาหลายผู้หลายท่านนะเกือบทุกท่านละนะที่กินตาอย่างนางวิสาขานะยาม ไปวัดนี่บอกเคยมีมือเปล่าไปนะติดไม้ติดมือไปก็วันนั้นนะจนบางวันที่จะบอกไปก็คือบ่มีอย่างติดมือละที่จะบอกไปนะวันไหนที่บ่มีเนี่ยวันนี้บ่มีอาหารบ่ได้เตรียมมาตันนะแต่งได้ขอเข้าของมาตันกับบ่ไปละนะเดี๋ยวตัวเจ้าจะพอมือพอประมาณนั้นนะจะอายเมื่อใดบ่มีเข้าของไปวัดน่ะจะอายนะมีลักษณะนั้นนางวิสาขานะนางวิสาขาฉะนั้นก็เป็นบุคคลแบบอย่างที่จะตานทีนี้เรื่องตานสลากเนาะสลากพัดเนี่ยสลากพัดก็เป็นการตานสลากตามลักในธรรมวินัยในทางพุทธศาสนาเช่นเดียวกันมีคำว่าสลากพัดตังในเล่มที่7เนาะจุลวรรคเนี่ยนะเกี่ยวกับเรื่องการพัดทั้งหลายมันมีสลากพัดเนี่ยมันมีหลายๆพัดนะพัดนั้นพัดนี้เนี่ยเขาว่าพัดก็คืออาหารนั่นแหละคืออาหารการฉันครบฉันของภิกษุสามเณรเนี่ยสลากมันมีคำว่าสลากด้วยนะก็มีสลากกับพัดในพัดทั้งหลายนั้นในวินัยซึ่งก็มีหลักมีฐานในวินัยเล่มที่7ศรัทธาญาติโยมอยากจะไปสืบเรื่องเกี่ยวกับสลากพัดก็ไปดูได้นะเปิดพระไตรปิฎกได้นะซึ่งก็มีหลักมีฐานในเกิดขึ้นในหลักฐานของมีหลักฐานในพระพุทธศาสนาซึ่งศรัทธาญาติโยมอยากจะรู้รายละเอียดต่างๆก็ไปดูได้นะแต่วันนี้นำเอาคำว่าสลากพัดมาศรัทธาเพราะว่ามันเกี่ยวโยงกับเรื่องการกินการตานต่างพื้นต่างชาวล้านนาของเฮาโดยเฉพาะทางภาคเหนือศรัทธาญาติโยมก็กินตานกันโดยเฉพาะช่วงใกล้จะถึงตั้งแต่เดือนรู้สึกว่าเดือน12เดือน12เหนือเดือน10ใต้เนาะก็จะมีการตานใหญ่หลังจากนั้นก็จะมีการตานสลากพัดตานต้นเงินตานออกพรรษาไปแล้วกับตานกฐินเนี่ยเป็นต้นนะซึ่งก็มีการตานหลายอย่างหลายอันแต่หนึ่งในนั้นก็คือการตานสลากการตานสลากนี้ก็เป็นประเพณียึดถือคติทางพุทธศาสนาอย่างที่กล่าวแล้วนะซึ่งมันมีเรื่องเล่า
นะเรื่องเล่าบุคคลที่เป็นคนที่ตามสลากนะเป็นปฐมก็คือนางยักษินีนางยักษินีเรื่องนางยักษินีที่มาในธรรมบทในพระไตรปิฎกซึ่งนางยักษินีนี้มีเรื่องเล่าซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าที่พระพุทธเจ้าปรารภถึงนางยักษินีว่าการเรื่องเกี่ยวกับเวรระงับด้วยการไม่จองเวรเวรยอมระงับด้วยการไม่จองเวรซึ่งเป็นการจองเวรการก่อกรรมทำเข็นกันระหว่างคนสองคนเนี่ยผูกอาฆาตพยาบาทกันหลายภพหลายชาตินะในที่ชาติที่สุดก็คือเป็นนางยักษินีมีเรื่องเล่าว่ามีตระกูลหนึ่งซึ่งเป็นตระกูลที่เป็นเศรษฐีมีลูกบ่าวคนหนึ่งลูกบ่าวก็ยังบ่เป็นหนุ่มเท่าพอดีพ่อนี่ได้เสียชีวิตไปเหลือกับแม่ได้ดูแลลูกพอดีดูแลไปจนเป็นหนุ่มใหญ่มาพอที่จะมีครอบครัวมีคู่ครองแม่ก็เลยพูดกับลูกบ่าวลูกเอ้ยแม่ก็เอ็นดูสงสารลูกเนี่ยการคนเดียวนะอยากให้ได้แม่ยิงมาเป็นลูกสะใภ้นะลูกจะว่าจะได้นะทีแรกนี้ลูกบ่าวก็บ่หันตัวละว่าก็ปฏิเสธแม่ว่าแม่จะไปว่าจะอั้นนะผมก็ถึงอยู่คนเดียวกับบ่มีกู้มีอย่างกับบ่มีปัญหาแล้วผมก็จะเลี้ยงดูแม่นะบ่ต้องห่วงรักมานั้นแต่แม่ก็ด้วยความปรารถนาดีต่อลูกนะอยากจะให้ลูกมีครอบมีครัวมีกู้นะมันจะง่อมจะเงาแล้วอย่างที่สำคัญก็คือจะได้สืบทอดนะตระวงตระกูลนะดูแลทรัพย์สินเงินทองต่อจากลูกความเป็นห่วงเป็นใยของพ่อแม่ของแม่โดยเฉพาะแม่เนาะก็มีความเป็นห่วงเป็นใยกับลูกบ่าวก็เลยอู้บ่อยๆย้ำบ่อยๆลูกก็เลยว่าแม่นี่คงจะบ่ยอมท่านเขาก็เลยเสนอเงื่อนไขแม่ถ้าแม่เคยได้ลูกสะใภ้ลูกยิงกับผมจะจัดการเนี่ยแต่ว่ามีเงื่อนไขผมจะไปเซาะคนเดียวเนอะนะไปเซาะคนเดียวประมาณนั้นนะอ้ายนี่ก็เลยไปเสาะหาคนเดียวนะเพื่อจะตัวใจแม่มันตามความมุ่งหมายความประสงค์ของแม่ก็ได้ลูกสะใภ้อ้ายนี่ก็ไปเสาะหาเปิ้งอกเปิ้งใจละนะก็นำมาให้แม่ดูแม่ก็เปิ้งอกเปิ้งใจโอ้ดีแล้วลูกนะต่อไปจะได้มีผู้ปรึกษาหารือนะยามมีตกมีปัญหาก็ได้ปรึกษาหารือกันจะได้เป็นครอบเป็นครัวแม่ก็จะได้อุ้มหลานเนี่ยก็อู้กับลูกกำลังใจลูกแต่บังเอิญมีหญิงที่อายนี่หามานี่เป็นหมันบ่มีลูกบ่สามารถมีลูกได้กันนี้อยู่กันสักปี2 ปีก็เกิดความสงสัยแม่ แม่ป่วยนะสงสัยก็ถามว่าสู่บ่นอนตัวกันก้าประมาณนั้นบ่นอนตัวกันก้า เป็นได้บ่มีลูกมีหลานให้แม่จ้ะก็เลยทราบความจริงว่าโอ้เป็นมันแล้วเนี่ยแม่ก็เลยว่าโอ้เขาท่าละลูกสะใภ้เป็นมันเนี่ยนะวงตระกูลจะขาดศูนย์นะจะบ่มีคนสืบทอดวงตระกูลแล้วก็เลยมาอู้กับลูกบ่าวไอ้นะเมียอ้ายมันเป็นมันมันจะบ่มีลูกเนี่ยมันจริงแย่ได้นะวงตระกูลเขาจะมันเป็นอย่างละแม่นะเขาก็อยู่กันไม่เหี้ยกันนะบ่ได้ลูกแม่จะไปซ้อหาใหม่เนี่ยเมื่อปรึกษาหารือกันในยิงนั้นก็ได้ยินคำปรึกษาหารือนะลูกสะใภ้เนี่ยที่เป็นมันได้ยินสามีกับพ่อกับแม่เมียปรึกษาหารือกันก็เลยไปเสนอตัวว่า
แม่ฉันรู้ว่าแม่ปรึกษาหารืออย่างกับอ้ายนะฉันจะอาสาเองจะไปซ่อหาเมียมาคืออ้ายคนใหม่นะมาเมียคนใหม่คืออ้ายนะไปซ่อเองตั้งนี้ก็เลยยอมคงจะดีเพราะว่าเขาไปซ่อเองคงจะเปิงอกเปิงใจกันจะอยู่กันได้แบบบททะเลาะวิวาทกันประมาณนั้นก็เลยไปซ่อเองนางยิงงานนี่ไปซ่อเมียมือผัว เมียน้อยเมียหลวงบ่มีโอกาสมีลูกแล้วเป็นมันนะเป็นยิงมันก็ไปซ่อหลายๆบ้านนะไปเปิงอกเปิงใจคนนี้ก็เลยนำมาให้สามีดูสามีกับเปิงอกเปิงใจเช่นเดียวกันที่แรกสามีก็ห้ามอยู่นะว่าเกรงใจในภรรยาเช่นเดียวกันว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้จะทะเลาะวิวาทกันนะก็ฮักเมียหลวงอยู่นะแต่ว่าด้วยความบีบคั้นของแม่ก็ดีนะหรือของเมียหลวงเนี่ยนะอยากจะให้มันแล้วใจแม่นั่นแหละนะก็เลยไปซ่อจำเป็นต้องซ่อหามาก็อยู่ด้วยกันครั้งแรกก็อยู่ด้วยกันดีแล้วนะแต่ความวิตกกังวลว่าความฮักมันจะจืดจางกันจะหันความสำคัญของเราน้อยไปอย่างนั้นเมียหลวงเริ่มคิดนักแล้วนะวิตกกังวลปกติคนมันก็ย่อมมีปัญหาเนาะมันมีสองแล้วหนึ่งหญิงสองชายหนึ่งชายสองหญิงนะหนึ่งชายสองหญิง เมียน้อยเมียหลวงอยู่ด้วยกันนะเมียหลวงนี่เป็นมันเมียน้อยก็เป็นมีหญิงปกติบ่เป็นมันนางแม่หนึ่งหญิงที่เป็นเมียหลวงนี่ก็คืดนอนกินบ่ได้นอนบ่หลับละเนี่ยจะได้นอนนะเพื่อถ้าเขามีลูกมีเต้าแล้วเขาจะหันความสำคัญน้อยลงในที่สุดเขาก็เป็นหมาหัวเน่าประมาณนั้นนะก็เลยคิดนักก็เลยหาวิธีต้องไปบอกเมียน้อยว่าเมื่อใดมีตั้งครรภ์เนี่ยบอกเขากับเมื่อเขาจะเสาะยามาบำรุงครรภ์ให้คล้ายๆแก่งว่ามีความปรารถนาดีอยากสร้างความรู้สึกที่ดีนี่เกิดขึ้นกับเมียน้อยเมียน้อยก็ตายใจว่ามีหญิงคนนี้ดีเนาะเป็นห่วงเป็นใยเขาเวลาเขาจะมีคันมีลูกก็ยังเป็นห่วงเป็นใยก็เลยเวลาที่มีคันเมียน้อยก็มาบอกเมียหลวงพี่ฉันตั้งคันตั้งท้องแล้วเด้อนางเมียหลวงก็ได้ปรุงยาที่ทำให้แท้งนะยาโดยที่นางเมียน้อยบอกรู้เรื่อง ก็กินยาบำรุงคันเข้าใจว่าเป็นยาบำรุงคันลูกก็เลยแท้งนะลูกแท้งก็ครั้งแรกยังบอก เอ๊ะใจแล้วเพราะว่ามันคงจะเป็นเรื่องมันเป็นธรรมชาติบางคนก็อาจจะแท้งได้ง่ายก็ประมาณนั้นมีคนรอบข้างใกล้ชิดคนที่เป็นญาติก็บอกค้างแข็งใจว่ามันเป็นเรื่องของ อุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของยังบอกบ่สนใจก็บ่ติดใจว่ามันลูกมันแท้งครั้งที่สองนางตั้งครรภ์ก็บอกเมียหลวงก็คือยาบำรุงครรภ์ยาฆ่าลูกนี่แหละ ยาทำให้แท้งนั่นนะลูกก็แท้งไปเห็นมาเอ๊ะใจครั้งที่สองคนหญิงสหายเมียน้อยนะมาถามข่าวเป็นจะได้พ่องยังบ่มีลูกกันเด้อกะยังบ่มีหลานเด้อกะประมาณนั้นมาถามข่าวสารทุกข์สุขดิบเนาะเมียน้อยก็บอกกับเพื่อนว่าลูกเขาแท้งครั้งก่อนนั่นนะครั้งที่สองนี่ก็แท้งละหัวใจธรรมดาคงหยุดผิดปกติแล้วล่ะนะเขาว่าผิดปกติแล้วนะมันบอกน่าจะแท้ง2 ครั้งนะคงจะมีเรื่องอย่างต่างเดี๋ยวถามรายละเอียดต่างๆก็คงได้นางที่เป็นสหายเป็นเพื่อนของเมียน้อยนะก็รู้ได้ทันทีว่าโอ้นางเจอปัญหาใหญ่แล้วมีศัตรูใหญ่ที่เกิดขึ้นก็คือเมียหลวงนั่นแหละ
เอายาให้กินยานี่นะเป็นยาทำแท้งไม่ใช่ยาบำรุงคันนะนี่ก็โอ้เมียน้อยได้ฟังสหายหรือว่าเพื่อนนางเมียน้อยก็นั่งใจขึ้นทันทีโอ้คงจะแม่นละนะเกิดความหวาดระแวงเกิดความกลัวแล้วคำนี้นะครั้งที่3นี่บอกเมียหลวงกลัวเมียหลวงจะเอายาผสมยากว่าจะเมียหลวงก็จะหู้มันกับหลายเดือนแล้วมันป่องขึ้นมาถึงจะหู้เนาะท้องมันใหญ่ขึ้นเป็นได้บอกเขานี่เป็นได้บอกเขาเป็นบอกจะได้ไงปีนเอายาทำเขาแท้งเขาไปบอกนี่ยังนี่โคกันแล้วกันนี่เมื่อนางเมียหลวงผิดหวังก็เลยเอายาผสมลักใส่ในอาหารบางอย่างพ่องเนาะยังกินนั่นก็เมียน้อยบ่ยอมกินหรอกลักใส่ในอาหารพอดีเด็กมันใหญ่มัน เป็นตัวเป็นนั่นแล้วเนาะถูกยาทำแท้งก็ทำให้ลูกในท้องนั้นเสียชีวิตเสียชีวิตที่นี่เมื่อลูกในท้องเสียชีวิตมันก็มีปฏิกิริยากับคนที่เป็นแม่เนาะมันก็ตายท้องกลมเลยนะลูกก็ตายแม่ก็ตายก่อนที่จะตายได้อาฆาตไว้นะอาฆาตไว้ว่าจากหน้านะคือได้อ้วนครั้งแรกมันก็ฆ่าลูกเขานะครั้งที่2ก็ฆ่าลูกเขาครั้งที่3ก็ฆ่าแฮมเนี่ยแล้วมันถามยังแถมมันฆ่าเขาตายโดยเนี่ยเขาขอจองล้างจองเวรจองล้างจองผ่านในที่สุดนะก็ตั้งใจไว้เวรก่อเวรกับเมียหลวงก็ได้ตายตายไปเกิดเป็นแมว เกิดเป็นแมวในบ้านนั่นเรื่องราวก็เป็นเรื่องใหญ่เพราะว่านางเมียน้อยนี่ได้ตายท้องกลมตายทั้งกลมตายทั้งลูกทั้งแม่กล่าวถึงอ้ายที่เป็นผัวเป็นสามีนี่ก็มาทราบเรื่องแล้วก็โคดให้เมียหลวงประเคนตั้งตบตั้งตีเหมือนก็สอบทรายนะจนเมียหลวงก็ตายคำแข้งผัวตายคำแข้งผัวก็เลยตายทั้ง2คนเมียตายทั้ง2คนฝ่ายเมียหลวงนั่นก็เกิดเป็นไก่ไปเกิดเป็นไก่อยู่ในบ้านนั่นแหละเมื่อเกิดเป็นไก่ก็ฟักไข่แมวก็มาลักกินไข่ลักกินไข่ปักครั้งที่2ก็มาลักกินครับครั้งที่3ก็มาลักกินทีนี้จะกินทั้งนั้นแมวจะกินทั้งไอ้แม่มันตัวนะไก่ก็ตั้งภาชนะไว้ว่าจะเราจะจองร่างจองผ่านเนี่ยไก่ก็เลยตายทั้งแม่ทั้งลูกโดนแมวคบแมวกินแมวกินไก่ตัวกินไข่ตัวกินหมดก็ไก่ก็เลยไปเกิดเป็นเสือมันกลับไปกลับมาเนี่ยจองเวรจองกรรมบ่มีที่สิ้นสุดไก่ก็ไปเกิดเป็นเสือทีนี้แมวก็ไปเกิดเป็นเนื้อเกิดเป็นกวางเป็นเนื้อเนาะก็มาเสือก็มากินลูกเนื้อถึง2 ครั้ง 3 ครั้งเนี่ยก็จองเวรกันนะว่าเฮาได้ไปเกิดจานาขอไปจองเวรไปกินลูกมันกินแม่มันอย่างมันกินเฮานี่ก็เลยไปเกิดเป็นยักษ์นี่เกิดเป็นยักษ์
ศรัทธาตัวตันบอกว่าอันคนที่เกิดเป็นยักษ์นี่คือไผคือเมียหลวงหรือเมียน้อย เนี่ยสรุปว่าคือเมียน้อยเนี่ยคนที่เกิดเป็นยักษ์เนี่ยเมียน้อยกลับไปกลับมาเนี่ยมาเกิดเป็นยักษ์ละจ้านี่เมียหลวงได้มาเกิดเป็นจาก เสือมาเกิดเป็นในกุลธิดาในเมืองนึงกุลธิดาในยักษ์นี้เป็นผู้ที่ไว้เวรไว้เวรผูกจองเวรไว้ในชาติอดีตแต่ก่อนมาย้อนอดีตว่าไผ่นี้ทำให้มาเอาตุกใหญ่มาฆ่าลูกเขาเนี่ยนึกได้โอ้ไปเกิดเขาไปเกิดเป็นกุลธิดาอยู่ในเมืองนั้นแล้วเขาจะไปกินลูกมันแล้วก็จะกินมันครั้งที่หนึ่งก็แปลงร่างไปเป็นคนบ้านเนี่ยไปอุ้มเอาโดยที่คนบอกให้สังเกตว่าลูกที่เกิดมาหายไปจะได้พอถูกยักษ์แปลงร่างเป็นไม่ยิงเข้าไปอุ้มแล้วว่ามากินครั้งที่สองนี่ก็แปลงร่างไปเห็นก็ครั้งที่สามนี่ก็กุลธิดาก็เลยได้คิดได้ว่าโอ้คนที่มาเอาเนี่ยเกิดเป็นไม่ยิงเนี่ยไม่ใช่ไม่ยิงธรรมดาคงจะเป็นยักษ์เป็นเพชรอย่างที่ไหนแปลงร่างมากก็เลยระมัดระวังกับสามีไว้ว่ามีลูกที่เขาหายไปเนี่ยคงจะเป็นคนเนี่ยเป็นไม่ยิงเนี่ยไม่ยิงคนนี้แบบใช่ไม่ยิงธรรมดาคงจะเป็นยักษ์แน่นอนนะเป็นยักษ์เป็นเพชรก็เลยบอกสามีว่าต่อไปใกล้จะคลอดแล้วบอกคลอดนี่เนอะนะจะไปคลอดที่เมืองหนึ่งที่รู้สึกว่าเป็นสาวัตถีนะที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ก็เลยไปเมืองนั้นไปเมืองนั้นพาสามีไปคลอดเมืองหนึ่งพ่อที่จะลบนางยักษ์นี่บอกว่านางยักษ์มากินลูกตัวเก่าแต่นางยักษ์ก็สืบได้ว่ากุลธิดานี่หนีไปแล้วจะไปคลอดลูกที่เมืองพุ่นก็เลยโตยไปการโตยไปนี่ก็โตยในน้ำในรูปของคนไม่ยิงเก่านั่นแหละนะแต่ว่าเตียวแบบไม่ใช่คนธรรมดาเตียวโวยแล้วก็ไปแบบปุ๊บเนี่ยไปด้วยฤทธิ์เดชที่ตัวยักษ์นั้นมีปกติคนธรรมดานี่จะเตียวบัดตังนะเพราะว่านางกุลธิดานี่ไปหลายวันแล้วนะแต่นางยักษ์นี่เตียวคำเดียวไปถึงแล้วก็ไปคลอดกุลธิดาไปคลอดลูกอ่อนแต่ยังบัดตันได้ละอ่อนยังมันใหญ่เลยนะกะหันไม่ยิงที่เตียวมาแบบจรวดนะ ก็รู้ได้ทันทีว่านั่นน่ะบอกสามีว่าอ้ายนั่นนางยักษินีมาแล้วนางยักษินีมาแล้วน้องจะอุ้มไปตีวัดก่อนเนอะปัดก่อนไปหาพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจ้าแล้วนางก็อุ้มลูกหอบลูกไปเข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วหมอบลง เอาลูกไว้ใกล้ๆพระบาทของพระพุทธเจ้าใกล้เท้าแล้วก็กล่าวว่าหม่อมฉันนี่ถวายลูกนี้เป็นลูกพระองค์ประมาณนั้นขอพระองค์จงปกป้องรักษาลูกข้าเจ้าตัวลูกข้าเจ้าตัวพอนางอูมาก็ ทราบพระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องแล้วก็รอการมาของนางยักษินีนางยักษินีนี่พอมันถึงประตูนี่ปกติจะเข้าสบายแต่ว่าวันนั้นมีเทวดาที่ห้องว่าเทวดาที่เป็นจิตกุศลเป็นเทวดาที่บ่ใจว่าเทวบุตรมานเป็นเทวดาที่ดีฝ่ายดีที่ปกปักรักษาคนดีเนี่ยแล้วก็มียักษ์ที่มีกุศลจิตเนี่ยก็
ตะมือบอกให้นางเข้าไปนะนางนี้ก็บ่สามารถที่จะเข้าไปได้เพราะว่าฤทธินุภาพทั้งหลายอย่างการหมู่บรรดาทั้งคนที่ต้านไว้บอกว่าจะเป็นเทวดาจะเป็นยักษ์ฝ่ายดีเนี่ยนางก็บ่สามารถที่จะเข้าไปได้ก็ห้องให้พระพุทธเจ้าทราบเรื่องนางจะ บ่สามารถเข้าไปได้ก็เลยบอกให้หมู่นั้นบ่ต้องไปการละหื้นางยักษ์เข้ามาละนางจะบ่ทำร้ายไผล็อกประมาณนั้นพอ เหล่าหมู่เทวดาหมู่ยักษ์ทั้งหลายเปิดตางให้นางก็เข้ามาเข้ามาก็มากราบพระพุทธเจ้ามารายงานว่าข้าเจ้าเนี่ยเป็นที่นะพุทธเจ้าก็เลยตรัสกับนางยักษินีว่าการจองเวรกันนี่มันบ่มีที่สิ้นสุดเด้อการที่จะระงับเวรเนี่ยต้องด้วยการบ่จองเวรกันนะอันนี้เป็นธรรมะอันเก่าอันโบราณที่เพิ่นได้พูดกันไว้ว่าถ้าอยากจะระงับเวรก็ต้องด้วยการบ่จองเวรกันถ้าการจองเวรกันก็จะสร้างเวรกันไปเรื่อยๆบ่มีที่สิ้นสุดนะนางฟังเทศน์ฟังธรรมจนใจสงบแล้วเข้าใจในธรรมะที่พระเจ้าสอนก็น้ำตาไหลนะให้เป็นตัวว่าต่อไปนี้ข้าเจ้าเนี่ยขนาดเป็นยักษ์แต่ก็ยังอดยังกั้นอยู่บางครั้งเนี่ยถ้ายักษ์บ่มีได้ถ้ายักษ์บ่ทำบาปทำกรรมแล้วมันจะอดจะกั้นประมาณนั้นนะก็ได้กราบทูลนะจะมีอย่างกิน นะจะมีอย่างกินจะลำบากพระเจ้าก็เลยตัดให้นางกุลธิดาที่อุ้มลูกนะบอกว่าให้ดูแลยักษ์กรรมนะนางนั้นเป็นผู้ที่กลับเนื้อกลับตัวกลับใจแล้วนะเป็นยักษ์ที่ดีแล้วนะบอกมีพิษมีภัยแล้วบอกฆ่าลูกเธอแล้วบอกฆ่าเธอแล้วนะเพราะว่าสัญญากับเฮาแล้วประมาณนั้น นางกุลธิดาก็เลยนำยักษ์ไปดูแลไปเลี้ยงนำเข้าปลาอาหารอย่างต่างๆนำผักผลไม้อย่างต่างๆให้นางได้ประทังชีวิตให้อยู่แบบสบายนะบ่ต้องไปดิ้นรนไปต้องไปเสาะหาอย่างกินคือเป็นคนดียักษ์ที่ดีด้วยความลำบากนางยักษ์ไปอยู่ไหนก็ลำบากรู้มันตัวใหญ่เนาะไปอยู่ใกล้คกมองเหมือนกับคกมองจะไปถูกหัวตัวเก่าประมาณนั้นเลยมันปรากฏคล้ายๆเป็นโขกหัวตัวเก่าอยู่แบบนั้นนะแต่ก่อนมันมีศาลาคกมองมันจะอยู่อย่างก็ลำบากไปอยู่ที่นั่นที่นี่ก็ลำบากอ้างว่ามีละอ่อนไปกวนพ่องมีอันนั้นไปกวนมีสัตว์มีหมามีแมวไปกวนที่ไหนหลายที่3-4ที่นางอันที่กุลธิดาให้ยักษ์ไปอยู่ทีนี้นางก็เลยแปลงที่ให้อยู่สบายบอกมีอย่างรบกวนนางก็เลยนางยักษ์สินีนี่ก็สุขภาพแข็งแรงร่างกายสมบูรณ์ด้วยการดูแลจากนางกุลธิดาก็เลยมาเลือกถึงคุณว่าโอ้ชีวิตของเรามีความสุขสบายก็เพราะนางกุลธิดาก็เลยอยากจะ ตอบสนองคุณตอบแทนคุณตอบแทนคุณนางกุลธิดานี่ก็เลยบอกฤดูบอกฟ้าฝนเกี่ยวกับเรื่องฟ้าฝนแรงฝนท่วมน้ำท่วมจะมีช่วงไหนจะมีเดือนไหนประมาณนั้นเพราะว่ามันจะเป็นผลต่อการเกี่ยวกับเรื่องข้าวกล้าอาหารนะถ้าปีนี้ฝนแรงก็ทำในที่ลุ่มนาในที่ลุ่มจะดีก็บอกนางกุลธิดานางกุลธิดาก็ไปทำในที่ลุ่มปีนี้ฝนดีน้ำจะท่วมก็มาทำบนดอนที่ดอนนางกุลธิดาก็ทำตามคำบอกนางยักษินีผลผลิตของนางกุลธิดาก็ได้ดีกว่าคนอื่นเพราะว่าเอาความรู้จากกรมอุตุที่นางยักษินีบอกนี่ก็เลยได้ผลผลิตดีคนอื่นทั้งหลายที่ทำนาเหมือนกันนะ
ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับฤดูก็แปลกใจว่านางอันนี้อย่างมาโจกดีประมาณนั้นก็เลยมาถามเป็นได้ดีแต่ว่ามันนั้นปีนี้ฝนจะแรงจะยังกุลธิดาก็เลยบอกความจริงว่าโอ้เขามีคนเรามีตัวช่วยนั่นก็คือนางยักษินีนะบอกเขาว่าปีนี้จะแรงปีนี้ฝนจะท่วมก็เลยหมู่ชนทั้งหลายก็เลยปฏิบัติตามนางกุลธิดาหมู่นั้น ที่จะทำนาก็มาถามนางกุลธิดามาถามนางยักษ์นางยักษ์ก็บอกว่าปีนี้ฝนจะแรงปีนี้ฝนจะดีนะก็ทำตามเมื่อทำตามแล้วผลผลิตก็ได้นักได้หลายนะบ่เสี่ยงเกี่ยวกับฟ้าฝน เพราะว่ามีบุคคลที่ฮู้คือนางยักษินีเมื่อผลผลิตมีหลายมีนักมันเหลือกินเหลือใจก็เลยนึกถึงบุญคุณนางยักษินีก็เอาผลผลิตทางการเกษตรทั้งหลายเนี่ยนำมาให้นางยักษ์ได้บริโภคได้กินทีนี้นางยักษินีมัน มีคนเอามาให้มาหลายนั้นมันก็เหลือเนาะก็เลย ปรึกษาหาเลยนะก็ว่าคิดคนว่าเขาจะเอาส่วนนี้ไปจะได้เนี่ยกินกับบะเสี่ยงมันเหลือกินนะผลหมากรากไม้ที่เขานำมาให้เนี่ยมันเหลือมันนักมันหลายคนมันที่เอามาให้เนี่ยก็เลยมาพิจารณาปรึกษาหารือกับนางกุลธิดาก็เลยว่าอยากจะทำบุญอยากนิมนต์พระมารับเอาผลผลิตทางการเกษตรนะผลหมากรากไม้ทั้งหลายอุดมสมบูรณ์ข้าวกล้าธัญญาหารทั้งหลายมันสมบูรณ์ดีเนี่ยเขาจะทำจัดการถวายพระสงฆ์โดยการจัดเป็นส่วนเป็นปุ้นประมาณนั้นนะพระสงฆ์ได้มาจับฉลากเอาว่าปุ้นไหนจะตกกับภิกษุตนใดที่ไหนห้องประมาณนั้นนะก็เลยเป็นปฐมเหตุแห่งการตานสลากศรัทธาญาติโยมการตานสลากซึ่งเป็นการตานที่มีลักษณะพิเศษที่เจ้าจับฉลากกันนะจับฉลากกันจับเสี่ยงโจกว่าใครจะได้กองในอันไหนประมาณนั้น ก็เลยทำให้เป็นคติถือปฏิบัติตั้งแต่นั้นมาจนถึงปัจจุบันนี้ซึ่งก่อนกินสารสลากก็มีการเดี๋ยวนี้ก็จะมีสลากโจกเนาะมีการตานสลากเป็นกล้วยว่ากล้วยน้อยกล้วยใหญ่เนาะถ้ากล้วยน้อยนี่ก็ตานให้กับคนที่ล่วงลับไปแล้วตานกันนั้นอันนี้นะจะแต่งน้อยๆนะมีครัวทางในมีอาหารการกินต่างๆมาใส่ในกล้วยนั้นนะถ้ากล้วยใหญ่นี่ก็เป็นสลากโจกเนาะสลากโจกสลากใหญ่บางตีบางแห่งเพิ่นก็แปลงวิจิตรพิสดารตกแต่งมันจะมีการตกแต่งดา1 วันเนาะก่อนที่จะมาตานนะแต่งขวดตานเป็นลักษณะที่มันดูเรียบร้อยดูสวยงามบางตีบางแห่งเพิ่นแปลงเอาไม้ไผ่มาแปลงเป็นจันทร์วงกลมเป็นมนแล้วก็แปลงเป็นชัดเป็นยังนะบางตีเนาะเพิ่นประดับประดาอย่างสวยงามทีเดียวนะเพิ่นน้องว่าแปลงสลากโจกจะมีการนิมนต์ตุเจ้าตามจำนวนที่ตั้งเจ้าภาพนิมนต์บางตีบางแห่งก็เป็นตำบลเป็นอำเภอก็มีนะแล้วแต่จะนิมนต์พระสงฆ์มารับกินตานสลากซึ่งก็เป็นการถือคติจาก นางยักษินีที่ได้เป็นคนต้นเริ่มเรื่องในการตานสลากการตานสลากเพราะว่าการตานสลากนี้เป็นการตานช่วงที่ช่วงนี้เป็นปลูกข้าวปลูกนากันเรียบร้อยนะผลผลิตก็ยังมีอุดมสมบูรณ์เนาะผลหมากรากไม้
ก็ยังมีหลายนะสมัยแต่ก่อนยังมีนักนะหลังจากปลูกข้าวปลูกน้ำไปแล้วนะประมาณเดือนตุลาเดือนตุลาเนี่ยนะมันเสร็จสิ้นการทำนาแล้วนะเข้ากำลังจะตั้งกอตั้งคันประมาณนั้นนะก็จะได้ กินได้ตาลกันนะได้ตาลช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่พอมีเวลาว่างการว่างงานคนแต่ก่อนนะคนแต่ก่อนว่างหลังจากทำนาเสร็จแล้วนะทำนาทำสวนเสร็จแล้วนะก็จะว่างการย่างงานก็เป็นช่วงฤดูกาลของงานผลหมากรากไม้ที่มันผลิตผลขึ้นมาแล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นแหละมาตานมาถวายนะคือพระสงฆ์องค์เจ้าจับสลากนะจับสลากนะมันแปลกลักษณะที่ว่าจับสลากเนี่ยแต่ถ้าตามอย่างอื่นเนี่ยเราต้องจับแล้วนะเราต้องจับสลากกันอันนี้โจกไผ่บุญมันประมาณนั้นบางครั้งนี่ศรัทธาญาติโยมมีตุ๊เจ้าพระเนรบางตนบางคนบางคนก็ได้พระเนรจากวัดไกลได้พระน้อยเนรน้อยก็มีนะอันนี้บ่ได้บักได้แบนว่าจะตามเป็นกับพระรูปไหนวัดใดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของโจกไผ่บุญมันมือไผ่มือมันบางครั้งเนี่ยโดยเฉพาะฉลากโจกใหญ่ๆบางวัดนะมี2-3 ต้นเลยนะมันก็ตกสามเณรจะโชคดีกว่าตู้เจ้าแม้แต่จะจับทีหลังก็ตามเนี่ยเพราะว่าเพิ่นจะเวลาอัปโลกนกรรมนะอุปโลกเนาะการที่จะจับฉลากเนาะมีประสงค์องค์เจ้าอัปโลกนกรรมคือประกาศว่าต่อไปนี้มีศรัทธาญาติโยมนำมาอาหารวัตถุตยตานที่ตั้งไว้ที่โน่นเนี่ยที่ปรามผามเต้นเนี่ยเรียงรายกันเป็นแถวเนี่ยต่อไปนี้พระสงฆ์ก็จะทำการอุปโลกใน การจับฉลากสลากพัดกันนะก็จะมีการให้พระสงฆ์พระเถรานุเถระรูปที่นั่งอยู่เหนือนะจะจับก่อนนะจับฉลากนั้นก่อนนะการจับฉลากก็เลื่อยตามลำดับมาจนถึงบางตีบางแห่งต้นตาลกับห้องว่าวันนี้พกคนขอตาลนะยาจกทั้งหลายนะก็ปั่นให้นั้นตัวนะถือว่าเป็นการตาลที่ครบวงจรนะการตาลที่ครบในการตาลแม้แต่สัตว์เดรัจฉานหมูม้าไก่ก็ห้านะวันนั้นนะถือว่าเป็นการตาลใหญ่เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามที่ชาวล้านนารักษากันแต่จริงนี่การตาลสลากนี่ก็ทั่วประเทศนั่นแหละแต่ว่ามันโดยส่วนนักจะอยู่ที่ต่างล้านนาต่างภาคเหนือก็มีอยู่ภาคเหนือตอนบนภาคกลางตอนภาคกลางตอนบนภาคเหนือตอนล่างภาคเหนือตอนล่างภาคกลางจะมีอยู่อำเภอหนึ่งอาตมาเคยผ่านไปดูที่อำเภอตากฟ้าอำเภอตากฟ้านี่อยู่จังหวัดนครสวรรค์เพิ่งจะมีการตาลสลากเหมือนกันนี่ภาคกลางนะนครสวรรค์ก็ถือว่าเป็นภาคกลางแล้วก็มีการตาลสลากแล้วก็มีหลายๆที่ตั้งภาคใต้ก็มีอยู่นะแต่ว่ามีบ่อนนักบ่หลายเป็นวัดเป็นเอกลักษณ์ของประจำภาคก็ว่าได้นะอย่างวัดที่วัดตากฟ้าแต่ก่อนเป็นอำเภอตาคีเนาะจังหวัดนครสวรรค์ไปเส้นจะไปสระบุรีก็อย่างนั้นต้องผ่านตากฟ้ากันนะเส้นจะไปนครสวรรค์จะไปโคกสำโรงกันเนาะลพบุรีเนี่ยต้องผ่านตาคีต้องผ่านตากฟ้าเนี่ยตากฟ้านี่ก็จะมีการตามสลากคล้ายๆกันตั้งภาคเหนือล้านนาของเฮาซึ่งเป็นการตามสลากก็มีเรื่องของนางยักษินีเนี่ยเป็นบุคคลที่เป็นผู้เปิดประถมครั้งแรกในการตามและยังนางวิสาขาก็ตามเช่นเดียวกันนะนั่นก็มีนางวิสาขาแล้วก็มีเรื่องเล่าว่าก่อนหน้านี้ก็มีอยู่ก่อนหน้าที่จะมีพระสัม
นาสมพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะโคดมนี่สมัยพระพุทธเจ้านามว่ากัสสปะเนี่ยเนาะมีทุกตะสามีที่ยากจนข้นแค้นสมัยนั้นอดมื้อกินอิ่มมื้อเนี่ยดำเนินชีวิตด้วยความลำบากยากเข็ญก็ไปทางใดจะยากการตั้งอย่างกระตังรู้สึกว่ามันคัดสนไปหมดนะรู้สึกชีวิตจะลำบากอัตคัดสนเหลือเกินช่วงหนึ่งก็เลยมาคิดถึงโอ้เฮาลำบากยากจนแต่นะอู้กับภรรยาเฮาอยากจะตานสลากกับตุเจ้าเนี่ยนะเราจะได้ ตานเพราะว่าชีวิตที่อัตคัดสนอยากจนปัจจุบันเนี่ยคงเกิดจากที่เราบ่ได้กินได้ตานสมัยอดีตชาติมาแล้วนะนี่ถ้า จะลองทดลองดูว่าการตานนี้จะมีผลจริงกว่าประมาณนั้นก็เลยปรึกษาหารือกับภรรยาก็มีจิตใจยินดีตัวว่าดีแล้วล่ะพี่นะเฮาก็คงจะเป็นลักษณะที่พี่ว่านั่นแหละนะที่อ้ายว่านั่นแหละอ้าย กับเฮาเนี่ยเป็นกู้ผัวตัวเมียกันมาเนี่ยมีแต่ความลำบากนะมีแต่ความยากจนนะข้นแค้นนะอดมือกินมือบางเพื่อก็บ่มีกินนะคงจะเป็นเพราะว่าเฮาบ่ได้ตานนะก็เลยมีความยินดีอยากจะตานไปเนี่ยการรับจ้างญาติโยมรับจ้างทั้งสามีภรรยารับจ้างก็เก็บผลหมากรากไม้ที่เกิดจากการรับตานนั่นนะเกิดจากการทำงานนั่นนะเกิดจากการทำงานก็มานำมาเป็นกล้าซื้อวัตถุทยทานซื้อผลหมากรากไม้ต่างๆมาจัดเป็นสำรับไว้สำรับหนึ่งเนี่ยแล้วก็ไปบอกคนที่เป็นคล้ายๆมักกะทายกเนี่ยผู้นำกินน้ำตาลนี่ไปบอกว่าเราจะฮับตัวเจ้าตนนึงไผก็ได้ตัวเจ้าตนไหนก็ได้สามัญเน้นก็ได้ก็คือลงเส้นไว้ให้กำประมาณนั้นลงเส้นลงชื่อเอาไว้กำนะไผตัวเจ้าตนใดที่จับมาแล้วก็เขาก็ยินดีจะตานให้เปิ้นประมาณนั้นก็ไปบอกต่างมักคทายกผู้นำกินน้ำตาลก็ได้จดเอาลายหมายเอาจีอ้ายนี้ไว้พอถึงวันตาลสองผัวเมียก็ได้มีความปีติยินดีมีความอิ่มอกอิ่มใจมีความบันเทิงใจจิตใจผ่องแผ้วผ่องใสด้วยเจตนาทั้งสามที่เคยอูกับศรัทธาไว้แล้วเนี่ยก่อนเธอก็เต็มอกเต็มใจก่อนเธอเนี่ยก็เต็มใจพอใจขณะเธอก็มีปิติยินดีมีความผ่องใสหลังเธอก็มีความเบิกบานมีความเบิกบานใจม่วนอกม่วนใจอันนี้ความรู้สึกของสามีภรรยาทั้งสองที่เป็นทุกตะได้ตามเนี่ยนะญาติโยมมันเปิงอกเปิงใจดีอกดีใจม่วนอกม่วนใจในการตานนะด้วยความภาคภูมิใจที่ตัวเก่าหามาด้วยความบริสุทธิ์นะไปรับจ้างบทนึกถึงเรื่องปากเรื่องท้องตัวเก่าเลยตานตานด้วยความเต็มอกเต็มใจจริงๆเมื่อนั้นมาได้ภิกษุจับตลาดของนางได้ของสามีภรรยาคนนี้เมื่อพระภิกษุที่รับ หรือว่าจับสลากได้นะก็มารับเอาทายทานของสามีภรรยาคู่นี้สามีภรรยาหันภิกษุแล้วก็เปิงอกเปิงใจดีอกดีใจว่าเราได้กินได้ตาลละนะในที่สุดผลของตาลที่นางได้ตาลผลของสามีภรรยาที่ตาลนั่นนะก็เป็นเหตุปัจจัยหลังจากที่เสียชีวิตดับขันไปแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ในสวรรค์ชั้นดาวดึงดาวดึงตาวตึงตาวติงสะคือสวรรค์ที่มี
มีเทพตั้ง32 คน33 คนทั้งพระอินทร์สวรรค์ชั้นนี้เป็นสวรรค์ที่คนทำบุญยิ่งใหญ่หลายๆท่านที่ไปเกิดตั้งสองผัวเมียภรรยานี่ก็ไปเกิดในนั่นอันแล้วก็หลังจากเสวยในชั้นดาวดึงส์แล้วก็ลงมาเกิดเป็นเศรษฐีในตระกูลหนึ่งก็เป็นผลแห่งการตานอันนี้ตามหลักประวัติที่เกี่ยวกับผู้คนที่ตานสลากในอดีตมาหรือศรัทธาญาติโยมได้ฟังกันแต่นั้นบางสิ่งบางอย่างญาติโยมเรื่องตานนี่เป็นลักษณะที่มันคือผลเป็นนามธรรมบางอย่างนะเป็นนามธรรมที่เราสัมผัสได้ด้วยจิตด้วยใจด้วยความรู้สึกที่เวลาตานแล้วเนี่ยมีความม่วนอกม่วนใจนี่นั่นแหละเป็นผลแห่งการตานตานแล้วสบายใจตานแล้วสบายใจบอกเป็นทุกข์ใจบอกกังวลใจเบิกบานใจเนี่ยเป็นผลแห่งการตานที่ดีญาติโยมบางคนได้สัมผัสในส่วนนี้นะตานด้วยใจแท้ๆบอกตานด้วยความข้อวันอย่างตานมีสิ่งที่แอบแฝงอยู่ในการตานแอบแฝงก็ได้คือเจตนาที่บ่เต็มร้อยบ่บริบูรณ์บ่บริสุทธิ์ประมาณนั้นหรือว่าของที่เขาตานั้นบ่บริสุทธิ์นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกันแต่ของกู้สามีภรรยาทุกขตะเนี่ยตานด้วยความบริสุทธิ์จริงๆบริสุทธิ์ด้วยใจเจตนาและก็ตานกับบุคคลที่เป็นผู้เจ้าที่ตนมีศีลบริสุทธิ์เนี่ยแล้วก็ตานแล้วด้วยวัตถุที่หามาได้ด้วยหยาดเหงื่อแรงงานของตัวเก่าด้วยความเต็มอกเต็มใจที่ได้ตานกับเปิ้นครั้งหนึ่งเนี่ยถึงแม้ตัวเก่าจะบ่มีกินนั่นแหละคือเป็นน้ำจิตน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ศรัทธาญาติโยมคนที่ตานด้วยความยิ่งใหญ่ของจิตใจโดยคิดว่าตัวเก่าเนี่ยที่ชีวิตลำบากยากแค้นคัดสนอัตคัดเป็นทุกขตะทุกวันเนี่ยเพราะว่าแต่ก่อนบ่ฮู้จักฮู้ตานบ่ฮู้ตานอย่างที่มีเรื่องเล่าว่าอันมีทุกขตะคนหนึ่งนะไปปะพระพุทธเจ้าไปถามว่าเป็นได้ข้าพเจ้าถึงเป็นคนทุกขตะเนี่ยมีอยู่ที่กินเป็นคนยากจนพระพุทธเจ้าก็บอกว่าตัดหวานเพราะบ่ฮู้ตานเพราะท่านเนี่ยบ่ฮู้ตานผมเนี่ยครับตั้งที่ผมที่จะกินจะฮู้เอาอย่างบ่ฮู้ตานเนี่ยชายคนนั้นแย้งโต้แย้งว่าทั้งที่จะบ่มีกินจะเอาอย่างไปตานเนี่ยนะจะเอาอย่างไปตานแย้งว่าตัวเก่าบ่มีอย่างพระพุทธเจ้าก็แนะนำว่าสิ่งที่มีอยู่กับท่านเนี่ยประมาณนั้นใบหน้าแววตาของท่านสามารถที่ได้รอยยิ้มปากของท่านยิ้มกับคนอู้จากับคนเนี่ยก็เป็นการฮือปิยวาจาคำอู้ที่ม่วนเนี่ยก็เป็นการฮือตานนี่เป็นการฮือตานมือของท่านเนี่ยสามารถจะช่วยการช่วยงานท่านช่วยการช่วยงานคนอื่นยิบยื่นไปจำกันท่านบ่ทำมันก็เป็นการฮือและหลายๆอย่างหลายๆอย่างที่ท่านบอกฮือท่านมีโอกาสฮือแต่ท่านบอกฮือเนี่ยเมื่อบุรุษทุกตาได้ฟังแล้วโอ้แต่แล้วเนี่ยเฮายังคนเฮาเนี่ยยังมีสิ่งที่เฮาคิดบ่ถึงที่จะฮือกันได้เนี่ยอย่างที่แม้แต่กำอู้กำจาก็ฮือได้ความรู้สึกที่ดีความเมตตาความฮักกันก็ฮือกันได้ความรู้สึกจิตใจที่แผ่เมตตาก็เป็นการฮืออย่างหนึ่งเฮาบ่ได้ฮือเราคิดบ่ได้แต่พระเจ้าเพิ่นหันเพิ่นบอกโอ้จิตใจสว่างโล่งเลยว่า
สิ่งที่เฮายังฮือได้ยังมีนักมีหลายนะมีนักมีหลายแล้วเฮาบ่ฮือเฮาบ่จักวิธีฮือบ่ได้นะวิธีจะฮือกันเนี่ยฮือได้นักได้หลายบ่ต้องเสี่ยงวัตถุบ่ต้องเสี่ยงเงินเสี่ยงทองก็ฮือกันได้ฮือกันได้ทุกตะคนนั้นก็เลยได้ดวงตาหันธรรมดวงตาหันธรรมบางสิ่งบางอย่างนี่เฮาฮือด้วยนามธรรมก็เป็นการฮือที่ดีแต่ที่ บางอย่างเนี่ยฝึกการฮือในเรื่องของสิ่งของในเรื่องของอามิตรเนี่ยอามิตรสถานเนี่ยนะก็เป็นเรื่องจำเป็นที่จะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันปันกันกินปันกันใจเนี่ยคนยิงฮือก็ยิงได้ตอบแทนมานะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเป็นมังคละในชีวิตที่พระเจ้าได้ตรัสไว้อย่างทุกตะสองผัวเมียเนี่ยได้ถวายกับพระสงฆ์พระสงฆ์ในประวัติพุทธศาสนาที่เกี่ยวกับเรื่องสลักกพัดนี่ก็มีรูปหนึ่งถ้าจำบ่ผิดก็คือว่ากุณฑทานนะพระกุณฑทานเถระนี้เป็นพระที่เป็นชาวเป็นตระกูลพราหมณ์ก็บวชช่วงอายุเป็นผู้สูงอายุแล้วมาบวชคือ60-70ละจนแก่จนเฒ่าแล้วจะมาบวชแต่ท่านนี้ก็มีบุพกรรมที่น่าศึกษาทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องก่อเวรก่อกรรมเช่นเดียวกันคือเรื่องของท่านอดีตการที่ท่านได้มีเพื่อนคนหนึ่งที่รู้สึกว่าปฏิบัติธรรมด้วยกันเป็นภิกษุสงฆ์บวชด้วยกันพร้อมกันสมัยหนึ่งเนี่ยบวชพร้อมกัน2รูปเนี่ยฮักกันบวชกับบวชพร้อมกันไปไหนกับไปด้วยกันฮักกันเป็นเสี่ยวกันเป็นเพื่อนกันที่ดีเป็นสหายกันจนเทวดาเนี่ยมีเทวดาและสตาจนเทวดานี่ อิจฉาความฮักของสองรูปนี้2ท่านนี้ก็มันอิจฉาแล้วก็อยากจะทำให้2ท่านนี้แตกแยกกันนะแต่ความเป็นเพื่อนกันนะจะทดลองใจประมาณนั้นทดลองใจว่าจะได้ผลก่อนเลยแปลงร่างเป็นแม่หญิงเป็นแม่หญิงแปลงร่างเป็นแม่หญิงช่วงวันนั้นเป็นวันลงอุโบสถที่2รูปที่เป็นเพื่อนกันนี่เที่ยวไปที่จะทำอุโบสถร่วมกันบังเอิญวันนั้นได้ไป จะไปทำห้องว่าทำภาระเข้าห้องน้ำไปนับไปเบาเลยเนาะเข้าห้องน้ำรูปที่ไปเข้าห้องน้ำนั่นแหละก็ไปเข้าห้องน้ำรูปนึงก็รอท่าอยู่ข้างนอกก็รอท่าอยู่แต่มันมี หลังจากออกห้องน้ำมาแล้วมันมีแม่หญิงตัวก้นมาตัวก้นทั้งที่ท่านเนี่ยบอกฮู้เลยว่ามีหญิงอยู่ทางหลังอยู่ทางหลังแต่ตัวเจ้าที่รอเนี่ยก็แปลกใจเอ้ามีหญิงเป็นได้ไปอยู่ในห้องน้ำตัวกับตัวเจ้าหันน่ะกับเพื่อนเฮาเนี่ยก็เลยเฮ็ดใจก็เลยถามแล้วแม่หญิงนั้นก็ที่เทวดาแต่งร่างนะทำเป็นคล้ายๆว่าสำเร็จกามคิดนะทำผมสยายอย่างประมาณนะทำให้ภิกษุที่ยืมพอที่รออยู่นั่นนะเข้าใจผิดว่าเป็นการทำเหมาะสมกิริยาของตัวเจ้าตรงเนี้ยไอ้คงจะไปทำสิ่งที่บดีก็ไปเสพมิถุนก็ประมาณนั้นก็เลยมาห้องมาถามเมื่อตัวเจ้าที่ออกจากห้องน้ำแล้วมาตอบความสงสัยว่าผมไม่ได้เงี้ยแล้ววันนั้นไม่ยิงอยู่ก็ต้องหลังท่านน่ะไอ้แบบนี้ที่ไหนประมาณนั้นนะก็เลยพิษอกพิษใจกันนะพิษอกพิษใจทะเลาะกันว่าโดยความที่
เจตนาของเทวดาเทวพุทธมารมาแกล้งก็เป็นเหตุคือตัวเจ้าสองตนเนี่ยบอกไปตัวกันแล้วแตกความสามัคคีกันนะทะเลาะวิวาทกันเรื่องวินัยเนี่ยว่าอันนี้เป็นปาราชิกแล้วกันตัวเจ้านี่เป็นปาราชิกแล้วประมาณนั้นจะมาร่วมสังฆกรรมมาร่วมอุโบสถกันนะมาร่วมลงอุโบสถกันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันใหญ่เป็นเมื่อเรื่องราวนี้เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้จนตั้งหลายที่หันก็ต่อว่าท่านนะต่อว่าท่านในที่สุดก็มีคนที่ฮักท่านตัวเองก็มีทำให้แตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายเทวดาหันความบ่ชอบมาพากลหรือว่าขันเรื่องราวจะเป็นใหญ่ลุกลามไปใหญ่ก็เลยแสดงตนว่านั้นสิ่งนั้นผมทดลองท่านเด้อนะบ่ใช่เรื่องจริงทีนี้ความสามัคคีความเป็นเพื่อนมันแตกราวไปแล้วมันอยากจะมาประสานอย่างเก่านะถึงแม้ว่าจะรู้เรื่องราวว่าเทวดาคนนั้นแปลงร่างแกล้งตัวเจ้าทั้งสองตนนี้ก็ยังบ่เหมือนเดิมความสัมพันธ์ระหว่างความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเนี่ยมันห่างหายไปหมดนะเพราะการสร้างกรรมของเทวดาเทวบุตรมารเนี่ยนะเทวดาตัวเนี้ยจนเป็นเหตุให้มาเกิดเป็นกุฏทานกุฏทานเนี่ยกุฏทานเมื่อบวชมาก็เวลาบวชมาแล้วก็จะมีภาพไม่ยิงคนไม่ยิงคล้ายๆไม่ยิงตัวแม้แต่ไปบินธบาตก็ไปตัวไปไหนก็ไปตัวคนหันกันแทบทุกคนน่ะแต่ท่านไม่บอกโหบหันเพราะว่ามันเป็นกรรมที่ได้ไปสร้างกรรมตั้งแต่อดีตชาติทำให้ท่านได้มีภาพไม่ยิงติดตัวตลอดก็ทำให้คนได้หันแม้แต่คนใส่บาตรก็ยังหันแล้วก็ยังว่าเนี่ยทัพพีนี่ส่วนนี้เป็นของท่านเนอะแอนส่วนนึงเนี่ยก็เป็นของไม่ยิงที่ตัวท่านมาเนี่ยท่านก็รู้สึกใจเหมือนกันว่าเป็นได้บางนี้ที่ไหนประมาณนั้นแล้วถูกภิกษุทั้งหลายที่รังเกียจท่านนะว่าท่านเอาไม่ยิงไปอยู่ตัวอย่างตัวท่านก็เลยรำคาญจิตใจมันเป็นแกล้งห้องหรือยังไงวันทะเลาะวิวาทกันถึงกันรุนแรงทีเดียวเมื่อเรื่องทราบถึงพระพุทธเจ้าก็มาเทศมาบอกสอนให้กับกุฏทานคุณท่านี่แปลว่าชั่วช้าเนาะแปลว่าชั่วช้าที่ว่าชั่วช้าคือไม่ยิงอยู่ตัวก็มีหลายเรื่องหลายราวเกี่ยวกับเรื่องไม่ยิงตัวเจ้ากับเรื่องไม่ยิงเรื่องนี้นะก็เป็นเรื่องนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องศีลมันเป็นเรื่องเสี่ยงต่อเรื่องศีลความขาดจากความเป็นภิกษุนะถ้าอยู่มีตัวเจ้ามีเมียเนี่ยพูดง่ายเนาะแต่ตัวเจ้ามีเมียเนี่ยมันก็ขาดจากความเป็นภิกษุเนี่ยแต่กุฏทานนี่ท่านไม่ได้มีเมียแต่ว่ามันเป็นภาพติดตัวท่านตลอดเพราะว่าสร้างกรรมมาแล้วพระเจ้าก็ได้ตัดกรรมเก่าท่านยังมาเสี่ยงแต่ท่านมาสร้างกรรมใหม่ใช่ไหมประมาณนั้นมาทะเลาะกันกับตัวเจ้าอื่นตัวเจ้าตนอื่นก็เลยมาถามความสงสัยกรรมก่อนเว้นกันก่อนนึงผมได้สร้างยังพุทธเจ้าก็ตัดเล่าเรื่องดังที่กล่าวมาว่าสมัยหนึ่งเคยมีความผูกพันกันมีความฮักกันระหว่างทุกเจ้าสองตนเนี่ยมานั้นดังที่กล่าวมาปัจจุบันนี้ก็ได้แก่ท่านนั่นแหละท่านที่สร้างกรรมมาท่านก็เลยเกิดความสังเวชสลดใจแล้วเรื่องราวเหล่านี้ก็ไปถึงหูพระเจ้าประเสนที่โกศลพระเจ้าประเสนที่โกศลนี้ก็ได้มาเคลียร์ปัญหาเรื่องใหญ่ละนะจะมาเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้นะทำคดีเรื่องนี้ให้สุด
มันแจ่มแจ้งก็เลยมาพิสูจน์ด้วยพระองค์เองว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าก็มาแล้วก็หันอย่างเปิ้นว่านะเวลานั่งนี่จะหายนะเวลายืนจะมีหิ้งเวลาเข้าห้องน้ำเข้าห้องนอนอย่างประมาณนั้นยืนเนี่ยจะมีภาพมีหิ้งปรากฏแต่ว่านั่งไม่หายพระพุทธทานก็มีลักษณะมีหิ้งโตยพระเจ้าประสิทธิโกศลก็ทดลองแล้วทดลองเห็นกับอย่างเก่าจนแน่ใจว่ามันเป็นกรรมเก่าเป็นเวรที่ท่านได้สร้างกรรมเก่ามาก็แน่ใจก็เลยบอกภิกษุทั้งหลายและท่านหลายนั้นคือรับทราบว่าต่อไปนี้จะบอกให้ท่านไปบิณฑบาตละเพราะว่ามันจะสร้างแรงการเสื่อมศรัทธาให้เกิดการทะเลาะวิวาทกันของท่านมารับบิณฑบาตที่ภายในพระราชวังของเราจะอุปถัมภ์ถากพระเจ้าท่านกุตทานี่เองท่านกุตทานะก็ได้รับนิมนต์จากพระเจ้าประสิทธิโกศลก็ได้นำก็ได้ไปบิณฑบาตได้ไปรับบาตรรับบิณฑบาตจากพระราชวังทุกวันบ่ได้ไปบิณฑบาตที่อื่นซึ่งก็เป็นผลดีกับท่านนะเป็นบุญถือว่าเป็นบุญเลยไปรับอาหารบิณฑบาตในพระราชวังทุกวันท่านก็บ่ได้มีไผมาโจมตีไล่ต่างๆท่านก็จิตสงบท่านก็บำเพ็ญเพียรจนบรรลุธรรมท่านก็ได้มีความสามารถพิเศษคือท่านมีประสบการณ์ถึงแม้ท่านจะบวชมาเมินบวชโดยช่วงแก่แล้วนะเป็นผู้สูงอายุแล้วมาบวชแต่ท่านก็มีความตั้งใจจะบวชในพระพุทธศาสนาท่านก็เลยมีการบำเพ็ญตั้งใจเลยบรรลุธรรมสูงขึ้นแล้วก็เป็นเอตทัคคะรูปหนึ่งด้วยนะที่ว่าเป็นบุคคลที่เวลาจับฉลากอะไรก็เขาคือท่านจับคนแรกเลยจับรูปแรกเลยคือเขียนท่านก็ว่าเป็นบุญใหม่เป็นต้องบุญเก่าบุญใหม่ด้วยนะบุญใหม่บุญใหม่บุญเก่าถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีบอกว่าไปที่ไหนค่ะตุเจ้าบรรดาพระเถระทั้งหลายที่ไปกินนิมนต์ไปร่วมครับนิมนต์จากที่อื่นก็คือท่านเป็นรูปแรกที่รับที่จับฉลากมักจะได้ตัวมักจะได้โจ้กับเพื่อนนะท่านโจ้คล้ายๆพระศรีวลีอย่างนั้นประมาณนั้นท่านโจ้ดีอันนี้ก็เป็นประวัติของพระที่รับสลักกพัดรูปแรกที่จับรูปแรกด้วยรูปแรกยักษ์ศรีนั่นนะครับผมที่เป็นประวัติศรัทธาได้ฟังกันเนาะเกี่ยวกับการกินการต้านที่อาจารย์จะเสริมกันนิมนต์นะครับเนาะผมจะเปิดสายนะครับเปิดสายเนาะญาติโยมทั้งหลายถ้ามีความสนใจหรืออยากจะถามตอนนี้ท่านพระครูมหาสิริอมราภิรัตน์ก็ยังอยู่ที่นี่เนาะสามารถโทรเข้ามาได้ใน053-114-332เพราะตอนนี้เวลาเหลือประมาณสัก8 นาที 9 นาที8 นาทีนะครับเนาะ8 นาที 9 นาทีจะได้คืนเวลาสถานีเพิ่นไปเนาะก็053-114-332ญาติโยมไหนสำหรับวันนี้ท่านได้นำเรื่องบุพกรรมแล้วก็เรื่องต้นกำเนิดของการต้านสลากครับต้านสลากกพัดนะครับเนาะเพราะว่าบางทีเรื่องเหล่านี้บางทีเราทำบุญทำทานไปถ้าเราที่มาที่ไปนี่เราก็จะมีความมั่นใจนะครับแล้วก็มีความสุขในการทำครับผมก็เชื่อว่าตู้เจ้าเป็นเมฆเอาขึ้นมาทางกรรมการเป็นเมฆเอาขึ้นมาเนาะใจนะครับมันเป็นประเพณีจาฮีดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับเนาะสลากกพัดมีในพระพุทธศาสนาเท่านั้นนะครับเนาะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายก็ถือว่าได้เปิดจิตเปิดใจญาติโยมได้ฟังจากครูบาอาจารย์รูปอื่นมาแต่ได้ฟังทำก็ทำความเข้าใจย้ำมาแถมนะครับเนาะท่านพระครูสิริอมรด้านนี้เป็นเรียนมาทางบาลีทานแบบนี้ทำในธรรมบทนะครับเนาะครับผมครับฮับสายนะครับเนาะเจริญพรโยมฮัลโหลเจริญพรโยม
เจ้าจะป่ามาท่านเจ้าเรียนเขาหยาดมากเลยนะคุณจะขำได้ยินต้องหยาดก่อนไปเจ้าตอนนี้เขาทำบุญแล้วอ่ะเอาไปหยาดต้นไม้เนาะเขาที่หยาดต้นไม้เพราะได้ฮะหยาดต้นไม้เลยฮะเจ้าเวลาหยาดที่โยมนึกถึงเจ้ากรรมนายเวรเนาะนึกถึงบุญที่เราทำแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ใครก็ได้พอเกิดไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทวดาเทพาอารักษ์เนาะสัพพจิตวิญญาณบิดามารดาปู่ย่าตายายมุทนาบุญกันเนอเป็นสุขกุศลเนอดับหยาดน้ำลงไปเนาะแล้วก็ขอให้เรามีความสุขตัวย่อมอยู่แถวไหนอยู่แถวดอยสะเก็ดเจ้าดีแล้วเนาะนี่ฟังเสียงท่านครูสิริอำลาเราจับได้อยู่เนาะอยู่บ้านไหนดอยสะเก็ดไหนบ้านไหนอยู่บ้านไหนหมอเพิ่นถามบ้านไหนอยู่บ้านแถวไหนบ้านแถวไหนชัดเจนก่อนชัดเจนเนาะจะทำยังไงก็ได้เด้อเจริญพรเนื้อสาธุโอเคนะครับครับจะหยาดน้ำหยาดที่เผยก็ได้นะครับถ้าเดี๋ยวนี้เดือน11แล้วเนาะเดือน12น่าจะเล่าเรื่องโปรเททวีครับหัวใจเพลย์นะครับนะเอาไว้ตีไปวัน12เป็งก่อน12เป็งนี่จะมีเดี๋ยวนี้มันสลากพัดผ่านไปแล้วครับเนาะสลากพัดมันผ่านไปแล้วจะผ่านไปแล้วนะครับ12นี่ก็จะหมดแล้วเนาะก็จะมีเหมือนกันเนาะมีครับมีเนาะครับเป็นว่าถึงเดือนแรม1ค่ำเดือนยี่กันยี่เลยเนาะครับถึงกำหนดการเวลาในการดานสลักเคยนิมนต์พระครูมาพูดถึงเรื่องบุพกรรมของเปรตเพราะว่า12เป็งเนี่ยนะครับเนาะ12เป็งนี่เป็นอย่าตาเนี่ยเป็นเปรตวีนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็น่าเล่าเลยครับเพราะว่าบางทีโยมเพิ่นก็กลัวแต่เพิ่นก็บางทีเพิ่นก็ลืมไปเนี่ยว่าลืมไปว่าภพภูมิมันซ้อนกันอยู่นะนะครับมันมีมนุษย์โลกนะครับเนาะแล้วก็มีเทวโลกข้างบนนะครับเนาะแล้วมีอบายภูมิ4นะครับมีนรกภูมิอสุรกายเปรตแล้วก็เดรัจฉานนะครับเนาะเนี่ยเพราะฉะนั้นใครที่ญาติโยมได้เข้าใจเรื่องนี้พ่องนะครับเนาะจะได้เป็นอุปการะที่ฐานทำยินดีครับดีนะครับเพราะท่านจำแม่นเรื่องราวต่างๆความเป็นมาเป็นไปวันที่12วันพุธพอดี12นะครับ12หน้าเนี่ย12หน้า12หน้าวันพุธนี้มันมีนัดกันหน่อยนะที่วัดดอยสะเก็ดวัดดอยสะเก็ดนะครับช่วงบ่ายได้อยู่กันบ่ายต้นนัดกัน4 โมงไม่ใช่4 โมงเนี่ย4 โมง 5 โมงเลยนะเอาเลยดีก็ว่ากันไหมเนาะก็ว่ากันครับใกล้กันเนาะครับใกล้ว่ากันไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่ละเอียดนะครับละเอียดมากแต่ถ้าท่านมาสัก2 โมงนี่ได้เลยนะครับ2 โมง 3 โมง2 โมงเกินนี่เขาตึก4 โมงนี่นะครับเนาะวันพุธหน้าวันที่12นะเพราะว่าสัก3 โมง 45นี่จะเดินทางไปวัดดอยสะเก็ดนะครับเป็นได้ถึง4 โมงนะครับเนาะเอาแต่เจ้าก็ได้นะครับเนาะหรือเป็นคงบอกพร้อมหมด4 โมงเข้าไปใกล้4 โมงครับเนาะได้นะครับเนาะขยับได้คือญาติโยมวันที่12นี่เป็นวันทำบุญคล้ายวันเกิดแต่ต้องเป็นวันได้ทำบุญแต่ทุกเจ้าอย่าไปแสดงมุทิตาจิตต่อพระเดชพระคุณเจ้าอำเภอดอยสะเก็ดนะครับวันที่12 บ่าย 4 โมงก็นัดกันแล้วหลวงพ่อเพิ่นเก่งใจศรัทธาปีนี้ว่าเศรษฐกิจบ่ดีก็เลยงดการจัดงานปีนึงนะครับเนาะแต่ท่านก็จะได้ทำบุญทำกุศลไปครับพี่น้องวัดดอยสะเก็ดก็คงทราบตอนนั้นนะครับเนาะครับผมเอาละครับวันนี้ก็ญาติโยมยังจะโทรมาก็โทรได้อยู่เด้อเดี๋ยวนี้16:56 นาทีข้าม2 นาทีก็เดี๋ยวจะส่งเวลาคืนนึงละศรัทธาญาติโยมต้องไม่อ่อนนี้ก่อนได้ฟังได้เนาะฟังไม่อ่อนฟังได้ก่อนโทรมากันเลยตั้งแม่อ่อนแม่ริมแม่อ่อนแม่ริมแม่แตงครับถ้าแม่แตงเนี่ยแม่แตงแม่ริมแม่อ่อนนะครับสันทรายเนาะสันทรายถ้าฟังอยู่053สารปี114-332เนอะสารปีเลยนะครับเนาะครับท่านพระครูก็ยังถามผู้จักกันนะครับเนาะพระครูจัดรายการที่ไหน104.5วันพุธนะครับเวลานี้นั่นเนี่ยครับเนาะครับดีแล้วครับก็ท่านพระครูเริ่มเป็นที่รู้จักของศรัทธาญาติโยมครับศรัทธาญาติโยมที่โยมส่งไลน์มาครับขอนิมนต์ขออนุโมทนาเนี่ยนี่ผมอ่านไลน์ฟังเลยนะครับผมที่มีโยมอีกคนนึงต้องออกชื่อไว้นะครับเนาะเป็นเขียนมาว่าอีครับเป็นเขียนว่า
โยมกราบรับธรรมอบรมอันประเสริฐไพเราะจากหลวงพ่อพระครูมหาด้วยความเคารพด้วยความขอบพระคุณและอนุโมทนาในทุกการสร้างประโยชน์ของหลวงพ่อพระครูมหาตลอดมาจนถึงตลอดไปนะคะครับคือเป็นพระครูมหานะเอาทั้ง2อย่างเนาะเอาพระครูมหาจำลองมหานี่ได้ตายไปแล้วตายแล้วนะตายไปจากความทรงจำเหมือนความทรงจำโอ้ครับคือตายจากชื่อนะตายจากชื่อดีกว่านะครับเนาะได้ครับพระครูนี่เป็นปัจจุบันบอกปัจจุบันเป็นพระราชทินานามคือพระราชาตั้งฮือเนาะแต่พระมหากับพระราชาก็ตั้งฮือเหมือนกันแต่ว่าอันนี้นั้นสอบมาหรอสอบมาครับเวลาหมดครับเวลาหมดเวลาเนาะครับมีอย่างนั้นจะแถมเสริมต้านนี่ครับนี่มนต์อาจารย์ครับเวลาหมดเวลาวันนี้ก็ขอนำรายการเสียงธรรมวันนี้ผมได้ชื่อใหม่เลยนะครับเนี่ยที่ไหนครับที่นี่รายการทำเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถานครับใช้รายการนี้นะครับรายการนี้เลยเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจวัดชัยสถานครับรายการทำนี่นะครับชื่อว่ารายการเพื่อสืบสารและเพิ่มแรงบันดาลใจนะครับวัดชัยสถานสืบสารศาสนาครับสืบสารพระพุทธศาสนาประเพณีวัฒนธรรมทั้งหลายนะครับเพิ่มแรงบันดาลใจนี่ใจใครใจญาติโยมหรือใจฟังแล้วเกิดแรงบันดาลใจที่อยากทำบุญทำความดีครับฟังแล้วอยากจะทำความดีอยากจะซื้อตาเนี่ยถ้าฟังท่านครูว่าวันนี้นะครับนี่นะแรงบันดาลใจจะเกิดขึ้นครับวันนี้ขอนำรายการไปก่อนขอบคุณทางสถานีนะครับท่านพระครูสมุวิศวะวรกิจโจนะครับขอญาติโยมท่านมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีสบายสุขกายสุขใจอายุวันโนสุขังพลังเจริญพรสาธุฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์